สวัสดีครับผมเกฟนะครับตอนนี้ผมว่ายินดีมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ตอนนี้ถ้าคุณมีโอกาสได้เข้ามาเรียนคอร์สของพาร์ทไทม์จ็อบเนาะพาร์ทไทม์จ็อบ101ผมตั้งใจมากๆที่จะทำคอร์สนี้มาเพื่อสำหรับคนที่อยากจะเป็นพาร์ทไทม์จริงๆคนที่อยากจะโอเคเริ่มต้นแล้วตัดสินใจแล้วว่าจะทำพาร์ทนี้จะทำเป็นพาร์ทไทม์จ็อบเพราะว่าตอนแรกที่ผมไม่เลือกถูกไหมเพราะมันมี3ทางคุณจะเป็นพาร์ทไทม์ก็ได้เป็นติวเตอร์ก็ได้หรือว่าเป็นอีดิเตอร์ก็ได้เนาะเพราะว่า3อย่างนี้คือผมมีประสบการณ์มาทั้ง3อย่างแล้วผมก็สามารถทำเงินได้จริงจากทั้ง3ทางนี้ซึ่งมันจะแบ่งเป็น3ประเภทเนาะเพราะว่าผมคิดว่า3ทางนี้มันเหมาะในการที่คุณเริ่มต้นคุณเริ่มต้นเพราะว่าคุณเรียนอยู่คุณกำลังอาจจะเป็น first jobber อะไรก็ตามคุณได้เริ่มที่จะแบบทำงานคุณได้เริ่มที่จะแบบโอเคตอนนี้คุณยังมีเวลาอยู่ตอนนี้คุณยังมีแรงที่จะไปทำอย่างอื่นอยู่เพราะว่าหลายๆคนที่บางทีอาจจะโตแล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็เริ่มมีเงินอะไรกันแล้วเนาะเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของงานที่เป็นแตกแขนงแบบนี้เนาะซึ่งผมต้องขออนุญาต disclaimer ไว้ก่อนเลยว่าตัวงานที่ผมทำเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนแล้วก็ไม่ใช่ว่าผมทำสำเร็จแล้วหรือบางทีคลิปนี้หรือว่าการอินโทรนี้เนี่ยผมตั้งใจอย่างยิ่งที่จะบอกตรงๆว่าคลิปบางคลิปหรืองานบางงานที่ผมแนะนำเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เวิร์กกับทุกคนและมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่ทำตามผมจะสำเร็จแต่ผมแค่ต้องการจะบอกว่าคนที่ตั้งใจจริงๆและคนที่ทุ่มเทจริงๆผมเชื่อว่ายังไงถ้าเขามีมุมมองตอนที่ผมสอนใน Genesis Mindset ถ้าคุณมีมุมมองแบบนี้ยังไงคุณก็สำเร็จครับไม่ว่าคุณไม่ได้ทำตามผมหรือคุณทำตามผมแล้วคุณได้อะไรบางอย่างแค่เล็กน้อยก็พอครับแค่นั้นมันก็คุ้มค่าสำหรับผมแล้วแค่คุณได้รู้อะไรบางอย่างใหม่ๆคุณได้รู้ว่าคุณทำแบบนี้คุณลองแบบนี้คุณทำแบบนี้ใหม่ๆทำให้แบบคุณได้เปิดมุมมองใหม่ๆซึ่งตรงนี้แหละผมจะเล่าตั้งแต่เริ่มต้นว่าผมทำยังไงตั้งแต่ My Journey ของผมเล่าตั้งแต่แบบผมไปทำงาน 7-Eleven ไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอุปเด็กไปทำงานที่ร้านKFC ไปทำงานขับ Grab หรืออะไรเงี้ยหรือร้านคาเฟ่ที่ผมทำค่อนข้างบ่อยผมจะเล่าทั้งหมดเลยว่าประสบการณ์ที่ผมทำเป็นยังไงผมจะเล่าตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของ My Journey ถ้ามีโอกาสได้ไปดูในคอร์สศิลปะเนาะผมได้มีโอกาสแพลนคร่าวๆไว้ว่ามันจะมีประมาณ6-7 บทเรียนเนาะตั้งแต่ My Journey ที่ผมจะเล่าว่ามันเป็นยังไงเริ่มต้นแบบจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณเริ่มต้นเนี่ยแล้วก็แบบตัวผมเองครับผู้ผิดแล้วแม้กระทั่ง make money พาร์ทไทม์ว่าผมทำยังไงจริงๆว่า actually จริงๆเนี่ยคุณจะ make money ผ่านพาร์ทไทม์ได้ยังไงหรือว่าแม้กระทั่งแบบวิธีการหาวิธีการ apply job ต่างๆการ interview หรือว่าไม่ว่าจะเป็น workload ซึ่งเรื่องของ time management เป็นปัญหาที่หลายๆคนเจอนั่นเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราเรียนใช่ไหมเราทำงานไปด้วยหลักๆคือผมคิดว่านะคนที่ไม่ได้เหมาะกับพาร์ทไทม์คือคนที่อยากจะมาถึงการทำงานพาร์ทไทม์เลยแบบไม่ได้แบบมีงานแบบงานหลักๆเช่นสมมติว่าคุณเรียนอยู่อย่างเงี้ยคุณก็มีงานหลักคือการเรียนแต่พาร์ทไทม์มันเป็นแค่งานที่เสริมขึ้นมาเฉยๆโอเคไหมไม่ใช่ผมไม่แนะนำอย่างยิ่งที่ให้คุณมาถึงก็ทำงานพาร์ทไทม์เลยสมมติว่าคุณแบบคิดอะไรไม่ออกแล้วคุณก็ไปทำพาร์ทไทม์อันนี้ก็ได้ครับแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าถ้าคุณแบบสมมติเป็นซัมเมอร์อยู่ว่างอยู่อะไรเงี้ยไปทำพาร์ทไทม์ก็โอเคครับแต่มันมีหลายๆโอกาสที่ผมแนะนำถ้าคุณมีเวลาค่อนข้างเยอะผมแนะนำว่าบางทีคุณอาจจะไปเริ่มอีดิเตอร์ที่ผมจะสอนในหลังจากนี้หรือว่าเป็นติวเตอร์ดีกว่าเพราะว่ามันใช้เวลาเยอะกว่าแต่ถ้าตอนนี้คุณมีเวลาคุณสามารถหาเงินได้เยอะกว่าผ่านติวเตอร์กับอีดิเตอร์นั่นเองแต่พาร์ทไทม์มันเหมาะกับคนที่กำลังเรียนอยู่คนที่กำลังทำงานอยู่และอยากทำพาร์ทไทม์เสริมเข้าไปด้วยเพื่อที่จะทำให้เรามีเงินรายได้เพิ่มนั่นเองเพราะพาร์ทไทม์ส่วนใหญ่จะได้งานแบบแล้วก็ได้เงินเพิ่มค่อนข้างดีแบบเดือนละ6-7 พันหรือแบบบางทีก็10,000เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นจุดที่ผมแนะนำว่าถ้าคุณกำลังเริ่มต้นพาร์ทไทม์เป็นงานที่เหมาะมากๆสำหรับคุณโอเคไหมเป็นงานที่เหมาะมากๆสำหรับคุณฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสคุณมาเริ่มเรียนจากผมและเราจะสำเร็จไปด้วยกันและตอนนี้แหละผมแนะนำอย่างยิ่งว่าถ้าตอนนี้คุณมาถึงตรงนี้แล้วยินดีมากๆที่ผมจะได้เป็นคนหนึ่งที่ได้สอนคุณอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้คุณได้เติบโตขึ้นไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเจอกันในคอร์สครับโอเคก็สวัสดีนะครับผมเกฟนะครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาคุยเรื่อง My Journey ตัวของผมเองที่ผมตั้งใจอย่างยิ่งที่คอร์สนี้ผมอยากจะทำให้กับคนที่อยากเป็นพาร์ทไทม์จริงๆคนที่อยากจะทุ่มเทเพื่อที่จะมีโอกาสได้ลองทำได้ล้มเหลวได้เรียนรู้แล้วก็ได้เติบโตขึ้นเพราะว่าความล้มเหลวเป็นการเติบโตที่ดีที่สุดที่ผมจะให้คุณได้ผมไม่รู้ว่าผมจะให้อะไรได้มากกว่านี้แต่ว่าผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผมทำมันผ่านความล้มเหลวมาหมดผมลองแอพพลายงานไปเกือบ10-20 งานแล้วมันก็ล้มเหลวผมเคยสมัครเซเว่นแบบ 4-5 คนอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รับผมก็มีทั้งที่แบบผมก็เรียนเก่งมีอะไรเก่งแบบนึกออกปะไปทำงานเซเว่นแต่เขาไม่รับเพราะอะไรเพราะคุณเด็กเกินไปหรือคุณมี personality ที่มันไม่เหมาะกับการเป็นพนักงานเซเว่นอะไรเงี้ยนึกออกปะซึ่งวันนี้นี่แหละเราอยากจะมาเล่า my journey ของเราเองเล่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเป็น part time job ก่อนที่คุณจะไปเรียนวิธีการต่างๆเนี่ยผมอยากให้คุณเข้าใจมุมมองของผมก่อนว่าการที่จะเห็นว่ามันเป็น must watch เนาะที่ผมอยากจะให้คุณดูจริงๆเพราะว่าคุณจะได้เข้าใจมุมมองของผมที่ทำไมผมถึงเป็น part time job ทำไมผมถึงมาเริ่มจากการเป็น part time job เพราะมันง่ายที่สุด
และผมจะบอกตรงเลยว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการเริ่มต้นเพราะถ้าคุณไม่เริ่มต้นตอนนี้แล้วถ้าคุณไม่ได้ที่จะทำมันจริงๆไม่ว่าคุณจะเรียนคอร์สอะไรก็ตามในโลกใบนี้แล้วถ้าคุณไม่ได้ลงมือไปทำจริงๆยังไงมันก็ไม่มีทางสำเร็จครับแต่ผมเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดแต่ผมทำและเมื่อคุณเริ่มทำเนี่ยผมจะบอกเลยว่าชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงงั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะคุยอะไรบ้างหัวข้อที่เราจะคุยกันเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกผมจะคุยเรื่องของตอนที่ผมเป็น lowest point เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าไม่เป็นจุดต่ำสุดในชีวิตของผมอะเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่ามันแย่สำหรับผมมากๆทั้งด้านสุขภาพด้านร่างกายโดยเฉพาะด้านจิตใจที่มันส่งผลกระทบแบบผมโดยตรงอะไรเงี้ยแบบมันเป็นการตัดสินใจที่ผมต้องเลือกระหว่างผมไปขอเงินคนอื่นกับผมเลือกที่จะหามันมาด้วยตัวเองอันนี้คือการตัดสินใจที่ยากที่สุดสำหรับผมที่คุณจะลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตของตัวคุณเองหรือเปล่าคุณจะรับผิดชอบชีวิตหรือการเงินของคุณเองหรือเปล่าเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตของคุณเลยครับสุดท้ายแล้วถ้าสมมติไม่มีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่จากไปอันนี้ผมไม่ได้จะพูดเพื่อเป็นลางร้ายนะครับแต่ผมแค่อยากจะบอกว่าในกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณเขาไม่ได้ให้เงินคุณแล้วหรือเขาไม่ได้ช่วยคุณแล้วเนี่ยคุณจะทำยังไงหรือคุณไม่มีใครเลยไม่มีญาติพี่น้องเลยหรือคุณอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยคุณจะแก้ปัญหานี้มันยังไงโอเคไหมผมจะเล่าให้ฟังว่าจุดที่มันต่ำที่สุดของผมมันเป็นยังไงเนาะถัดมาเราจะมาคุยเรื่องของ the art of hustle คือศิลปะของการที่คุณหาเงินผมอยากจะบอกว่าตรงว่าการที่เรามาเป็นพาร์ทไทม์เนี่ยคือการที่เรา hustle อย่างหนึ่งคือการที่เราออกแรงการที่เราหาเงิน side hustle ถ้าใครหลายๆคนได้ยินเนาะไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานนู่นนี่นั่นการเป็น internship การลองทำงานการสมมุติเมื่อก่อนผมก็ขายรองเท้าใช่ไหมก็มีการขายรองเท้าอะไรเงี้ยซึ่งผมขออนุญาตไม่พูดเยอะแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้กำไรเยอะขนาดนั้นมันแทบจะเท่าทุนเลยเพราะว่าผมเคยขาดทุนกับแบบขายรองเท้าให้ฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วแบบฝรั่งมันก็เหลี่ยมผมโดนหักหลังผมโดนอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดที่มันเป็นประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่าตอนนี้มาพูดมันตลกแต่พอตอนนี้มันเจอจริงๆมันไม่ตลกสำหรับผมเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับที่ทำให้ผมเติบโตซึ่งตรงนี้แหละผมจะมาเล่าให้ฟังว่า art of hustle ที่ผมเจอเนี่ยที่ผมเรียนรู้เนี่ยมันเป็นยังไงถัดมาเราจะมาคุยเรื่องของ struggle to success เนาะคือผมต้องบอกงี้ครับว่า struggle เนี่ยคือจุดที่เป็น lowest point ของผมก่อนหน้านี้ถูกไหม success ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า success ของผมคืออะไรและ success ของคุณหน้าตาเป็นยังไงซึ่งผมจะเล่าหน้าตาสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จของผมให้ฟังโอเคไหมทีนี้นี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะคุยกันเนาะงั้นก็นี่เลยครับทุกๆคลิปผมอยากจะให้คุณมีโอกาสได้ติดตามชีวิตของผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ทำงานผมเป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเทกับการที่จะหาเงินเพื่อที่จะเกษียณคุณพ่อคุณแม่ทำงานเพื่อความฝันและผมมีวิชั่นบอร์ดที่คลิปแทบทุกคลิปที่ผมจะพูดเสมอว่าผมอยากให้คุณมีวิชั่นบอร์ดอยากให้คุณมีมุมมองแล้วก็การเติบโตไปด้วยกันเนาะแล้วก็แนะนำว่าเป็นไปได้แชร์คอนนี้ครับให้เพื่อนของคุณได้มาเรียนให้เพื่อนของคุณได้มาเติบโตไปด้วยกันให้เพื่อนของคุณได้เรียนรู้กับสิ่งที่ผมมีโอกาสได้ไปล้มเหลวมาก่อนแล้วเรียนรู้ผ่านความล้มเหลวของผมคุณจะได้ไม่ต้องล้มเหลวแบบผมคุณจะได้ไม่ต้องแบบเจอที่มันแบบทางที่มันไม่ดีเหมือนกับที่ผมเจอมาก่อนหน้านี้คุณสามารถเลือกทางที่มันดีได้ครับซึ่งผมจะมาแนะนำทางเส้นทางนั้นให้กับคุณหรือ warning เหมือนเดิมครับคลิปนี้มันค่อนข้างสำคัญจะเห็นว่าผมจะเขียนไว้ว่ามันเป็น must watch คือจำเป็นต้องดูเพราะว่าแนวคิดมันสำคัญที่สุดครับเพราะถ้าคุณมีแนวคิดที่ผิดไม่ว่าคุณทำอะไรมันก็ผิดนึกออกปะฉะนั้นมาเริ่มจากแนวคิดมาเริ่มจากมุมมองเพราะแนวคิดส่งผลให้เกิดกระบวนการพูดกระบวนการพูดส่งผลให้เกิดกระบวนการทำกระบวนการทำทำให้เกิดกระบวนการของความเชื่ออีกรอบและความเชื่อก็ย้อนมากับความคิดอีกเหมือนเดิมเพราะความเชื่อความคิดมันคือสิ่งเดียวกันมันคือสิ่งที่มันยึดติดคุณโอเคไหมฉะนั้นหัวใจหลักเลยคือพยายามอย่าข้ามแต่ผมแนะนำอย่างนี้ครับถ้าคุณข้ามไม่ได้ไม่เป็นไรแนะนำให้ดูแบบคูณ2โอเคไหมหรือ 1.5 ก็ได้เพราะว่าบางทีมันจะพูดยืดเยื้อหรือพูดที่มันไม่ได้เข้าสาระมากขนาดนั้นฉะนั้นเรามาเริ่มเลยดีกว่า lowest point จุดที่ต่ำที่สุดของผมจุดที่ผมรู้สึกว่ามันแย่ที่สุดของผมคำว่าแย่ที่สุดของผมหมายความว่ายังไงเมื่อก่อนผมก็เป็นเด็กทั่วไปเด็กมหาลัยนี่แหละแบบเป็นเด็กเซอร์เด็กทำเก๊กทำหล่อ YouTube นึกออกปะผมอยากทำ YouTube ผมอยากลองทำนู่นทำนี่ทำนั่นแบบมีไปกินกับเพื่อนแบบไปมีโอกาสได้ทำ YouTube ตรงกลางเนาะตอนนั้นผมมีโอกาสได้ทำ YouTube แบบสัมภาษณ์งานตอนม.6 อะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบไม่ว่าจะเป็นการทำเรื่องของแบบการแบบผมก็เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ผมอยากจะสื่อแต่ทีนี้เนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าไอเด็กคนนี้เนี่ยมันมีจุดหนึ่งคือจุดที่พ่อแม่ผมไม่ได้ให้เงินแล้วจุดนั้นเป็นจุดที่ผมตัดสินใจว่า
ผมจะรับผิดชอบชีวิตผมเองหลังจากนี้ผมจะตัดสินว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามไม่ว่าพ่อจะไม่ให้เงินผมทั้งที่ผมมาอยู่อังกฤษเนี่ยมันมีประมาณ2-3 เดือนที่พ่อผมไม่ได้ให้เงินสักบาทผมคิดว่าคนที่มีโอกาสได้มาต่างประเทศจะรู้ว่าการมาต่างประเทศเนี่ยถ้าคุณใช้เงินเนี่ยมันจะเป็นต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นที่พักการกินอาหารการท่องเที่ยวการเดินทางมันจะเป็นต้องใช้เงินเยอะมากซึ่งผมรู้สึกว่าตั้งแต่ก่อนหน้านี้ที่ผมตัดสินใจว่าผมจะอยู่ได้ด้วยตัวผมเองเมื่อคุณตัดสินใจจุดนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของคุณเลยครับเมื่อคุณกำลังคิดว่าตัดสินใจว่าโอเคหลังจากนี้กูจะรับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามคุณรับผิดชอบด้วยชีวิตของตัวเองคุณรับผิดชอบด้วยตัวเองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าพ่อแม่จะไม่ให้เงินไม่ว่าจะแฟนของคุณไม่โอเคกับคุณหรือคุณต้องแบบสุขภาพคุณแย่คุณเกิดอุบัติเหตุคุณนั่นแต่คุณรับผิดชอบของคุณเองคุณไม่โทษสิ่งต่างๆคุณเลือกที่จะตัดสินใจว่าโอเคคุณทำมันเองคุณตัดสินใจว่าคุณจะเป็นคนรับผิดชอบชีวิตของคุณเองตั้งแต่วันนี้คุณไม่ใช่ว่าคุณรอให้หลายๆอย่างมันเกิดขึ้นมันไม่มีแมจิกทริคมีคำนึงที่ผมชอบมากและชอบจริงๆก็คือสิ่งที่คุณคาดหวังหรือแมจิกหรือเวทมนต์ที่คุณคาดหวังที่สุดมันเกิดขึ้นในระหว่างที่คุณหลีกเลี่ยงกับงานที่คุณต้องทำความหมายของมันคืออะไรคือการที่ทุกอย่างที่คุณต้องการในชีวิตของคุณทุกอย่างที่คุณคาดหวังมันคืองานที่คุณหลีกเลี่ยงอยู่ในตอนนี้มันอยู่ในงานนั้นเลยครับงานที่คุณเกลียดงานที่คุณไม่อยากทำไม่ว่าจะเป็นงานที่แบบคุณไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากทำแต่งานเหล่านั้นเนี่ยมันจะสร้าง value มันจะสร้างเงินมันจะสร้างแมจิกที่คุณต้องการมันเกิดมาจากงานที่คุณทำงานที่คุณไม่ชอบงานที่คุณเกลียดงานที่คุณแบบไม่โอเคในตอนนี้โอเคไหมฉะนั้นเนี่ยจุดนั้นคือจุดที่ทำให้ผมเริ่มที่จะออกไปหางานทำผมเริ่มที่จะทำ internship ผมเริ่มที่จะมีโอกาสได้ไปทำงานหลายๆงานโดยเฉพาะงานพาร์ทไทม์ที่ผมจะเล่าให้ฟัง internship ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เชิงพาร์ทไทม์เนาะเพราะว่ามันมีโอกาสได้ไปทำงานกับบริษัทซึ่งแต่ที่ผมอยากจะสื่อคือมันได้ทั้งประสบการณ์แล้วก็ได้ทั้งเงินซึ่งเงินที่ผมจะสื่อคือมันแอบจะเป็นพาร์ทไทม์ได้ด้วยเลยเพราะว่าคุณมีโอกาสได้ไปทำงานแต่ว่ามันก็ไม่เชิงพาร์ทไทม์เพราะว่าพาร์ทไทม์มันสามารถทำเป็นไซด์เวย์ได้เนาะแต่ว่าอินเทอร์อาจจะไม่ค่อยเป็นไซด์เวย์เท่าไหร่แต่ว่าคุณก็ได้เงินผมแค่กำลังจะสื่อว่าถ้าคุณอยากจะฝึกประสบการณ์ไปด้วยผมแนะนำอย่างยิ่ง internship เป็นอะไรที่ดีมากซึ่งผมก็มีโอกาสได้อัดถ่ายวิดีโอตัวเองกลับมาผมนั่งรถตู้แทบทุกวันเพื่อไปทำงานพาร์ทไทม์ผมแบบถ่ายให้ดูวิดีโอตอนตื่นเช้าทุกวันเพื่อไปทำงานแบบพาร์ทไทม์ไปทำงานแบบinternship ต่างๆเนาะซึ่งตรงนี้แหละผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าบางครั้งคุณต้องเก็บประสบการณ์ที่คุณเลวร้ายเอาไว้คุณเก็บเรื่องที่มันแบบไม่ดีสำหรับคุณมันเก็บเรื่องที่มันแบบมันเป็นจุดที่แย่สำหรับคุณแต่คุณเก็บมันไว้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบผมอยากจะเล่าอะไรเงี้ยแล้วผมก็เริ่มเก็บเงินครับผมเริ่มเก็บเงินมาทีละนิดซึ่งจุดนี้แหละผมเคยสอนเอาไว้แล้วในหลักการวิธีการเก็บเงินเนาะซึ่งผมรู้สึกว่าการเก็บเงินเป็นอะไรที่สำคัญมากและเป็นอะไรที่เป็น value ที่ทำให้คุณเติบโตและทำให้คุณมีเงินเพราะการเก็บเงินเป็นพื้นฐานทุกอย่างถ้าคุณไม่เก็บเงินคุณจะไม่มีทางที่คุณจะ build wealth ของคุณได้คุณจะไม่มีทางที่คุณจะเติบโตและเก่งขึ้นได้และมีเงินมากขึ้นได้โอเคไหมฉะนั้นคุณเริ่มเก็บเงินครับแล้วเราจะมาคุยกันถัดมาคือ art of hustle หลังจากที่คุณรู้แล้วว่าจุดต่ำสุดของผมเป็นยังไงคุณรู้แล้วว่าจุดที่ผมไม่โอเคจุดที่ผมรู้สึกว่าผมแย่กับชีวิตของผมมันเป็นยังไงถัดมาเราจะมาคุยกันถึงศิลปะของการ hustle ศิลปะและแนวทางที่คุณจะเรียนรู้จากการที่คุณแบบทำแนวนี้ไม่เวิร์กแนวนี้เวิร์กซึ่งตรงนี้แหละผมจะสอนให้คุณฟังว่า art of hustle มันเป็นยังไงนี่คืองานที่ผมทำครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายตัวเองตอนที่ผมทำงานเนาะแต่ว่าผมก็มีโอกาสได้ถ่ายตอนที่ถ้าคุณเห็นผมจะยืนอยู่ตรงซิงค์ล้างจานตรงนั้นคุณเห็นปะผมยืนอยู่ตรงนั้น4-5 ชั่วโมงต่อวันผมยืนแค่ล้างจานผมอาจจะมีมาหั่นผักเตรียมวัตถุดิบให้มาใส่ในถ้วยเพื่อให้แบบคนในครัวเขาได้ทำเตรียมเห็ดเตรียมกิมจิเตรียมเนยเตรียมน้ำมันเตรียมอะไรเงี้ยคือเตรียมถ้วยให้กับคนที่เขามาเป็นเชฟผมยืนอยู่ในครัวผมล้างจานให้เขาผมทำอย่างเงี้ยแทบทุกวันมันมีล้างจานอยู่ข้างๆเลยนะถ้าคุณมีโอกาสได้ไปกินร้านอาหารเด็กโอปาเด็กเนาะมันจะมีที่ล้างจานข้างๆด้วยผมก็มีโอกาสได้ไปล้างจานผมถูพื้นผมเก็บของผมล้างผมแบบทำงานที่เขาไม่ทำกันผมแบบคือมันคือจุดที่ผมรู้สึกว่าเมื่อพาร์ทไทม์คุณต้องตัดสินใจว่าคุณต้องยอมรับว่าโอเคกูต้องยอมทำงานแล้วนะต้องยอมสู้และต้องยอมทำงานที่เขาไม่ทำกัน
ยอมที่หลายๆคนผมต้องบอกงี้ว่าเขาเจอคนไทยผมรู้สึกว่าเขามองว่าพาร์ทไทม์เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งผมรู้สึกนะมุมมองของผมคือแบบเหมือนกับเป็นเด็กที่แบบเพิ่งเริ่มหาเงินอะไรเงี้ยเพราะผมเคยมีแบบเพื่อนที่ไม่ค่อยโอเคกับการที่ผมไปทำงานพาร์ทไทม์หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าผมได้เงินอ่ะผมต้องหาเงินอ่ะนึกออกปะซึ่งอยู่นี่แหละมันคือจุดที่ผมได้มีโอกาสทำงานที่นี่เนาะเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมได้มีโอกาสทำงานพาร์ทไทม์นั่นเองซึ่งผมเกลียดงานนี้มากผมพูดตรงๆคือผมเกลียดงานนี้แบบผมไม่อยากตื่นนอนทุกวันผมไม่อยากที่จะแบบไปทำงานเลยเพราะว่าผมเหนื่อยผมแทบจะไม่ได้นั่งอ่ะผมยืนแบบ7 ชั่วโมง6 ชั่วโมงโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์คือผมยืน8 ชั่วโมงเลยแบบผมยืนบ่อยมากผมมีโอกาสได้นั่งได้ไปแนปนิดนึงอะไรเงี้ยแบบตอนช่วงนี้ยังไม่มีลูกค้าอะไรเงี้ยที่ผมได้นั่งแต่ตอน4-5 โมงอะตอนเที่ยงนี่คือแบบผมแทบไม่ได้นั่งอ่ะผมแทบแบบยืนผมพันชีทอยู่ใช่ไหมผมพันแบบพันจนคล่องเสร็จหยิบเสร็จเอาไปให้เขาเสร็จแล้วผมก็แบบต้องมาหยิบหม้อหยิบอะไรหยิบแรกๆนี่ผมเคยทำแบบอาหารตกด้วยอะแล้วแบบเขาต้องทำใหม่อะซึ่งผมต้องจ่ายกลับไปถ้วยนั้นอะนึกออกปะซึ่งผมเกลียดงานนี้มากผมไม่รู้จะอธิบายความเกลียดของผมได้ยังไงแต่คือผมเกลียดงานนี้มากเพราะว่ามันทำให้ผมนึกถึงแล้วผมย้อนกลับไปรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยกูผ่านมาได้วะมันแอบพราวที่ผมผ่านความเกลียดในสิ่งที่ผมไม่อยากทำได้ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าช่วงหนึ่งที่ผมต้องกินอาหารเศษเหลือจากคนที่เขากินแล้วอ่ะกินไก่ที่เขาเศษเหลือเพราะว่าคือตอนนั้นผมไม่ได้มีเงินเยอะแล้วผมต้องเก็บเงินเป็นเดือนแรกที่ผมทรมานที่สุดคือผมต้องกินไก่ของคนที่เขาเหลือบางเอาตรงผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีน้ำลายมีอะไรหรือเปล่าแต่ผมต้องกินอ่ะนึกออกปะผมต้องกินเพราะผมรู้ว่ามันจะเป็นแค่เดือนนั้นเดือนแรกที่ผมต้องทนและทรมานว่าผมต้องผ่านจุดนั้นมาให้ได้และเป็นเดือนแรกที่ผมทำมันเกือบทุกวันที่ผมกินสิ่งเหล่านี้แบบผมอาจจะไม่ได้กินทุกวันหรอกอาจจะกินแบบ3 วันต่อวีคแต่มันก็เยอะนึกออกปะซึ่งเป็นอะไรที่ผมเกลียดมากแล้วผมก็ไม่ชอบจริงๆเอาตรงคือผมไม่ชอบมากเพราะว่าอาหารพวกนี้จริงๆมันเอาไปให้หมากินเนาะมันเอาเศษเหลือพวกนี้เข้าเอาไปให้หมากินกันแต่ผมเอามากินเองเพราะผมต้องกินอ่ะผมต้องเลือกที่จะกินซึ่งคือนี่แหละคือทำให้เป็นจุดที่ผมเกลียดงานนี้มากๆแต่ผมก็ยังทำมันอยู่ดีเนาะเพราะว่าอันนี้คือภาพที่ผมอยากจะให้คุณดูแล้วผมอยากให้คุณนึกย้อนกลับไปดูว่าคุณเคยอยู่ในจุดนี้ไหมผมเป็นคนหนึ่งที่เกลียดรถไฟฟ้าที่สุดในโลกใบนี้แบบเกลียดโรงพยาบาลเกลียดรถไฟฟ้ามากๆโรงพยาบาลไม่ได้เกลียดเยอะมากแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าผมเกลียดรถไฟฟ้ามากเพราะว่าถ้าคุณเคยได้ยินฝรั่งเขาพูดเลยเนาะคือ rat race มันคือภาพของการที่แต่ละคนเข้าไปทำงานวนลูปไปในแต่ละวันทำงานถึงอายุ60หรือ70ก็ตามแล้วก็ตายไปแล้วเพิ่งมาใช้ชีวิตตอนอายุ70ตอนที่คุณไม่มีแรงที่จะไปเที่ยวคุณไม่มีแรงที่จะแบบออกไปใช้ชีวิตแล้วอะมันคือ rat race จริงๆครับผมเกลียดทุกๆวันที่ผมต้องเข้าไปอยู่ในภาพของที่มันมีคนแออัดภาพที่อยู่ใน BTS ตอน 4-5 โมงที่เขาเลิกงานกันเข้าไปแออัดอยู่ในนั้นเข้าไปอัดอยู่ในรถตู้รูหนูเล็กๆผมชอบใช้คำว่ารูหนูมากๆเพราะว่าคือผมไม่ได้อยากจะบอกว่าคุณเป็นคนนึงที่ทำงานที่นี่แล้วคุณแบบผมเชื่อว่าบางทีมันต้องมีนึกในใจบ้างอะว่าวันนี้กูทำอะไรอยู่อะงานนี้มันทำให้กูเกษียณได้จริงวะงานเดือนละ3-4 หมื่นมันทำให้เกษียณได้จริงวะมันทำให้คุณอยากได้ Lamborghini ที่คุณอยากได้ไหมมันทำให้คุณอยากได้รถที่คุณอยากได้หรือทำให้คุณพ่อแม่คุณเกษียณไหมถ้าคุณทำอยู่ตอนเนี้ยผมถามตรงๆเลยว่ามันทำได้จริงๆไหมถ้าคุณกำลังคิดว่าคุณกำลังจะไปหางานทำเพื่อให้เงินเดือน3-4 หมื่นเพื่อทำไปอีกอัพเงินเดือนไป4-5 หมื่น50,000 60,000จนถึง100,000แล้วถึง100,000ตอนที่คุณอายุ40-35อย่างเงี้ยคุณเสียเวลาไป10 ปีเพื่อที่ให้เงินเดือนแค่ถึง100,000ทั้งที่คุณสามารถทำมันในปีนี้แล้วถึง100,000ได้เลยนึกออกไหมผมก็เลยจะพยายามเตือนตัวเองและเตือนทุกๆคนที่ฟังในคลิปนี้ถ้าคุณไม่ชอบคุณสามารถปิดคลิปนี้แล้วก็ไปดูคลิปอื่นได้เลยครับผมเข้าใจดีว่ามันเป็นมุมมองที่ผมอยากจะสื่อให้ฟังว่ามันคือภาพที่ผมไม่ชอบและผมอยากให้ทุกคนที่อยู่ในคลิปนี้และอยู่ในช่องนี้ที่อยู่ในคอมมูนิตี้นี้ออกจาก rat race นี้ออกจากไอ้สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดในชีวิตใบนี้คือผมเกลียดการอยู่ใน rat race เกลียดการที่แบบคุณไม่ได้ใช้ชีวิตของคุณสักทีซึ่งผมแนะนำอย่างยิ่งถ้าคุณได้เข้ามาในคอร์สนี้แสดงว่าคุณตั้งใจอย่างมากที่คุณอยากจะออกจากไอ้รูหนูนี้นะโอเคไหมฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังคือสิ่งที่เรียกว่า pain of discipline มันคือวิธีเดียวที่คุณจะออกจากจุดนี้ได้
Pain of Discipline คือการที่คุณเริ่มจากจุดที่คุณไม่ชอบเลยในชีวิตคุณนี่มันคือ current situation ที่คุณเกลียดมันคุณไม่ชอบการทำงานพาร์ทไทม์คุณไม่ชอบการที่คุณต้องไปเสิร์ฟร้านอาหารคุณไม่ชอบการที่คุณต้องไปบริการคนคุณไม่ชอบที่คุณต้องไปล้างจานคุณไม่ชอบขอไปครับคุณไม่ชอบที่คุณต้องไปถูพื้นคุณไม่ชอบที่คุณต้องไปแบบทำความสะอาดห้องน้ำของมหาลัยผมเคยทำงานห้องน้ำมหาลัยด้วยนะทำความสะอาดห้องน้ำมหาลัยซึ่งจุดนี้แหละมันคือจุดที่คุณอยู่แต่จุดที่คุณต้องการหรือจุดที่คุณอยากจะได้จุดที่คุณอยากจะเป็นคือจุดที่คุณต้องผ่านความเจ็บปวดผ่านความล้มเหลวผ่านสิ่งที่เรียกว่า pain of discipline มันคือความเจ็บปวดที่คุณต้องล้มเหลวทุกวันจริงๆจนคุณมาถึงจุดที่ design situation จุดที่คุณต้องการมันจุดที่คุณอยากจะได้มันซึ่งจุดนี้แหละมันคือวิธีเดียวสำหรับผมนะถ้าคุณอยากชนะถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่สำเร็จหรือคุณอาจจะไม่ได้ผมอาจจะไม่ได้พูดว่าผมเป็นโรลโมเดลได้แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมอยากจะสอนให้คุณว่าผมเคยผ่านจุดนี้มาแล้วและผมไปถึงโกที่ผมทำเงินได้เดือนละ100,000ต่อเดือนผมรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงผมรู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีคุณอาจจะไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดมันไม่เป็นไรเลยครับแต่ถ้าคุณฟังไปหลังจากนี้ผมอยากให้คุณลองนึกว่าผมทำได้ยังไงแล้วเมื่อคุณดูไปจนจบดูหมดทุกคอร์สจริงๆนะคุณจะรู้ว่าเงิน100,000 บาทคุณทำได้จริงๆและผมไม่ได้พูดเล่นด้วยและผมจะทำมันให้คุณได้จริงๆแล้วคุณก็สามารถหาได้จริงๆด้วยฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้เพราะถ้าคุณไม่เชื่อแต่แรกคุณก็จะไม่มีวันทำได้ครับโอเคไหมงั้นเรามาดูกันต่อผมอยากให้ดูหนังสือเล่มแรกที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตของผมไปเลยเป็นหนังสือที่ให้มุมมองที่ผมชอบมากๆเพราะอะไรหนังสือ The Richest Man with the Babylon เป็นหนังสือที่ผมชอบมากเพราะว่ามันมีมุมมองหลายๆมุมมองที่ผมชอบผมเคยเล่าให้ฟังเรื่องของลูกคนหนึ่งที่เขาเป็นลูกของกษัตริย์เนาะแล้วเขาก็ได้เงินมากับได้ปรัชญาที่คุณพ่อคุณแม่เขาสรุปไว้ให้ว่าคุณทำยังไงเขาเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปพนันอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หมดตัวสุดท้ายเขาไปให้อาหารหมูเป็นสัตว์แบบคอกหมูไปล้างคอกหมูไปทำความสะอาดพื้นที่มันสกปรกเป็นคราบอะไรเงี้ยของหมูนึกออกปะทำความสะอาดเก็บขี้หมูอะไรเงี้ยตอนที่เขามาเล่าให้คุณแม่ฟังว่าเขาแบบหาเงินได้ยังไงคุณแม่เขาเสียน้ำตากับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกไปทำงานที่ลำบากตอนที่ผมเล่าให้แม่ฟังมันเป็นยังไงแม่ผมก็น้ำตาไหลเลยว่าแบบลูกผ่านอะไรมาเยอะจริงๆแบบผมต้องไปล้างจานให้กับคนกินเศษอาหารคนอื่นแล้วไปถูพื้นทำความสะอาดห้องน้ำไปขัดส้วมไปทำความสะอาดลานบาสเกตบอลมันคือจุดที่ผมอยากจะบอกว่าผมคล้ายๆกับหนังสือเล่มนี้เลยครับเขาผ่านอะไรมาล้มเหลวมากเขาล้มเหลวเขาเรียนรู้เขาเติบโตซึ่งมันคือจุดที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้มันคือโอกาสของคุณที่คุณจะได้เติบโตหนังสือเป็นเหมือนเส้นทางของผมแล้วมันเป็นเหมือนเส้นทางเบิกทางให้กับผมตอนที่ผมเอาตรงผมอ่านเล่มนี้ตอนที่ผมทำงานพาร์ทไทม์อยู่ผมอ่านมันแล้วผมรู้เลยว่าอย่างนี้แหละนี่คือเส้นทางที่เราต้องเจอเพราะงานมันมีคำนึงที่ผมชอบมากในหนังสือเล่มนี้คืองานคือเพื่อนสนิทของผมงานคือเพื่อนสนิทเพราะว่าทุกๆครั้งที่ผมทำมันดีที่สุดและหัวหน้าทุกคนชอบลูกน้องที่ทำงานดีและผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานดีแล้วผมก็ได้อาจจะไม่เชิงโปรโมทหรอกแต่ผมได้มีโอกาสได้ไปคุมเรื่องของแคชเชียร์ได้มีโอกาสได้ดูงบการเงินของบริษัทได้ดูว่าเขาทำเงินยังไงได้ดูสต็อกสินค้าซึ่งปกติพาร์ทไทม์จ็อบเขาไม่มีโอกาสได้ดูกันและจุดนี้แหละมันคือจุดที่ทำให้คุณเติบโตขึ้นโอเคไหมมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเลยก็คือลงทุนในตัวคุณเองมันเป็นแอสเซทที่คุ้มค่าที่สุดซึ่งหลังจากนี้ผมจะมีการอัดคลิปเรื่องของถ้าคุณมีเงิน 1,000 บาทคุณควรจะลงทุนอะไรดีเอาตรงเลยคือสิ่งแรกที่คุณควรจะลงทุนที่สุดในชีวิตของคุณเลยนะคือตัวคุณเองลงทุนหนังสือครับลงทุนซื้อคอร์สต่างๆถ้าคุณไม่มีเงินไม่เป็นไรครับคุณไปห้องสมุดดิคุณมีแบบห้องสมุดคือกลิ่นที่ความรู้เต็มไปหมดคุณลองนึกภาพถ้าคุณเข้าไปห้องสมุดคุณรู้เลยว่าคุณลองสูดอากาศเข้าไปมันคือสูดกลิ่นของความรู้กลิ่นของอิสรภาพที่คุณจะได้จากมันนึกออกปะฉะนั้นเลยอย่าที่จะละทิ้งห้องสมุดไปเพราะผมชอบห้องสมุดผมชอบที่คุณจะได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้co-working space ที่เจอผู้คนได้อ่านหนังสือได้ทุ่มเทเพื่อสุดท้ายแล้วตัวคุณเองที่จะเก่งตัวคุณเองเท่านั้นที่จะอยู่กับคุณไปจนตายไม่ว่าตอนนี้คุณจะเหลือเงินเหลือ0 บาทอยู่ในบัญชีซึ่งเดี๋ยวผมจะช่วยให้ฟังนะว่าผมมีเงินเท่าไหร่ในบัญชีแต่ว่าผมแค่จะบอกว่ามันคือจุดเริ่มต้นโอเคไหมลงทุนในตัวคุณเองลงทุนในชีวิตของคุณผมลงทำงานผมลงทุ่มเทผ
ผมเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ผมเรียนรู้ผมอ่านหนังสือนี่ขนาดช่วงที่ผมติดโควิดอยู่นะผมจำได้เลยตอนนั้นผมติดโควิดอยู่แล้วก็แบบมีเพื่อนคนหนึ่งถ่ายผมแบบคือผมทำงานเยอะจริงๆคือเพื่อนเขาก็นั่งดู YouTube ดู Netflix ไปเรื่อยดูการ์ตูนแต่ผมไม่ผมนั่งทำงานทุกวันผมมีสมุดของผมที่ผมจดบันทึกไว้ผมมีหนังสือที่ผมต้องอ่านผมรู้ว่าผมต้องทำอะไรในแต่ละวันผมตื่นมาผมมีเวลาว่างเยอะจริงๆในของผมรู้คุณรู้ใช่ไหมว่าเวลาติดโควิดมันก็ไม่ได้มีอะไรทำเลยผมหยิบคอมไปผมแบกคอมไปอาจจะมีเล่นเกมบ้างตอนคืนแต่แทบส่วนใหญ่หนังสือนี้ผมก็มีบนโต๊ะเพราะว่าหนังสือผมสรุปผมทำทุกอย่างเพื่อที่จะหลังจากที่ผมจบไปเนี่ยผมกลับไปทำพาร์ทไทม์ผมต้องรู้ว่าผมต้องหาเงินยังไงซอสนี้ดีไหมเปลี่ยนเป็นซอสนี้ดีไหมผมควรจะทำเว็บไซต์เพิ่มไหมผมควรจะทำพอร์ตโฟลิโอไหมผมควรจะทำเรซูเม่ไหมซึ่งอยู่นี่แหละผมจะสอนหลังจากนี้ว่าคุณจะทำเรซูเม่ยังไงสำหรับการสมัครงานทำงานอะไรอันนี้เป็นแค่ทิปเสริมแต่หลักๆคือคุณต้องลงทุนในตัวคุณเองอะลงทุนกับความรู้และสิ่งที่คุณต้องการและนี่คือเงินตอนแรกที่ผมมีวันที่14 เดือน 4 ปี 2021ผมจำได้ยังไงจริงๆผมจำไม่ได้หรอกผมเก็บเอาไว้ตอนที่มีเงินอยู่ในบัญชีตอนที่ผมอายุแบบประมาณปี 2อะไรเงี้ยแล้วตอนนี้ผมอยู่ปี 4ประมาณปีที่แล้วเดือนประมาณวันที่ 9 เดือน 10ผมจริงๆมันสามารถเลื่อนดูใน iPhone ได้เนาะอันนี้คือจริงๆมันคนละบัญชีเนาะบัญชีด้านขวาเป็นบัญชีที่ผมเก็บออมโอเคไหมเป็นบัญชีออมทรัพย์ที่ผมใช้มันคือเงินของผมที่ผมมีอาจจะบอกตรงว่ามันไม่ใช่พาร์ทไทม์ครับไม่ได้พาร์ทไทม์100%แต่ว่ามันคือเงินที่คุณมีเงินที่ผมเก็บมาได้เงินที่คุณจะมีในอนาคตและผมเชื่อว่าคุณถึงล้านแน่นอนผมรับประกันได้เลยว่าถ้าคุณทุ่มเทและทำงานทั้ง3อย่างพร้อมกันผมเชื่อว่าตอนนั้นผมทำ3อย่างพร้อมกันจริงๆนะผมโดดเรียนเพื่อไปสอนผมเคยทำอย่างนั้นด้วยเหมือนกันผมโดดเรียนเพื่อไปตัดต่อวิดีโอเพื่อส่งงานลูกค้าผมโดดเรียนเพื่อไปเรียนผู้ผิดครับผมโดดเรียนเพื่อไปทำงานพาร์ทไทม์เพื่อให้เงินได้เท่านี้มาผมอยากจะบอกตรงว่ากว่าจะได้เงินนี้มาแสนแรกยากที่สุดผมเคยบอกไปในคลิปแสนแรกยากที่สุดไปแล้วมันคือผมใช้เวลาแบบ2 ปี3 ปีกว่าจะถึงแสนแรกนึกออกปะกว่าที่ผมจะได้600,000คือเอาตรงนะตอนที่ผมได้แสนแรกแล้วถ้าปีถัดมาผมก็ได้อีกประมาณ200,000ถัดมาผมได้อีก300,000ซึ่งมันคือจุดที่โอเคคุณรู้แล้วว่าคุณได้เติบโตขึ้นแล้วคุณได้เรียนรู้จากเงินที่คุณได้คุณหาเงินได้คุณรู้ว่าคุณต้องทำเงินยังไงจากสิ่งที่เงิน 1,000 กว่าบาทนึกออกปะผมมีเงินอยู่1,000 กว่าบาทในบัญชีนี่คือเลขในบัญชีที่ผมเก็บเอาไว้ตอนที่ผมเริ่มทำงานพาร์ทไทม์เพราะผมจะมาเล่าให้คุณฟังว่ามันเป็นอย่างนี้เว้ยแบบมันเริ่มจากจุดนี้จริงๆถ้าคุณเริ่มจากตอนนี้มีเงินหลักร้อยหลักพันไม่เป็นไรเลยบางคนมีมากกว่าผมมีตอนนั้นบางคนอาจจะมีหลักหมื่นแล้วด้วยซ้ำนึกออกปะแต่คุณมีได้หลักแสนมันเป็นเรื่องปกติมากนึกออกไหมงั้นเรามาดูดีกว่าว่า from struggle จากจุดที่ผมลำบากมาสู่ความเหนื่อยยังไงแต่ก่อนอื่นเลยผมอยากให้คุณเข้าใจก่อนว่าหน้าตาความสำเร็จมันเป็นยังไงหน้าตาของความสำเร็จของคุณเป็นยังไงมันคือเลขบัญชีในเลขจำนวนเงินในบัญชีหรือเปล่าหรือมันเป็นอะไรเรามาเริ่มจากทำความเข้าใจกันไปทีนิดกันดีกว่ามันคือบ้านที่คุณอยากได้หรือเปล่ามันคือบ้านที่คุณรู้สึกว่านี่มันคือบ้านที่เราอยากได้ว่ะมันคือหน้าตาของความสำเร็จของคุณหรือเปล่ามันคือเรื่องของรถหรือเปล่าซื้อของแบรนด์เนมผมชอบ G-Class มากนะส่วนตัวผมชอบมากแล้วผมเคยตั้งเอามาเป็น wallpaper แทบทุกวันเห็นมันทุกวันอะไรเงี้ยเพราะอะไรผมชอบเพราะว่าพี่เบียร์เขาก็ขับเนาะแล้วพี่เบียร์เป็นคนหนึ่งที่เป็นไอดอลของผมเลยที่เขามีโอกาสได้ทำงานโรงแรมได้ทุ่มเทและเขาใช้ชีวิตของเขาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาซึ่งหน้าตาแบบนี้มันคือความสำเร็จของคุณหรือเปล่าคุณอยากได้ท่องเที่ยวได้ไปเจอโลกต่างๆได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมันคือความสำเร็จของคุณหรือเปล่ามันคือภาพที่คุณอยากเป็นหรือเปล่าหรือว่าแม้กระทั่งการที่คุณมีคู่ชีวิตตอนนี้ผมมีแฟนผมดีใจมากที่ผมมีแฟนผมดีใจที่ผมได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขาเวลาที่คุณทำงานนะผมจะบอกตรงเลยว่าเมื่อก่อนผมเคยเป็นคนเจ้าชู้มาก่อนผมยอมรับแต่เมื่อไหร่คุณเริ่มตัดสินใจว่าคุณจะทำงานชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปทันทีคุณไม่มีเวลาเลยครับที่จะไปโฟกัสกับเรื่องแบบนั้นคุณไม่มีเวลาเลยที่คุณจะมาโฟกัสโอเคผมต้องแบบไปคุยกับผู้หญิงคนนู้นนะไม่มีคนคุยเพิ่มนู่นนั้นผมไม่มีเวลาไปทำแบบนั้นเลยครับ4 โมงผมเลิกเรียนมาปั๊บผมคิดอยู่ตลอดเวลาเลยว่าโอเคกูต้องไปให้ทัน5 โมงเลิกทำงานตอนตั้งแต่5 โมงถึง3 ทุ่มผมไม่มีเวลาคิดทำอย่างอื่นเลยเพราะตั้งแต่5 โมง1 ทุ่มนี้ลูกค้าเข้าแทบจะแบบตลอดเวลาผมทำงานผมเสิร์ฟผมไม่มีเวลาคิดที่จะไปคุยกับคนอื่นเลยผมคุยแค่กับเพื่อนแฟนผมคนเดียวก็คือมีเขาเป็นคนที่ผมชื่นชมและเคารพแล้วก็
เขาเป็นผู้หญิงที่ซัพพอร์ตผมมาตลอดผมต้องยอมรับตรงว่ามันมีหลายๆอย่างที่ทำให้ผมกับเขาสครัลเกิลผมมีเวลาน้อยให้มากเพราะว่าผมทำงานหนักจริงๆลองคิดดู4-5 โมงถึง3 ทุ่มผมทำงานพาร์ทไทม์ตั้งแต่กลับมาหาอะไรกินเสร็จ4 ทุ่มถึงตี 2ผมตั้งตัดต่อวิดีโอแทบจะไม่ได้มีเวลาให้เขาเลยผมคอกับเขาก็จริงแต่ผมก็นั่งทำงานมาด้วยอาจจะคุยกันแบบสวับไปสวับมาแต่ผมทำงานหนักจริงๆผมทำงานเยอะจริงๆแล้วแบบระหว่างเรียนอย่างเงี้ยผมก็ทำงานตัดต่อวิดีโอผมแพลนเนื้อหาที่จะสอนน้องต่ออย่างเงี้ยนี่แหละคือชีวิตตั้งแต่คุณเริ่มตัดสินใจว่าคุณจะทำงานคุณเริ่มตัดสินใจว่าคุณจะมีคนคนเดียวในชีวิตของคุณนะเมื่อนั้นชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลยครับคุณจะไม่มีเวลาไปนั่งหาคนคุยนะไม่มีเวลาที่จะนั่งหาแบบนู่นนี่นั่นอ่ะมันเสียเวลาผมมองตรงแล้วทีนี้เรามาคุยความสำเร็จกันดีกว่าอันนี้คือความสำเร็จของผมนะความสำเร็จของผมมันคือการทำให้ผู้หญิงคนนี้หรือคุณแม่ของผมได้ภูมิใจมากๆที่ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่สำเร็จผมดีใจมากที่ผมมีแม่ผมดีใจมากที่ผมได้เป็นเด็กไอ้อ้วนคนนี้ ไอ้อ้วนคนนี้ที่เด็กตอกต่อยที่อยากจะสำเร็จมากที่อยากจะเห็นคนอื่นแล้วอยากจะทุ่มเทเพื่อความสำเร็จมากๆจนมีโอกาสได้รักคุณพ่อคุณแม่และทุ่มเทมากๆเพื่อทำให้เขาสำเร็จลองหาดูครับลองหาความสำเร็จของคุณดูอันนี้คือความสำเร็จของผมนะแล้วคุณล่ะออกไปตามหาความสำเร็จของคุณกันไหมออกไปตามหาเรื่องราวที่คุณจะเจอต้องออกไปตามหาที่คุณจะเจอเรื่องราวของคุณอะเรื่องราวที่คุณจะมาเล่าให้กับคนอื่นฟังแบบผมที่ผมดีใจมากที่ผมได้มีโอกาสได้ผ่านเรื่องเลวร้ายเหล่านั้นมาและผมมีความสุขที่ผมได้เล่าให้ฟังและผมมีความสุขมากๆที่ผมได้เล่าได้แชร์ประสบการณ์ความสำเร็จของผมอาจจะไม่ได้ความสำเร็จ100%หรอกแต่ผมทำให้พ่อแม่ภูมิใจมากมันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของผมมากๆนึกออกไหมผมก็เลยอยากจะบอกแล้วก็แชร์ให้คุณฟังว่าผมอยากให้คุณได้เริ่มทำงานพาร์ทไทม์นะครับนี่อาจจะเป็นอินโทรที่ทำให้คุณเริ่มมีไฟที่ทำให้คุณเริ่มที่จะโอเคกูเริ่มแล้วนะกูเริ่มที่จะอยากไปทำงานกูเริ่มที่จะรู้แล้วว่าโอเคแล้วทำไงต่อแล้วทำยังไงต่อทีนี้ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังให้หมดเลยว่าคุณจะ make money ยังไงคุณจะ apply งานยังไงคุณจะทำเรซูเม่ยังไงหรือว่าคุณดีลกับบอสยังไงให้คุณแบบเลื่อนงานได้เร็วขึ้นหรือวิธีการดีลกับทีมต่างๆหรือวิธีการทำหลายๆอย่างเพื่อผมจะเล่าทั้งหมดที่ผมมีโอกาสได้ผ่านมาจนทำให้คุณได้เติบโตขึ้นซึ่งอันนี้แหละผมหวังว่าคุณจะออกไปตามล่าหาความฝันของคุณแล้วความสำเร็จมันจะตามมาคุณแน่นอนแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับโอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมเกฟนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาคุยกันเรื่องของวิธีการที่คุณจะสมัครงานพาร์ทไทม์ได้หรือว่า how to find แล้วก็ apply part time job เนาะผมเชื่อว่าจริงๆหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละเพราะว่าวิธีการ apply มันค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ปัจจุบันมันก็ค่อนข้างง่ายเนาะแต่ว่าผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าส่วนตัวที่ผมใช้ผมทำยังไงและผมรู้ว่าวิธีการที่เร็วที่สุดแล้วก็วิธีการที่จะทำให้คุณได้พาร์ทไทม์จ็อบแบบไม่เกินวีคนึงซึ่งยิ่ง2-3 วันคุณก็ได้พาร์ทไทม์จ็อบแล้วอะไรเงี้ยเป็นวิธีการที่ผมแนะนำแล้วก็ผมใช้มาค่อนข้างประจำเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าผมทำยังไงผมโทรไปยังไงผมคุยยังไงผมคิดคำถามยังไงความล้มเหลวที่ผมเจอมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งผมจะเล่าให้ฟังทั้งหมดแบบรายละเอียดเนาะเพราะว่าคลิปก่อนหน้ามันเป็นแค่ my journey ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันแค่เป็นเรื่องราวที่ผมเจอนะแต่นี้เนี่ยผมจะมาแชร์ให้ฟังว่าสิ่งที่คุณจะหาจริงๆคุณจะหาพาร์ทไทม์จ็อบได้ยังไงซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าวิธีการให้ฟังเนาะซึ่งก่อนอื่นเลยเราจะมาคุยถึงท็อปิกเนาะเหมือนเดิมครับท็อปิกอันแรกเลยที่เราจะคุยคือเรื่องของวิธีการ way to find part time job คือวิธีการที่ผมเนี่ยใช้ในการหา part time job ซึ่งผมแยกมาให้ประมาณ4หัวข้อครับเพื่อทำให้คุณเนี่ยรู้ว่าโอเคคุณจะอยากทำงานแบบไหนเนาะถัดมาเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของวิธีการ apply the work ก็คือวิธีการสมัครงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลักการการโทรหลักการการ text หลักการการเมสเสจต่างๆเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความยากมากแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมทำยังไงนั่นเองโอเคไหมถัดมาคือ keep question in mind คือเวลาที่คุณโทรไปหาใครก็ตามหรือโทรไปคุยกับใครก็ตามเนี่ยคุณต้องมีคำถามอยู่ในหัวแล้วซึ่งผมจะลิสต์ให้ฟังว่าคำถามที่คุณควรจะถามเนี่ยมีอะไรบ้างเพราะว่าเวลาที่คุณเจอแบบอะไรที่แบบไม่ได้คาดคิดเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าโอเคคุณต้องบิงแบ็กกลับมาคำถามที่คุณต้องการจะถามนึกออกปะเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหัวหน้าคุณหรือเป็นคนที่เขาจะจ้างคุณในอนาคตอ่ะคุณจำเป็นต้องรู้ว่างานที่คุณจะได้คุณจะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบมากจนเกินไปโอเคไหมฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าผมเคยโดนเอารัดเอาเปรียบมาแล้วและผมพลาดมาแล้วด้วยโอเคไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงโอเคไหมทีนี้ถัดมาคือเรื่องของ fear to get reject อันนี้เป็นเรื่องปกติมากครับ
คือผมเชื่อว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวการโดนปฏิเสธมากแต่สิ่งที่ผมกลัวกว่ารู้ไหมคืออะไรกลัวการที่ไม่มีเงินจ่ายค่าหอนะ ช่วงนั้นเป็นเดือนแรกที่ผมแบบไม่มีเงินจ่ายค่าหอเลยแล้วผมก็กลัวมากที่ผมจะไม่มีเงินจ่ายค่าหอนึกออกปะแบบเป็นเดือนแรกที่ผมไม่รู้ว่าผมจะหาเงินจากไหนมาจ่ายค่าหอซึ่งเป็นจุดที่ผมตัดสินใจว่าโอเคมันจะไม่มีการกลัวการล้มเหลวแล้วผมกลัวแค่ไม่มีเงินนั่นคือสิ่งที่ผมกลัวที่สุดกลัวการที่เราไม่มีตั้งใจค่าหอแบบต้องติดเขาไว้ก่อนนึกออกปะเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบและผมเกลียดมากๆซึ่งโอเคเหมือนเดิมครับก็สามารถติดตามผมใน Instagram ได้เนาะอันนี้ผมจะไปไวๆหน่อยก็เหมือนเดิมครับมีแชร์คอร์สเพื่อให้แบบคอร์สต่างๆมาผมอยากให้คุณเติบโตไปด้วยกันผมก็จะพูดเสมอหรือว่า warning เหมือนเดิมครับคอร์สนี้ค่อนข้างสำคัญเนาะทีนี้โปรทิปครับดูแบบคูณ2ได้เลยโอเคไหมมีคำหนึ่งที่ผมชอบก่อนที่เราจะไปเริ่มคำว่า work like hell เป็นคำพูดของอีลอนมัสก์ครับเป็นคำที่ผมชอบมากและมันสื่อได้ตรงตัวมากเพราะว่าถ้าตอนนี้นะผมถามคุณว่าตอนนี้คุณทำงานวันละกี่ชั่วโมงสมมติว่ารวมเวลาที่คุณเรียนด้วยก็ได้ครับสมมติคุณเรียนวันละ6 ชั่วโมงถูกไหมแล้ววันนี้คุณทำงานไปกี่ชั่วโมงคุณเรียน6บวกกับสมมติไม่ได้ทำงานเลยก็ทำงานแค่6ถูกปะแต่จริงๆการเรียนมันไม่ได้นับด้วยซ้ำเพราะว่ามันไม่ได้เงินถูกปะคุณอาจจะได้เงินจากพ่อแม่แต่เอาตรงคุณได้เงินไหมถ้าไม่มีพ่อแม่ถูกไหมถ้าถามตรงคือ work like hell หมายถึงว่าคุณทำงาน10 ชั่วโมงต่อวันเอาตรงๆผมไม่ได้นับเวลาที่ผมไปทำงานที่ไปเรียนเลยด้วยซ้ำผมตั้งแต่เข้ากะ4-5 โมงใช่ไหม5 โมงแล้ว6 โมง1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มผมทำงาน4 ชั่วโมงนี่พาร์ทไทม์หลังจากนั้นพวกที่3 ทุ่ม5 โมงแล้ว6 โมง1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปทำงานต่อก็คือทำงานตัดต่อวิดีโอใช่ไหม3 ทุ่มถึง4 ทุ่มผมกินข้าวกินอะไรเสร็จ4 ทุ่มแล้ว5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1 ตี 2ผมทำงานวันละ8 ชั่วโมงต่อวันโดยที่ไม่รวมเวลาเรียนเลยด้วยซ้ำบางทีผมอาจจะทำ8มากกว่า8ด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาระหว่างเรียนผมก็ทำงานด้วยเหมือนกันผมเตรียมคอร์สสำหรับสอนน้องผมเตรียมเนื้อหาสำหรับสอนน้องต้องบอกงี้ครับว่าผมเป็นสาย management ทำให้การเรียนของผมแล้วก็การทำงานของผมทำให้มีความเขาเรียกว่าอะไรผมสามารถทำงานได้มากขึ้นใช้เวลากับการที่ไปเตรียมเนื้อหาระหว่างเรียนได้เพราะตรง3 ชั่วโมงที่คุณเรียนคุณได้เนื้อหาจริงๆคุณได้เนื้อหาจากสิ่งที่คุณเรียนจริงใช่ไหมถ้าผมพูดตรงเลยนะคือผมไม่ได้เนื้อหาจากสิ่งที่เรียนมากขนาดนั้นส่วนใหญ่ผมไปอ่านเองผมเรียนย้อนเองผมเลือกที่จะแบบทุ่มเทเองหลายๆวิชาที่ไม่มีเช็คชื่อผมก็โดดเรียนแต่ผมก็ยังได้เกรดดีเพราะว่าผมรู้ว่ามันต้องทำยังไงซึ่งวิธีการที่ผมเรียนดีได้เรียนเก่งได้ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังในทีหลังเนาะจริงๆมันไม่ได้แบบยากขนาดนั้นผมไม่ได้เป็นคนที่เรียนเก่งขนาดนั้นแต่ผมรู้ที่เอาตัวรอดดีกว่าผมจะสอนวิธีการเอาตัวรอดในมหาลัยโอเคไหมผมไม่ใช่เป็นคนที่เก่งแต่ผมจะสอนวิธีการให้คุณเอาตัวรอดโอเคเนาะซึ่งคำแรกที่ผมชอบคือ work life hell งั้นทีนี้เรามาเริ่มบทแรกกันดีกว่าบทแรกที่เราจะคุยคือเรื่องของ way to find part time job คือวิธีการแนวทางทั้งหมดที่ผมใช้โอเคไหมแนวทางทั้งหมดที่ผมใช้ฉะนั้นเรามาคุยกันดีกว่าวิธีแรก all path เส้นทางที่ผมใช้คือ job posting อันนี้คือผมต้องพูดตรงว่าหลายๆคนที่คิดอะไรไม่ออกเขาก็เริ่มจากการหาใน YouTube ในผู้ผิดครับในเว็บไซต์ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่หาผ่านเว็บไซต์เหมือนกันก็คือผมหาตั้งแต่ผ่าน Job Thai Job BKK Indeed ซึ่งส่วนที่ผมชอบที่สุดคือ Job BKK ผมมีโอกาสได้ตัดต่อของ Job BKK ด้วยเนาะแต่ว่าคร่าวๆเลยคือผมหางานเพราะว่าส่วนตัวแล้วนะผมรู้สึกว่า Job BKK หางานง่ายแล้วก็ค่อนข้างตรงสายกับงานพนักงานเสิร์ฟที่ผมต้องการเนาะเพราะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าแบ็คกราวด์ของตัวผมเองนะตัวผมเองที่ทำงานเนี่ยพ่อแม่ผมยายผมน้าผมอย่างเงี้ยเขาทำงานด้านอาหารมาก่อนแบบด้านร้านอาหารนะผู้ผิดซึ่งพ่อแม่กับยายผมเนี่ยทำเขาเรียกว่าอะไรทำอาหารที่โบสถ์น้าผมเปิดร้านอาหารอย่างเงี้ยผมก็มีโอกาสได้มีโอกาสได้ไปช่วยได้มีโอกาสได้เป็นลูกมืออย่างเงี้ยซึ่งมันคือจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าโอเค job posting เป็นอะไรที่ง่ายแล้วหางานได้ง่ายอันนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะที่คุณสามารถหางานได้คือ job posting คือหาผ่านเว็บไซต์หาผ่านคอนที่เขาโพสอะไรเงี้ยใน Instagram YouTube โซเชียลมีเดียที่ส่วนใหญ่อินฟลูเอนเซอร์เขาจะหาคนที่เป็นวิดีโอเอดิเตอร์อย่างเงี้ยผมก็แบบสมัครงานไปได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นเรื่องปกตินึกออกไหมถัดมาคือการ networking เนี่ยผมใช้ตอนที่ผมกลับไทยพูดผิดครับผมกลับตรังไปผมกลับจังหวัดที่ผมเกิดมาหรือว่าจังหวัดที่ผมอยู่นั่นเอง networking หมายความว่าอะไรคล้ายๆกับการที่คุณใช้เส้นสายของคุณให้เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่คุณลุงป้าน้าอาคนรู้จักถามเขาเลยครับอย่าอายที่จะถามว่ามีงานให้ทำไหมครับมีงานที่ทำให้ทั้งได้เงินแล้วก็ประสบการณ์
ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากผมเชื่อคุณลองไปถามน้าคุณไปถามแม่คุณไปถามญาติคุณว่า มีงานอะไรให้ผมช่วยทำไหมครับ ลองคิดดูดิผมเชื่อว่ายังไงเขาก็มีน้าคนหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่ของผม เป็นไม่ใช่รุ่นพี่ดีกว่าเรียกว่าน้ากันเขาทำงานแล้วเขาแบบเขาค่อนข้างแบบมีเงินนึกออกปะแล้วเขาก็ไปเปิดร้านอาหารไปเปิดร้านกาแฟอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบหาพนักงานเสิร์ฟพนักงานอะไรเงี้ยผมก็มีโอกาสได้ไปทำเพราะว่าผมได้กลับไปแบบแค่เดือน2 เดือนปกติมันก็ปกติเราทำงานแค่เดือนเดียวอะไรเงี้ย2 เดือนมันไม่ค่อยมีใครรับพาร์ทไทม์กันเนาะแต่ว่าถ้าคุณทำแล้วคุณก็แบบโอเคตัดสินใจว่าโอเคเลือกที่จะทำนู่นทำนี่นะคุณเลือกที่จะทำตามสิ่งที่โอเคเขาแนะนำซึ่งจุดนี้แหละคุณได้ทั้งประสบการณ์และคุณก็ได้เงินด้วย คุณได้เจอคนใหม่ๆ คุณได้เจอคนในที่ทำงาน คุณได้รู้วิธีการดีลกับบอส คุณได้รู้วิธีการทำกาแฟอย่างเงี้ยนั่นผมกับกลางวัยผมก็มีโอกาสได้ทำร้านอาหารเป็นร้านกาแฟร้านหนึ่งเนาะที่ค่อนข้างดัง ซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไปทำที่นั่นนั่นเอง ซึ่งนั่นแหละมันเป็นจุดเริ่มต้นที่การใช้ networking ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่คุณสามารถหาเงินผ่านมันได้เนาะหรือว่าคุณจะหาผ่าน local business ก็ได้ ซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นงานแรกที่ผมได้นะก็คือเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านนำบะนั่นเอง จริงๆตอนแรกอ่ะผมจะได้ทำงานที่นำบะแต่ว่าเขาติดป้ายประกาศสำหรับรับเฉพาะพนักงานพาร์ทไทม์อะไรเงี้ยแล้วผมก็โทรไปแล้วผมก็ได้งานมาแต่สิ่งที่ผมจะสื่อคือ คุณสามารถตอนนี้เนี่ยถ้าคุณอยู่มหาลัยหรือคุณทำงานแบบ first jobber อย่างเงี้ยคุณอยากหาเงินเพิ่มคุณเริ่มเลยครับ part time job คุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะทำงาน part time เพิ่มคุณลองไปดูรอบๆดูครับลองดูในรอบๆที่คุณอยู่ตอนนั้นผมอยู่ที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมผมอยู่แบบดีคอนโดอย่างเงี้ยผมลองเดินไปรอบๆดูว่ามีร้านไหนที่เขาติดป้ายไหมมีร้านไหนที่เขาอยากรับพนักงานเพิ่มไหมมีร้านไหนที่เขาต้องการคนเพิ่มไหมผมลองออกไปสำรวจลองออกไปเดินดูลองออกไปเจอลองออกไปหามันมีแน่นอนครับอย่างน้อยต้องมีสักที่2 ที่แล้วหลังจากนั้นคุณก็เก็บรีเสิร์ชมาถ่ายมาไม่ต้องอายครับเขินใครอ่ะเราได้เงินอ่ะเราต้องเขินใครด้วยเราต้องอายใครไหมอ่ะบางทีผมก็อายครับผมก็อายเวลาที่แบบเพื่อนๆชวนไปกินข้าวแล้วผมมาถ่ายว่าจะทำงานพาร์ทไทม์เพื่อนก็ถามว่าจะถ่ายทำไมก็ก็อาจจะมีโอกาสได้ทำงานพาร์ทไทม์ช่วงนี้หาเงินอยู่เพื่อนก็บอกอ๋อช่วงนี้ไม่มีเงินเหรอเพื่อนใช่ช่วงนี้ไม่มีเงินตอนนี้ผมยอมรับตรงๆว่าตอนนี้ผมไม่มีเงินคุณก็เหมือนกันคุณก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งคุณต้องทำในสิ่งที่อายอะคุณต้องอายกับการที่คุณต้องกล้าที่จะอายหรือคุณต้องกล้าที่จะแบบเอาชนะไอ้ความกลัวความอายความเสียดายอะไรเงี้ยแบบบางครั้งคุณต้องเอาชนะมันให้ได้อะเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ขัดขวางคุณมันมีหลายๆอย่างที่ขัดขวางคุณมากกว่านี้ในอนาคตแน่นอนซึ่งหรือว่ามันเป็นจ็อบแฟร์เงี้ยจ็อบแฟร์อย่างเงี้ยผมมีโอกาสได้ตัดของจ็อบ BAK ใช่ไหมแล้วเขาก็ให้มีโอกาสแบบตัดคลิปเรื่องของจ็อบแฟร์เหมือนกันซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีจ็อบแฟร์ด้วยในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขามีจ็อบแฟร์เหมือนกันที่จัดประมาณปีละ1-2 ครั้งผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่คือหลักๆคือคุณได้มีโอกาสได้หางานใหม่ๆโอกาสได้มุมมองใหม่ๆเช่นแบบคุณไปทำงานพาร์ทไทม์อย่างเงี้ยคุณได้แบบโอเคได้ทำร้านอาหารคุณได้ไปเจอประสบการณ์ร้านอาหารคุณไปทำ7-Elevenคุณได้เจอประสบการณ์โอเคการจัดสต็อกการเลี้ยงสต็อกการทำ KOI การทำค่าต่างๆที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรเยอะมากจากการที่คุณไปทำงานพาร์ทไทม์ซึ่งจ็อบแฟร์ก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้แบบเรียนรู้ว่าโอเคอ๋อมันมีงานอย่างนี้อยู่บนโลกด้วยเหรออะไรเงี้ยนึกออกปะซึ่งถ้าคุณมีโอกาสคุณลองสามารถไปเดินเล่นดูไปเรียนดูว่าโอเคคุณสามารถสมัครงานที่นี่ได้ไหมแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ได้ทำงานที่จ็อบแฟร์เท่าไหร่แบบไม่ค่อยได้งานจากที่จ็อบแฟร์แต่ว่ามันเป็นการเปิดไอเดียมากกว่าครับว่าคุณได้งานหรือว่าคุณได้รู้ว่าโอเคงานมันมีงานอย่างนี้ด้วยเหรอมันสามารถหาเงินจากแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยประมาณนั้นเนาะทีนี้หลังจากที่คุณรู้แล้วว่าทั้งหมดมี4 ทางเนี่ยผมจะแนะนำอย่างหนึ่งอันนี้คือในเว็บไซต์ของ JobBKK เนาะที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้คือ Job Posting มันจะรับพนักงานค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นแอดมินพาร์ทไทม์เป็นพนักงานเสิร์ฟเป็นคนทำ KPI ต่างๆเนาะหรือว่าคนปฏิบัติงานได้แบบพาร์ทไทม์อ่ะพนักงานพาร์ทไทม์สตาฟเนี่ยรับออเดอร์เครื่องดื่มต่างๆซึ่งมันมีรับเยอะมากคุณดูดิมีตั้ง 1,538 36 ตำแหน่งแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันเป็นทุกจังหวัดเนาะแต่ว่าถ้าเจาะไปทุกแต่ละจังหวัดจริงๆบริเวณของคุณอ่ะมันมีอย่างน้อยสัก10 ที่20 ที่อยู่แล้วแหละนึกออกปะทุกๆร้านมันยังไงมันก็ต้องรับพนักงานพาร์ทไทม์เพราะว่าถ้าเขามีพนักงานเสริมแล้วเขาจะอยู่ยังไงนึกออกปะซึ่งการเป็นพนักงานพาร์ทไทม์เนี่ยมันช่วยให้คุณได้เรียนรู้หลายๆอย่างมากมายเลยเนาะโอเคไหมนี่คือวิธีแรกที่ผมทำคือคุณได้ไปแบบไปเขาเรียกว่าอะไรได้ไปหาในเว็บไซต์ตอนนี้คุณมีเวลาใช่ไหมคุณลองหยุดคลิปนี้ก่อนก็ได้ครับแล้วคุณก็ลองไปเสิร์ชว่าโอเค JobBKK รับสมัครพนักงานเสิร์ฟรับสมัคร
พนักงานรับออเดอร์รับสมัครคนอยู่ในครัวเย็นรับสมัครคนดูสต็อกในสินค้าคลังสินค้าหรือคนทำ7-Eleven หรือคนแพ็คของเนี่ยมันมีเยอะมากนึกออกปะซึ่งคุณลองดูก็ได้ครับเพราะว่าถ้าคุณลองทำแล้วคุณแบบไม่ชอบคุณก็แค่ออกแค่นั้นเองแบบคุณทำแค่เดือนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรนึกออกปะซึ่งตรงนี้แหละข้อดีของพาร์ทไทม์ซึ่งผมรับงานที่พนักงานที่ร้านอุปเด็กเนาะซึ่งนี้ก็เป็นป้ายที่เขาหางานและผมก็มีโอกาสได้ไปสมัครงานเนาะก็คือผมทำงานที่ร้านอาหารเกาหลีร้านหนึ่งก็คือร้านอุปเด็กนี่แหละก็คือร้านนี้เลยมันมีป้ายติดในจริงๆอันนี้มันอยู่ใน Facebook เนาะแล้วผมก็ไปเจอแล้วเขาก็ติดป้ายว่าโอเครับสมัครพนักงานร้านอาหารเกาหลีหลายอัตราผมก็ลองไปสมัครดูครับลองไปถามดูอาจจะแบบเขาอาจจะไม่ได้บอกว่ามันคือพาร์ทไทม์ตรงๆเนาะแต่ลองถามเขาดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลิสต์คำถามไว้ว่ามันคุณควรจะถามอะไรบ้างโอเคไหมซึ่งตรงนี้แหละผมก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มทำงานผมเริ่มที่จะโอเคเจอแล้วนะเจอวิธีการที่จะต้องหาแบบร้านอาหารได้แล้วซึ่งผมก็ทำงานที่อุปเด็กนั่นเองโอเคปะทีนี้นี่ก็เป็น job fair ผมมีโอกาสได้ไปถ่าย job fair ของจริงๆมันค่อนข้างที่จะมีหลายๆงานเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นงาน Honda งานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่อันนี้มันเป็นลานบริเวณแบบจัดงานเนาะแบบ job fair อะไรพวกเนี้ยซึ่งผมแนะนำนะถ้าแบบคุณคิดว่า job fair มันเหมาะกับคุณงาน job fair ทำให้แบบคุณเจองานใหม่ๆคุณอาจจะได้งานใหม่ๆเลยด้วยซ้ำแบบเดนโซเงี้ยเพื่อนรุ่นพี่ผมบางคนได้มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่นั่นหรือว่าแบบ TUF Honda อย่างเงี้ยหลายๆเพื่อนผมหลายคนก็มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่นั่นซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีครับที่คุณจะได้เติบโตและคุณจะได้เรียนรู้ว่างานแบบนี้มันก็มีว่ะแบบคุณได้ลองคุณได้เจอคุณได้แบบนึกออกไหมมันเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้ลองประมาณนั้นเนาะโอเคตรงนี้ก็จะเป็นคร่าวๆแล้วกันที่ผมอยากจะสื่อให้ฟังว่านี่คือเป็นวิธีการทั้งหมดเนาะที่ผมหาแล้วก็วิธีการที่ผมจะไฟล์นี่คำว่าไฟล์นะคือการที่คุณหางานต่างๆนั่นเองซึ่งโอเคถัดมาคือคุณ apply คุณเริ่มต้นที่จะสมัครแล้วทีนี้เรามาขั้นตอนถัดมาคือหลังจากที่คุณรู้แล้วโอเคคุณลิสต์มาแล้วว่าคุณอยากได้อะไรบ้างคุณอยากจะทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่คุณอยากจะเป็นเด็กเสิร์ฟคุณอยากจะเป็นคนทำสต็อกเนี้ยคุณรู้แล้วทีนี้เรามาดูขั้นตอนการสมัครงานกันดีกว่าวิธีการที่คุณจะสมัครงานเนี่ยมันค่อนข้างตรงตัวเนาะขั้นตอนแรกคือคุณต้องใช้โทรศัพท์โฟนขั้นตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันง่ายที่สุดแล้วก็ตัวมันก็แอบยากนะเวลาคุยเพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะเจออะไรคุณไม่รู้ว่าคุณจะเจอกับอะไรต่างๆนึกออกปะซึ่งการที่คุณใช้โทรศัพท์การโทรคุยการคุยรายละเอียดต่างๆตรงนี้มันเป็นข้อดีมากที่คุณจะสามารถที่จะหาเงินผ่านการโทรได้หาเงินผ่านการพาร์ทไทม์พูดผิดครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณเริ่มจากการโทรใช่ไหมอันนี้คือวิธีแรกถัดมาคือคุณสามารถอีเมลให้เขาหรือ text ก็ได้ครับซึ่งอีเมลกับ text ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันก็ดีครับแต่มันต้องส่งเยอะหน่อยเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะตอบคุณไม่ใช่ทุกคนที่เขาอยากจะแบบนึกออกปะมันต้อง responsive อะแบบคุณไม่ใช่ว่าคุณโทรไปแล้วถ้าเขาไม่รับโอเคเขาไม่สนใจแต่ถ้าคุณส่งอีเมลไปคุณไม่รู้ว่าเขาสนใจหรือเขาไม่สนใจเขาอาจจะเปิดอ่านก็ได้แต่เขาไม่สนใจคุณนึกออกปะคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณผิดพลาดอะไรถัดมาคือส่วนสุดท้ายคือการที่คุณmeetingคำว่า meet หมายถึงว่าอะไรคุณไปที่ร้านเลยครับวิธีนี้ค่อนข้างเวิร์กมากแต่ต้องใช้ความกล้ามากพอสมควรผมมีโอกาสได้ไปเจอร้านแบบรู้สึกร้านชานมร้านหนึ่งแล้วผมก็แบบไปเจอเขาเลยผมก็แบบสั่งน้ำแล้วผมก็ถามเขาว่าพี่ครับพี่รับสมัครงานรับ ตัวสิพี่รับสมัครพนักงานพาร์ทไทม์หรือเปล่าครับอะไรเงี้ยแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็ถามตรงๆแล้วเราก็ถามเราต้องอายอะไรนึกออกไหมคือตรงผมอายผมกลัวแต่ผมก็ทำอยู่ดีเพราะว่าผมต้องหาเงินนึกออกว่าแบบเมื่อไหร่ที่จุดประสงค์คุณชัดเจนมากๆคุณจะไม่มีคำว่าอายหรือกลัวอยู่ในสมองเลยเว้ยคือมันก็มีบ้างเลยแต่แบบคือถ้าคุณไม่มีเงินจ่ายค่าหอมันจะไม่น่ารังเกียจหรือไม่น่าอายกว่านึกออกไหมอันนี้คือ3วิธีที่ผมทำซึ่งผมบอกอย่างนี้ครับว่าวิธีการที่ผมใช้บ่อยที่สุดคือการโทรเพราะการโทรข้อดีของมันมีเยอะมากครับคุณโทรไปใช่ไหมส่วนใหญ่เขาจะรับนะเพราะว่าถ้าสมมติคุณโทรไประหว่างวันอย่างเงี้ยนี่เขาก็รับเพราะเขาเป็นหัวหน้าเขาแปะเบอร์โทรไว้ยังไงส่วนใหญ่เขาก็รับเพราะว่าเผื่อว่าแบบบอสโทรมาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแบบรับอยู่แล้วซึ่งข้อดีของการโทรคือคุณโทรไปใช่ไหมแถมคุณแบบไม่ได้เจอหน้ามีตติ้งยากกว่าอีกคุณโทรไปใช่ปะคุณถามเขาว่าอันนี้ร้านนี้หรือเปล่าครับนึกออกไหมคุณโทรไปคุณถามว่าร้านนี้หรือเปล่าครับอันนี้ยังรับสมัครพนักงานซับอยู่พนักงานเสิร์ฟอยู่หรือเปล่าครับอ๋อโอเคครับตอนนี้ยังรับอยู่ใช่ไหมครับโอเคได้เลยครับ
แล้วคุณก็เริ่มถามคำถามเห็นไหมแค่การโทรไปเนี่ยทำให้คุณได้ปิดดีลเร็วมากแค่คุณโทรไปคุณรู้วิธีการคุยไม่ใช่แบบรับยังมีรับสมัครพนักงานพาร์ทไทม์ไหมครับพูดเบาๆอย่างเงี้ยคุณต้องสร้างความ confidence ให้เขามั่นใจว่าคุณสามารถทำงานนั้นได้จริงๆถูกไหมซึ่งตรงนี้แหละคือหลักการหลักๆคือคุณได้ฝึกการโทรด้วยเพราะในอนาคตเนี่ยคุณต้องโคคอลให้เป็นซึ่งผมอาจจะสอนในอนาคตแต่คือตอนนี้ผมก็กำลัง build agency ของผมเองที่พยายามพัฒนาพยายามแบบรู้จากการโคคอลโคอีเมลการทำ room experiment ต่างๆซึ่งตรงนี้แหละคือผมหลักๆถ้ามีโอกาสผมอยากให้คุณโชว์เนาะเพราะว่ามันทำให้คุณได้ฝึกต่างๆมากมายซึ่งเราจะมาดูกันดีกว่าว่าคำถามที่คุณต้องโทรคืออะไรซึ่งในส่วนนี้จะเป็นเรื่องของ keep the question in mind นะเพราะว่าเวลาที่คุณโทรไปทุกครั้งคุณต้องเตรียมที่จะเตรียมคำถามให้พร้อมอะไม่ใช่ว่าคุณโทรไปแล้วมึงว่าโอเครับสมัครไหมแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะถามอะไรต่ออะไรเงี้ยคุณต้องรู้ว่าคุณต้องถามอะไรต่อโอเคไหมฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าคำถามที่คุณต้องถามเนี่ยมีอะไรบ้างคำถามแรกเลยคุณต้องถามรายละเอียดก่อนสำคัญที่สุดเลยคุณต้องถามรายละเอียดงานว่าคุณต้องทำอะไรบ้างนึกออกไหมแบบอย่าลืมถามรายละเอียดเป็นอันดับแรกอ่ะคือซึ่งรายละเอียดที่ผมกำลังจะสื่อคือเช่นคุณทำงานชั่วโมงละกี่บาทคุณได้ชั่วโมงละกี่บาทคุณถามเขาไปเลยครับอย่าอึ้งหรือบางทีในเว็บไซต์อาจจะมีตรงๆแต่คุณถามอีกรอบดีกว่าเพราะในเว็บไซต์บางทีอาจจะไม่ได้ตรงกับที่เขาพูดอะไรเงี้ยนึกออกปะบางทีแบบเขาบอกในเว็บไซต์50 บาทอย่างเงี้ยแต่เอาตรงเหลือ45อย่างเงี้ยนึกออกปะซึ่งเราก็ถามว่าทำไมมันถึงไม่ตรงล่ะครับเพราะช่วงนี้พนักงานพาร์ทไทม์เยอะครับอะไรเงี้ยแล้วคุณก็เริ่มมาตัดสินใจในอนาคตซึ่งถ้าคุณรอโอเคถ้าคุณพอรับได้คุณก็โอเคคุณตอบตกลงไปเลยอะไรเงี้ยคุณลิสต์ที่จะแบบเลือกที่จะเอาร้านนี้แหละคุณก็ตกลงไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งพอคุณรู้แล้วว่าคุณทำงานชั่วโมงละกี่บาทแล้วคุณทำงานได้สูงสุดกี่ชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ยนึกออกปะเพราะว่าบางทีพาร์ทไทม์มันทำได้ไม่เกิน8 ชั่วโมงเงี้ยมันทำได้ไม่เกิน3 ทุ่มผมก็ทำงานได้แค่วันละ4-5 ชั่วโมงต่อวันนึกออกปะบางวันจะเริ่มตั้งแต่4 โมงบางวันจะเริ่มตั้งแต่5 โมงซึ่งจุดนี้แหละคือจุดที่คุณได้รู้ว่าคุณทำงานได้กี่ชั่วโมงต่อวันอันนี้คือคำถามที่2ถัดมาคือคุณเริ่มงานได้ตอนกี่โมงปกติของ OpenDesk เขาจะมีกะตอน8 โมงเนาะกับกะตอนเที่ยงแล้วก็กะตอน4 โมงซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาจะให้พาร์ทไทม์เข้ากะตอน4 โมงไม่ก็เที่ยงไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่อะถ้านำเที่ยงใช่ไหมมันจะได้ครบ8พอดีเที่ยงบวก8ก็ประมาณ2 ทุ่มบวกเวลากินข้าวพักอีกชั่วโมงนึงก็ประมาณ8 ชั่วโมงพอดีถูกไหมซึ่งเอาง่ายๆเลยก็คือผมทำงานแต่เที่ยงถึง3 ทุ่ม9 ชั่วโมงพัก1 ชั่วโมงซึ่งตรงนี้แหละคือทำให้คุณรู้ว่าคุณเข้ากะยังไงได้บ้างแต่เมื่อไหร่ที่คุณทำงานจนเก่งขึ้นเนี่ยเขาจะให้คุณเข้ากะตอนเช้าซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังว่าคุณทำงานแบบกะเช้าได้ยังไงซึ่งกะเช้ามันค่อนข้างดีกว่าเยอะเลยครับมันไม่มีคนเลยมันก็ทำความสะอาดง่ายแบบคุณไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดตอนเย็นอ่ะผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าตอนที่ผมทำงานโอเปอเรชั่นผมชอบเข้ากะเช้ามากกว่าอาจจะตื่นเช้ากว่าแต่มันดีกว่าตอนเช้ามันไม่มีคนมันแค่แบบแค่เซตแบบพวกช้อนซ่อมเซตพวกแก้วเซตพวกแบบซาวครีมซอสต่างๆเซตพวกถุงเอาไว้เตรียมสำหรับทำแบบส่ง Delivery ได้เร็วขึ้นพวก Foodpanda Grab แล้วก็ Line Man อะไรพวกนี้เนาะหรือว่าแบบคุณเตรียมมันง่ายอะแบบตอนเช้ามันง่ายแล้วมันไม่มีคนมีแค่แบบ2-3 โต๊ะอาจจะมีเยอะตอนเที่ยงนิดนึงแต่แบบถ้าคุณอยู่8 โมงใช่ไหมคุณอยู่แค่ถึงแบบ4 โมงเนี้ยคือช่วงพรามไทม์จริงของมหาลัยคือตอน5 โมงเว้ยนึกออกปะ5 โมงถึง2-3 ทุ่มอะไรเงี้ยแบบเชี่ยเป็นคนโคตรเยอะแบบเยอะเฮี้ยๆนึกออกปะขออภัยที่พูดหยาบนะครับแต่ว่าผมก็จะรู้สึกว่าตอนที่คุณรู้ว่าคุณได้เข้ากะตอนเช้าอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับผมนะแล้วคุณไม่ต้องแบบปกติ2-3 ทุ่มใช่ไหม2 ทุ่มครึ่งผมเริ่มแบบกวาดขยะถูพื้นแล้วคือนึกออกปะคนที่กินเยอะแล้วแบบเศษอาหารมันตกเยอะอย่างเงี้ยแล้วคุณต้องกวาดทั้งหมดแล้วคุณต้องถูพื้นอีกอ่ะแบบมันสกปรกอ่ะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีแต่ผมชอบงานทำงานตอนเช้ามากกว่าเพราะคนมันน้อยแล้วมันไม่สกปรกเยอะอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วคุณก็ถามต่อว่าลักษณะงานเป็นยังไงคุณต้องทำงานยังไงบ้างเขาก็คงจะอธิบายว่าโอเคคุณก็มาเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วก็มาแบบอาจจะมีไปล้างจานอะไรบ้างอะไรเป็นเรื่องปกติแต่คุณก็มาทำงานพาร์ทไทม์เขาก็จะเล่าให้ฟังว่าคุณทำอะไรบ้างนึกออกไหมถัดมาคือแล้วปกติอันนี้เวลาผมรับเงินยังไงนะครับอันนี้คือคุณจะถามหรือไม่ถามก็ได้เนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วขอไปครับแต่ส่วนใหญ่แล้วคือเขาจะบอกนึกออกไหมเขาจะบอกให้แบบก็ปกติจะรับผ่านเงินโอนอย่างเดียวเนาะแบบบางทีคุณอาจจะต้องไปเปิดแบงค์แบบที่กสิกรอย่างเงี้ยที่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้ไปเปิดกันเนาะสำหรับพาร์ทไทม์เพราะว่าคุณต้องมีกสิกรผมมีแบงค์เยอะมากแต่เวลาคุณรับเงินส่วนใหญ่คุณต้องรับเงินผ่านแบงค์กสิกรเนาะKBankนั่นเองซึ่งนี่แหละคุณก็รู้แล้วว่าโอเคคุณทำ OT ได้ไหมที่ทำงานของผมที่อุปดิษเขาทำงาน OT ไม่ได้เนาะหรือเซเว่นอย่างเงี้ยทำงาน OT ไม่ได้
ซึ่งบางทีเนี่ยคุณก็เข้าใจผมก็เข้าใจ แต่จะมีช่วงเทศกาลที่คุณสามารถทำ OT ได้แบบได้เงินคูณ2นั่นเองเช่นช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยผมก็ทำเพราะว่ามันได้ OT เพิ่มซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นจุดที่คุณถามแล้วคุณจะได้เงินเพิ่มนึกออกปะเพราะถ้าคุณไม่ถามคุณก็ไม่ได้เงินนึกออกปะแค่นั้นแหละนี่จะเป็นคำถามทั้งหมดเนาะที่เดี๋ยวขอกลับไปก่อนดีกว่านี่แหละมันคือคำถามทั้งหมดที่คุณจะควรที่จะรู้ว่าแต่ละอย่างแต่ละวันแต่ละงานเนี่ยคุณต้องรู้ว่าแต่ละงานคุณโอเคหรือเปล่าก่อนที่คุณจะโทรไปทุกครั้งคุณต้องตัดสินใจว่าคุณโอเคกับงานนั้นหรือเปล่าคุณคิดว่างานนั้นมันเหมาะกับคุณจริงๆไหมถ้ามันไม่เหมาะจริงๆส่วนตัวผมคิดว่าเอาเรื่องงานที่เหมาะที่สุดเรียงลำดับ priority เลยครับงานแรกที่คุณอยากทำคุณอาจจะเริ่มจากโทรไปงานที่คุณอยากทำก่อนแล้วคุณก็ไล่ลงมาเรื่อยๆแล้วคุณก็ถามแบบเนี้ยคุณถามมันประมาณแบบ6-7 ข้ออย่างเงี้ยมันแป๊บเดียวเวลาคุณโทรสมมติผมโทรไปแล้วผมถามว่าโอเคสวัสดีครับอันนี้ร้าน KFC หรือเปล่าครับโอเคครับผมถามนิดนึงได้ไหมครับว่าตอนนี้ยังรับสมัครพนักงานพาร์ทไทม์หรือเปล่าครับโอเคครับแล้วปกติผมขอถามรายละเอียดนิดนึงได้ไหมครับว่าปกติงานตัวนี้เนี่ยได้ชั่วโมงละกี่บาทแล้วครับทำได้สูงสุดกี่ชั่วโมงนะครับโอเคได้ครับโอเคแล้วปกติเวลาถ้าผมจะเริ่มงานเนี่ยผมสามารถเริ่มงานได้ตอนกี่โมงครับเพราะว่าปกติตอนนี้ผมเรียนอยู่ที่มหาลัยแล้วก็เลิกประมาณแบบ4 โมงอะไรเงี้ยครับหรือบางวันอาจจะเลิกตอนเที่ยงใช่ครับสามารถเข้าตอน5 โมง 6 โมงได้เลยเข้ากี่โมงก็ได้โอเคครับสำหรับพาร์ทไทม์แล้วปกติผมขอถามนิดนึงได้ไหมครับพอดีว่าผมแอบกังวลนิดนึงเรื่องของการทำงานนะครับปกติลักษณะงานของผมที่ผมต้องทำมันจะเป็นประมาณไหนบ้างนะครับโอเคครับเป็นเสิร์ฟใช่ไหมครับแล้วก็รับออเดอร์แล้วก็มีทำหน้าครัวด้วยใช่ไหมสำหรับแบบพวกเฟรนช์ฟรายไก่ทอดได้ครับอ๋อโอเคครับแล้วอย่างนี้ปกติคนที่เป็นพาร์ทไทม์อย่างเงี้ยครับเขาจะรับเงินยังไงล่ะครับแตกต่างกับพนักงานเงินเดือนยังไงล่ะครับอ๋อโอเคครับรับเงินสดเหรอครับหรือว่าเป็น KBank ใช่ไหมครับได้ครับได้เดี๋ยวผมต้องไปเปิดแบงก์ KBank ได้เลยครับโอเคครับสุดท้ายเลยครับผมอยากรู้ว่าปกติแล้วต้องทำ OT เพิ่มไหมครับแบบมันมี OT ให้ผมทำไหมครับอะไรเงี้ยOT ไม่มีสำหรับพาร์ทไทม์ได้ครับได้เลยครับเห็นปะเวลาคุณโทรแป๊บเดียวมันไม่ถึง3 นาที4 นาทีนึกออกปะซึ่งตรงนี้แหละมันคือจุดที่ทำให้คุณรู้ว่าโอเคคุณทำงานคุณโอเคกับงานหรือเปล่าคุณได้รู้ว่าโอเคคุณได้ลองทำคุณได้รู้ว่าแต่ละงานมันเวิร์กหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้แหละคืออย่าลืมถามรายละเอียดทั้งหมดโอเคไหมอย่าลืมถามรายละเอียดทั้งหมดทีนี้เรามาดูกันต่อแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันไม่มีทุกอย่างที่มันเป็นไปตามแผนของคุณมันไม่มีเลยครับไม่ใช่ว่าคุณโทรไปแล้วมันจะได้เรียงสวยหรูแบบ6 คำถามอะไรเงี้ยแต่คือสิ่งที่ผมอยากสื่อคือมันไม่มีอะไรที่เป็นไปตามที่คุณต้องการเสมอซึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่าความหมายที่ผมจะสื่อคืออะไรอันนี้คือหลักการจริงๆที่เงินที่ผมได้เนาะตอนแรกเนี่ยเขาคุยกันไว้ว่าเขาจะให้เงินผม44 บาทโอเคแม่ดีร้านหนึ่งแล้วกันผมจะไม่เอ่ยชื่อแต่เอาจริงผมได้เงินแค่37 บาทด้วยความที่เขามาพูดเหตุผลว่ามีช่วงนี้เด็กพนักงานพาร์ทไทม์เยอะมากเลยแล้วเขาก็แบ่งเงินให้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นเลยครับผมทำงานแทบตายผมทำงานแทบจะแบบคุณอาจจะคิดว่า7 บาทต่อชั่วโมงอาจจะน้อยนะแต่ถ้าลองคูณ100 กว่าชั่วโมงของผมที่ผมทำมันเกือบ1,000เลยนะ1,000ของผมคือเยอะมากนะตอนนั้นเพราะ1,000สามารถแบบจ่ายค่าหอได้เลยถ้าคุณเพิ่มอีกแบบสมมติคุณทำได้2,000แล้วคุณแบบมีเพิ่มอีก1,000คุณจ่ายค่าหอได้เลยนี่คือสิ่งที่ผมจะสื่อคือผมพลาดมาแล้วผมรู้เลยว่าผมจะไม่ทำกับที่นี่อีกแล้วเพราะว่าถ้าผมทำกับที่นี่ผมจะโดนกดแบบนี้อีกอย่าทำงานกับคนที่กดคุณอย่าทำงานกับคนที่เขาเอาเปรียบคุณชีวิตคุณจะลำบากมากอย่าเด็ดขาดโอเคไหมทีนี้ถัดมาคือผมจะอธิบายว่าตอนที่ผมสมัคร first time jobber เนาะอันนี้คือคลิปวิดีโอ YouTube ผมเองแหละที่ผมก็ไปแคปมาแต่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังเฉยๆว่างานที่ผมทำเนี่ยผมเฟลมาหลายรอบมากผมเฟลมาเยอะมากจริงๆผมเคยสมัครเซเว่นผมยังโดนปฏิเสธมาแบบ3-4 รอบแถวบ้านคือเขาจำหน้าผมได้ตอนนี้ผมมาสมัครงานผมยังไม่กล้าเข้าเซเว่นนั่นเลยนึกออกปะแต่ตอนนี้ผมก็กล้าแล้วผมไม่ได้คิดอะไรมากแล้วเพราะมันเป็นแค่แบบประสบการณ์ที่เราล้มเหลวมันเป็นเรื่องปกติที่คนคนนึงจะล้มเหลวจากการที่เราสมัครงานคนคนนึงจะล้มเหลวจากการที่เราแบบ
โดนรีเจ็คครับผมเชื่อว่าในอนาคตแต่ตอนที่คุณสมัครงานคุณก็โดนรีเจ็คในอนาคตมันเป็นเรื่องปกติที่คุณจะเจอทำไมคุณไม่เจอก่อนตอนนี้ล่ะดีกว่าไหมแทนที่คุณจะได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความล้มเหลวเรียนรู้ที่จะได้ยอมรับการโดนปฏิเสธอะนึกออกไหมประมาณนี้เนาะก็ส่วนถัดมาคือผมอยากจะคุยเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังคือ คุณต้องเรียนรู้อะที่จะทำงานหนักให้กับตัวเองเป็นคำพูดที่ผมชอบมากคือ learn to work harder on yourself than you do on your job if you work harder on yourself you can make a living พูดเลยครับ harder on your job you can make a living but if you work hard on yourself you will make a fortune เป็นคำพูดของคุณจิมโรนเนาะผมชอบคำนี้มากแล้วผมอยากสื่อให้ฟังจริงๆว่าจำไว้เสมอในใจเวลาที่คุณไปทำงานพาร์ทไทม์คุณทำเพื่อพาร์ทไทม์ได้ครับแต่คุณต้องทำงานเพื่อตัวคุณเองด้วยคุณลองคิดดูว่าคุณต้องทำงานอะไรเพื่อตัวคุณเองเหมือนตอนนี้ที่ผมอัดวิดีโอเพื่อที่จะให้ชื่อผมดีขึ้นผมอยากมีเมมเบอร์ในสมาชิกที่ผมไม่จำเป็นต้องแบบทำงานในอนาคตไปจนตายผมสามารถอัดวิดีโอมีคอร์สเรียนผมสามารถพาคอร์สต่างๆมาเพื่อให้ดึงคนมาผมจะฝึกการทำเซลล์เพจการทำมาร์เก็ตติ้งต่างๆซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ผมอยากจะสอนให้กับผู้คนให้คนได้เข้ามามีโอกาสได้เรียนรู้การทำพาร์ทไทม์จ็อบการทำติวเตอร์การเป็นติวเตอร์การเป็นอีดิติ้งที่มันไม่ค่อยมีใครสอนจริงๆที่คือเอาตรงมันก็มีคนสอนแหละแต่ผมเคยไปดูคอร์สอีดิติ้งแล้วแบบ 4-5 พันนึกออกมาซึ่งส่วนตัวผมไม่รู้สึกว่ามันควรจะแพงขนาดนั้นนะคือเอาตรงเขาอาจจะแพงที่ค่าอุปกรณ์อะไรเงี้ยแต่คือผมแค่สอนแค่ตัดต่อวิดีโอให้คุณหาเงินได้จริงๆให้คุณหาเงินได้แบบจริงๆหรือแบบพาร์ทไทม์ที่ผมหาเงินได้จริงๆจากการที่ผมไปทำงานร้านอาหารต่างๆเนาะซึ่งตรงนี้มันคือจุดที่ผมอยากจะสื่อให้ฟังว่าคุณสามารถ make fortune ได้ make อนาคตผ่านการที่คุณทำงานหนักเพื่อตัวคุณเองคุณรู้เสมอว่าคุณทำงานหนักเพื่ออะไรคุณไม่ทำงานเพื่อให้หัวหน้าชอบคุณหรือรักคุณแต่คุณทำเพื่อที่จะให้อนาคตของคุณดีขึ้นนั่นเองโอเคไหมและนี่คือทั้งหมดของวิธีการที่คุณจะสามารถหางานพาร์ทไทม์ได้โดยสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าก่อนที่เราจะแยกจากกันผมอยากจะอธิบายสรุปแล้วกันว่าบางครั้งคุณอาจจะสมัครงานแล้วคุณก็ล้มเหลวบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่ามันยากอะไรเงี้ยแต่ผมก็อยากจะให้กำลังใจคุณว่าบางทีการที่คุณทำงานที่ยากเนี่ยมันทำให้คุณให้โอกาสให้กับตัวเองมากขึ้นการที่คุณทำงานที่ยากเนี่ยมันทำให้คุณได้เรียนรู้มันทำให้คุณได้เติบโตซึ่งผมจะพูดเสมอและย้ำเสมอเพราะว่าทุกๆครั้งที่คุณล้มเหลวมันคือขั้นบันไดสู่ความสำเร็จของคุณเองจงเรียนรู้ที่จะทำความสำเร็จให้กับตัวคุณเองเรียนรู้จะทำงานหนักเพื่อตัวคุณเองแล้ววันที่คุณสำเร็จผมเชื่อว่ามันจะใกล้มากเรื่อยๆและผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณมากกว่านั้นนะครับไม่เจอกันในคลิปหน้าครับโอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยากจะมาคุยกันเรื่องของการ interview process ทีนี้เนี่ยหลังจากที่คุณเริ่มสมัครงานคุณเริ่มโทรไปแล้วถูกไหมคุณเริ่มที่จะหางานใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการโทรการส่งเมสเสจหรือว่าการเจอกันแบบมีติ้งอย่างเงี้ยแบบเจอกับร้านคุยกันตรงๆเนาะทีนี้มันจะต้องเข้ามาสู่ในส่วนของ interview process เนาะไม่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันค่อนข้างส่วนใหญ่จะมีเนาะเพื่อที่จะเป็นการสัมภาษณ์ว่าคุณเหมาะกับงานหรือเปล่าคุณเหมาะกับงานไหมทัศนคติคุณโอเคหรือเปล่าซึ่งขั้นตอนการ interview process เนี่ยผมจะไม่ได้พูดนานมากเนาะแต่ผมจะอธิบายให้ฟังว่าจริงๆวิธีการที่คุณจะสามารถ interview ให้มันดีได้เนี่ยมันมีหลักการมีเยอะมากครับมันมีหลักการแค่ไม่กี่ขั้นตอนแต่คุณต้องรู้ว่าคุณต้องทำยังไงเพื่อให้เป็น first impression หรือว่าโอเคให้คุณโอเคกับคนที่เรียกว่าเป็นบอสหรือว่าหัวหน้านั่นเองโอเคไหมซึ่งวันนี้เราจะมาคุยขั้นตอนในการสัมภาษณ์กันแล้วมาดู topic cover กันดีกว่าครับว่าวันนี้เราจะคุยอะไรบ้างหัวข้อแรกเลยคือเราจะคุยเรื่องของวิธีการที่คุณจะเตรียมตัวสำหรับการสัมภาษณ์การเตรียมตัวว่าคุณจะสัมภาษณ์ยังไงเนื้อหาต่างๆที่คุณต้องเตรียมไปไม่ว่าจะเป็นคำถามรายละเอียดแล้วก็ขอไปครับเนื้อหาต่างๆโอเคไหมถัดมาผมจะคุยเรื่องของ practice interview question ตรงนี้เนี่ยผมสอนเสมอว่าคือคุณต้องซ้อมตอบคำถามไปตอนที่ผมสัมภาษณ์ของ SIT เนี่ยผมแทบจะแบบนึกถึงมันได้แบบแทบจะตลอดเวลานึกออกปะแล้วสมมุติเขาถามว่า tell me about yourself หรือว่า let's introduce yourself แล้วผมก็รู้เลยว่าผมต้องพูดอะไรเช่น my name is Kittivillar Arslan I'm from Julapur University sorry ตอนนั้นผมพูดว่า my name is Kittivillar Arslan right now I'm 19 years old and I'm from Julapur School which is one of the best school in my province
ซึ่งเห็นปะจะเห็นว่าเอาตรงคือตอน ต้องพูดตรงว่าเราก็จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าเอาง่ายๆคือคุณต้องรู้ว่าคุณจะสัมภาษณ์เนี่ยคุณต้องรู้ว่าคุณจะให้คุณอธิบายว่าไงเช่นสมมติตอนนี้ใช่ไหมผมจะพูดว่าสวัสดีครับผมชื่อกิติวิทย์ ลาวัสานนะครับชื่อเล่นชื่อเกฟผมก็เป็น freelance editor ใน specialist ใน fast work เกือบใช้เวลากว่า2 ปีแล้วผมมีโอกาสได้ไปทำงานพาร์ทไทม์ค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นแล้วก็รวมไปถึงร้านอาหารที่ชื่อดังในแถวจังหวัดตรังนั่นเองครับซึ่งตรงนี้แหละจะเห็นว่าอันนี้คือผมพูดจบแล้วเนาะซึ่งตรงนี้แหละผมอยากจะสื่อให้เห็นว่าคุณเตรียมตัวไปคุณรู้ว่าคุณต้องตอบอะไรซึ่งตรงนี้มันคือสิ่งที่สำคัญมากๆเวลาที่คุณจะเป็นที่พอใจหรือเป็นที่โอเคกับคนที่เป็นหัวหน้าโอเคไหมทีนี้งั้นเรามาดูต่อถัดมาคือวิธีการแต่งตัวให้ดีตรงนี้เราจะไม่คุยกันเยอะเนาะแค่จะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นหัวข้อที่สำคัญเนาะเพราะว่าบางทีคุณแต่งตัวไม่ดีอย่างเงี้ยคุณก็มีโอกาสที่จะทำให้ first impression ของเขาแบบ drop ได้อะไรเงี้ยเพราะมันมีช่วงหนึ่งที่ผมแบบแต่งตัวฮิปฮอปค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแบบบางทีมันฮิปฮอปมันแต่งได้ครับแต่ว่ามันไม่เหมาะกับการแต่งไปทำงานแต่งไปสัมภาษณ์อะไรอย่างงี้เนาะทีนี้สำคัญที่สุดเลยครับบทที่4 be on time ตรงนี้เนี่ยผมจะสอนแล้วผมจะย้ำมากๆคือมันไม่เชิงเป็นหัวข้อมันเป็นคำพูดและเป็นหัวข้อและหลักการที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังว่ามันสำคัญมากๆถ้าคุณไม่ไปตรงเวลามันจะยากมากเลยครับที่คุณจะสำเร็จเพราะมีหลายครั้งมากที่ผมไปก่อนเวลาแล้วมีบางคนที่ไปแบบไปแบบมาเลท5 นาที 10 นาทีอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้งานแต่ผมได้เพราะอะไรผมไปก่อนเวลาแค่เรื่องเดียวเลยนะแค่เรื่องไปก่อนเวลาทำให้คุณมีโอกาสได้งานมากขึ้นแบบ 30% 40% เลยล่ะเพราะมันสื่อให้เห็นว่าคุณมาตรงเวลามาให้เกียรติเวลาเขาการมาตรงเวลาเป็นการให้เกียรติอย่างหนึ่งโอเคไหมฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมาให้ตรงเวลาและสุดท้ายเลยคือ stay calm and confident ตรงนี้แล้วผมจะไม่พูดเยอะผมแค่จะเล่าให้ฟังว่าคุณจะสร้างคำว่า confident หรือว่าการมั่นใจได้ยังไงซึ่งสุดท้ายแล้วผมจะมาสอนให้ฟังโอเคไหมทีนี้เรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่าตรงนี้ผมจะไม่พูดเยอะแล้วกันเพราะว่า YouTube Instagram ครับสามารถติดตามได้ของกิตติวิทย์นะครับหรือว่าจะเป็นการแชร์คอร์สเพราะว่าข้อนี้มันสำคัญและผมอยากจะแชร์ให้กับคนที่เรียนเนาะ warning เนาะข้อนี้ก็เป็นหัวใจหลักอีกสำคัญเช่นกันเพราะว่าตัววิธีการอินเทอร์วิวเนี่ยมันทำให้บางคนตกม้าตายกับอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมแอบเสียดายนึกออกปะทั้งที่คุณจะได้งานนั้นอยู่แล้วเนี่ยแต่คุณนั้นอินเทอร์วิวไม่ดีนึกออกไหมทีนี้มาดูกันวิธีโปรทิปเหมือนเดิมครับคูณ 2ก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาผมอยากให้คุณดูคำนี้ก่อน before anything else preparation is key to success ไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นการเตรียมตัวเป็นหนึ่งในวิธีการเป็นคีย์หลักหรือเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จเป็นคำพูดของอเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบลต้องบอกงี้ครับว่าทุกๆครั้งที่คุณจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องเตรียมตัวคุณต้องมีการวางแผนอย่างชัดเจนก่อนที่คุณจะไปรบก่อนที่คุณจะไปอ่านหนังสือก่อนที่คุณจะไปทุ่มเทอะไรบางอย่างกับชีวิตของคุณเนี่ยคุณต้องวางแผนกับชีวิตของคุณบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ต้องเป็นแผนที่เป๊ะแบบโอ้ยต้องเป๊ะต้องได้แบบนี้ไม่ชีวิตของคุณไม่ได้เป็นตามแผนขนาดนั้นแต่ถ้าคุณไม่มีแผนเลยชีวิตของคุณจะล่องลอยไปตามเรือเหมือนกับมันมีแนวคิดนึงที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณเป็นเหมือนเรือแล้วคุณล่องไปเรื่อยๆแล้วคุณก็โดนเรือแบบลมความเชื่อคนอื่นซัดไปซัดมาชีวิตของคุณไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนด้วยซ้ำถ้าคุณไม่มีดาวเหนือหรือโพลาร์สตาร์ที่คุณต้องการหรือไม่มีสิ่งที่คุณอยากได้หรือวิชั่นบอร์ดที่ผมบอกเสมอเลยว่าคุณต้องมีวิชั่นบอร์ดเพราะถ้าคุณไม่มีแสดงว่าคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณจะไปไหนคุณไม่รู้เลยว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่แล้วคุณไม่รู้ความหมายจริงๆว่าคุณทำไปเพื่ออะไรเห็นไหมวิชั่นบอร์ดทำง่ายมากผมรู้สึกวิชั่นบอร์ดเป็นอะไรที่ทำง่ายมากแล้วแรกผมรู้สึกขี้เกียจแหละแต่แบบแค่คุณเอาภาพมาแปะแล้วแบบพิมพ์ออกมาถ้าแค่นี้คุณทำไม่ได้คือคุณก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วนึกออกไหมซึ่งนั้นผมก็บอกตัวเองว่าแบบถ้าแค่นี้กูทำไม่ได้กูคงแบบจนไปจนตายนึกออกไหมวิชั่นบอร์ดมันทำง่ายมากแล้วทำให้คุณคือข้อดีของวิชั่นบอร์ดนะมันคล้ายๆกับ visualization หรือ manifestation ที่เขาหลายๆคนพูดแต่ผมก็รู้สึกว่าการที่คุณมีวิชั่นบอร์ดทำให้คุณรู้ว่าเวลาคุณเหนื่อยมากๆคุณท้อมากๆคุณไม่รู้ว่าคุณหลงทางเนี่ยมันทำให้คุณย้อนกลับมาคิดว่าสุดท้ายแล้ว why ของคุณคืออะไรแล้วที่ผมเหนื่อยมากกับการที่ผมอัดคลิปอย่างเงี้ยผมอัดคลิปแบบ 4-5 คลิป 6 คลิปติดกันผมเหนื่อยผมพูดเยอะมากเอาตรงแต่ผมมีความสุขเพราะผมรู้ว่าสิ่งที่ผมได้คืออะไรในอนาคตถ้าคนมีโอกาสได้เข้ามาได้มีโอกาสได้เรียนรู้จากสิ่งที่ผมเป็นจริงๆจากสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จริงๆจากความรู้ของผมจากทำให้คุณได้เติบโตขึ้นไม่มากก็น้อยในข้อราคาแค่$10 $9นี้มันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นแค่ไหนมันจะทำให้ชีวิตของคุณ
แบบพัฒนาขึ้นได้มากแค่ไหนผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองผมทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเพราะถ้าชีวิตคุณดีขึ้นแสดงว่าผมก็ดีใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมีเพื่อนหลายคนที่อยากให้ผมสอนติวเตอร์คอร์สแล้วผมให้เขามาเรียนฟรีๆเลยแบบผมดีใจมากที่ผมจะได้สอนอาจจะมีการเก็บเงินบ้างในอนาคตแต่ผมรู้สึกว่าผมดีใจมากๆที่ผมจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้หาเงินได้จริงแล้วเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้เงินจากการที่คุณมาทำพาร์ทไทม์จ็อบโอเคไหมทีนี้เรามาดูเรื่องของการพรีแพร์เรื่องของการอินเตอร์วิวกันนิดนึงดีกว่าว่าคุณจะเตรียมตัวยังไงในการอินเตอร์วิวเนาะอันดับแรกเลยคือสิ่งสำคัญที่สุดก่อนที่คุณจะไปเตรียมตัวแบบอะไรก็ตามคือคุณต้อง research company คือคุณต้องรู้ว่าคุณต้องศึกษาคร่าวๆว่าไอ้บริษัทเนี้ยไอ้ร้านอาหารร้านเนี้ยเนี่ยมันทำยังไงผลประกอบการเป็นยังไงบ้างหรือว่ามีผลิตภัณฑ์อันนี้ผมขออภัยเนาะผมเขียนผิดมันมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างโอเคไหมซึ่งคุณต้องรู้ว่าผลิตภัณฑ์หรือว่ารายละเอียดที่เขามีเนี่ยเขาใช้ทำอะไรบ้างขออนุญาตพิมพ์สักครู่นะครับโอเคตรงนี้คือคุณต้องรู้ว่าคุณต้องเตรียมตัวอะไรไปบ้างบริษัทนี้เขาทำเกี่ยวกับอะไรเช่นสมมติร้านที่ผมทำก็คือร้านอุปเด็กที่ผมชอบพูดประจำคือเขาทำเกี่ยวกับร้านอาหารเกาหลีเขามีเมนูนี้เมนูนี้แบบทำให้คุณรู้ว่าเขาโอเคเขาทำร้านอาหารเกาหลีนะเปิดมากี่ปีแล้วมียอดขายเป็นยังไงบ้างแล้วก็แบบคุณมีภาพคร่าวๆในหัวว่าบริษัทเขาทำเกี่ยวกับอะไรซึ่งตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากเนาะเพื่อเขาถามเช่นคุณเคยทำร้านอาหารมาก่อนหรือเปล่าหรือคุณเคยทำร้านอาหารเกาหลีมาก่อนหรือเปล่าคุณรู้จักอาหารเกาหลีอะไรบ้างหรือว่าคุณรู้ไหมว่าเราขายเกี่ยวกับอะไรเป็นหลักคุณรู้ไหมว่ายอดขายของเราหลักๆรู้ไหมคืออะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ถ้าคุณตอบได้ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าคุณตอบได้คุณจะอิมเพรสเขามากๆเลยช่วงนึงที่ผมตอนนั้นไปทำโอเปอเรชั่นเขาก็ถามว่าลองทายสิว่าอะไรที่ขายดีที่สุดคุณเชื่อไหมคือหลายๆคนก็คงตอบว่าเป็นไก่เป็นแบบไก่ทอดอะไรเงี้ยแต่รู้ไหมสิ่งที่ขายดีที่สุดคืออะไรสิ่งที่ขายดีที่สุดคือข้าวหน้ามันปูใครจะไปคิดล่ะถ้าเขาไม่ทำรีเสิร์ชมาใครจะไปคิดถ้าเขาไม่ได้ศึกษามาอย่างละเอียดแล้วก็ดีพอแล้วเขาก็ไอเด็กนี่มันรู้นี่หว่ามันศึกษามาดีนี่หว่าอะไรเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าถ้าคุณรีเสิร์ชมามันจะทำให้คุณแบบเตรียมตัวมาดีแล้วคุณพร้อมที่จะเจอคำถามที่คุณคาดไม่ถึงและทำให้เขาคาดไม่ถึงด้วยเช่นกันซึ่งถัดมาคือคุณต้องเข้าใจหน้าที่ของ job description job description ความหมายของมันคือทุกการสัมภาษณ์ทุกครั้งคุณต้องเข้าใจหน้าที่และการรับผิดชอบของคุณว่าแต่ละครั้งคุณต้องทำอะไรบ้างคุณต้องโอเคตอนนี้คุณต้องเตรียมตัวเสิร์ฟนะต้องไปรับลูกค้าต้องไปเช็คบิลต้องไปเตรียมอาหารต้องไปแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยล้างจานอะไรเงี้ยซึ่งมันคือจุดที่คุณต้องรู้ว่าหน้าที่หลักคร่าวๆคุณต้องทำอะไรเช่นสมมติคุณอยู่ร้านกาแฟใช่ไหมคุณทำกาแฟคุณมีหน้าที่ล้างจานบริเวณตรงที่ทำกาแฟคุณมีหน้าที่ปิ้งโทสต์อย่างเงี้ยคุณทำหน้าที่เป็นแคชเชียร์หรือทำหน้าที่เป็นแบบรับออเดอร์ต่างๆซึ่งคุณต้องเข้าใจว่า description ของคุณหรือหน้าที่ที่คุณต้องทำคืออะไรโอเคไหมคร่าวๆตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรมากถัดมาคือการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เป็นไปได้สำคัญเลยคือผมจะสอนวิธีให้คุณทำเรซูเม่กับ CV ซึ่งการที่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องอาจจะใช้สำหรับบางที่เนาะแต่ถ้าคุณมีมันจะมีประโยชน์สำหรับคุณมากคือคุณต้องมีเรซูเม่กับ CV หรือว่าจริงๆมีแค่เรซูเม่ก็ได้ครับซึ่งผมจะสอนไว้หลังจากนี้เนาะเพราะว่าผมก็มีเรซูเม่2แบบสำหรับเป็นครีเอเตอร์สำหรับเป็นรับสมัครงานต่างๆเนาะซึ่งการที่คุณมีเรซูเม่จะทำให้คุณดูมีความน่าเชื่อถือทำให้คุณแบบมันมีข้อดีหลายอย่างนึกออกปะคือผมแค่อยากจะบอกว่าไปทำเรซูเม่เถอะชีวิตคุณจะง่ายขึ้นซึ่งหลังจากนี้ผมจะสอนวิธีการทำเรซูเม่เนาะซึ่งมันไม่ได้ยากเลยถัดมาคือคุณ research interview format คือรูปแบบการสัมภาษณ์เช่นการสัมภาษณ์แบบ1 ต่อ 1หรือว่าหลายคนต่อ1อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันเป็นความแตกต่างที่เป็นหน้าบางทีอาจจะต้องหน้างานด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าคุณ research ได้แบบคุณรู้ว่าโอเคสมมติพี่ที่ทำงานของผมไปทำงานที่สมมติAirbnb อย่างเงี้ยแล้วเขาสัมภาษณ์งานเขาบอกว่าเขาสัมภาษณ์แบบ4 คนต่อ 1เงี้ยคุณก็จะรู้ว่าโอเคฟอร์แมตเป็นอย่างนี้แล้วคุณต้องเตรียมคำถามว่าโอเคลักษณะบางทีคุณเตรียมลักษณะของคนได้เลยด้วยซ้ำว่าเขาสัมภาษณ์เป็นยังไงคำถามรูปแบบจะเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยเพราะว่ามีรุ่นพี่ที่เขาเคยผ่านมาแล้วหรืออะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้การ research เป็นอะไรที่สำคัญระดับหนึ่งเลยเนาะแต่ถ้าไม่มี research ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเตรียมคำถามมาให้ดีก็พอโอเคไหมอันนี้คือวิธีการทั้งหมดที่ผมเตรียมตัวเป็นการ preparation สำหรับเนื้อหาเนาะถ้าสมมติเมื่อกี้ใครกลับไปไม่ทันก็สามารถดูสไลด์ข้างล่างได้นะเพราะว่าผมแทรกตัวของไฟล์แล้วก็รายละเอียดเอาไว้ให้ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนั่นเองทีนี้ลองดูครับลองดูภาพนี้การสัมภาษณ์เนี่ยตอนนั้นผมสัมภาษณ์ประมาณนี้เลยครับ1 ต่อ 1นี่คือตัวผมเองตัวผมเอง
อันนี้คือคนสัมภาษณ์เขาก็สัมภาษณ์ผมครับแล้วผมก็ใส่ชุดปกติอะไรไปแล้วเขาก็ถามคุยกันตรงๆครับแบบเขาก็เป็นเมเนเจอร์แล้วเขาก็ถามว่าทำงานไหวไหมคิดว่าทำงาน 4-5 ชั่วโมงต่อวันได้ไหมทำงานชั่วโมงละกี่บาทได้ไหมไหวหรือเปล่าทำ OT ได้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมว่าถ้ามาเลทจะเป็นยังไงคือหัวหน้าเขาก็ต้องมีความขรึมกว่านิดนึงอะเนาะเพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าแล้วเขาก็เป็นคนที่คุมงานเราเพราะว่าถ้างานไม่ดีคนที่โดนหนักที่สุดคือใครไม่ใช่เรานะหัวหน้าเพราะหัวหน้าคนที่ดูแลเราโอเคไหมฉะนั้นเนี่ยก็เป็นภาพที่ผมรู้สึกว่ามันนึกถึงสมัยตอนที่ผมไปสัมภาษณ์คุณก็จะมีภาพนี้เหมือนกันที่ควรจะต้องไปโดนสัมภาษณ์ต้องคนหนึ่งเขามาสัมภาษณ์คุณอะไรอย่างนี้เนาะถัดมาคือวิธีการที่คุณจะเตรียมแล้วก็ฝึกฝนในงานที่จะสัมภาษณ์ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะคุยว่าเวลาที่เราซ้อมสัมภาษณ์เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าคุณต้องรู้ว่าเวลาเตรียมคำถามอะไรก็ตามเนี่ยหลักการคือไปพูดหน้ากระจกผมใช้กระจกเนี่ยเป็นตัวซ้อมในการพรีเซนต์เสมอเลยเพราะว่ากระจกมันทำให้เราแบบเห็นหน้าตาของเราเองอะแบบคุณมั่นใจไหมตอนนี้ผมอัดคลิปวิดีโอเนี่ยผมรู้เลยว่าผมมั่นใจเวลาที่ผมพูดผมรู้ว่าเวลาผมพูดไปผมมั่นใจว่ามันคือสิ่งที่จะได้ประโยชน์สำหรับคุณมันคือสิ่งที่คุณจะได้หลังจากนั้นซึ่งการที่เราจะเตรียมตัวเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเตรียมตัวอะไรบ้างอันนี้คือตัวอย่างผมชอบคุณอเล็กซ์ ฮาร์โมซีนั่งท่านี้มากคือแค่ลองนึกภาพว่าเขามาเป็นคนสัมภาษณ์ผมก็แอบตื่นเต้นมากแล้วแต่ผมเชื่อว่าผมผ่านมาได้เพราะว่าผมมั่นใจมากที่ผมจะเจอเขาผมรู้วิธีการที่จะดีลกับคนที่มั่นใจและคนที่เคร่งครึมเขาเนี่ยผมชอบมากเป็นหน้าตาที่แอบตลกแต่เขาเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากคุณอเล็กซ์ ฮาร์โมซีเป็นคนไอดอลของผมคนนึงเลยและผมชอบเขามากๆนึกออกไหมซึ่งตรงนี้แหละผมแค่อยากอธิบายเฉยว่าถ้าคุณมีโอกาสนะถ้าได้อ่านหนังสือของคุณอเล็กซ์ ฮาร์โมซีมันจะเป็น100 million offer 100 million leads หรือว่าจิมลอนช์อย่างเงี้ยต่างๆที่เขาทำเกี่ยวกับยิมเนาะที่แบบดูแลเรื่องของมาร์เก็ตติ้งด้านการทำยิมต่างๆเนาะซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่พูดเยอะเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณหลักการหลักๆคือคุณต้องรู้ว่าเขาจะถามอะไรบ้างคำถามที่คุณต้องเตรียมไม่ว่าจะเป็นแนะนำตัวคนแนะนำตัวได้ไหมง่ายมากคุณต้องรู้ว่าอาจจะมีการแบบแนะนำชื่อแนะนำมหาลัยแนะนำชั้นปีแค่นั้นคุณไม่ต้องพูดเยอะคุณอย่าพูดเยอะอย่าพูดยืดยาวเช่นแบบสวัสดีครับผมชื่อกิตติวิทย์ ลาวสนาครับชื่อเกมครับมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับตอนนี้อยู่ชั้นปีที่4ตอนนี้ยังทำงานอยู่ที่ฟรีแลนซ์มาประมาณ2ปีเลยครับรวมไปถึงทำงานพาร์ทไทม์จ็อบไม่ว่าจะเป็นทำงานที่ Oppadex ทำงานที่ 7-Eleven ทำงานที่ Grab ทำงานที่ร้านอาหารต่างๆมากมายที่รู้สึกว่ามีประโยชน์มากๆครับรวมไปถึงผมยังถามจริงครับเขาอยากรู้คุณมากขนาดนั้นเหรอไม่ต้องครับแนะนำแค่สั้นๆสวัสดีครับผมชื่อกิตติวิทย์ ลาวสนาชื่อเล่นชื่อเกมครับตอนนี้อยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับชั้นปีที่4จบแค่นี้คุณพูดแค่นี้พอครับตอนพาร์ทไทม์เขาไม่ได้สนใจคุณด้วยซ้ำนึกออกปะถ้าเขาจะถาม experience หรือประสบการณ์คุณเขาก็จะถามเพิ่มหลังจากนี้เองนึกออกปะแต่เอาง่ายๆคือคุณแค่รู้ว่าโอเคไอเด็กนี้มันอยู่ปี4โอเคมันชื่อเล่นชื่อเกมแค่นั้นเขาไม่ได้อยากรู้อะไรจากคุณมากแค่รู้ว่าคุณแนะนำตัวเป็นก็พอแล้วเนาะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคำถามที่ว่าแล้วทำไมคุณถึงสนใจงานนี้ล่ะอย่าตอบยืดยาวครับตอบให้สั้นและกระชับคุณเตรียมคำถามนี้มาแล้วยังไงคุณต้องเตรียมมาแน่นอนเพราะมันเป็นคำถามเบสิกตอนนั้นผมตอบไปว่าเพราะผมต้องการฝึกประสบการณ์และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมต้องการเอาเงินไปสำหรับการจ่ายค่าหอครับเพราะตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ผมไม่ได้ดูแลเรื่องของการค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วครับผมก็บอกตรงไปเลยบอกเขาตรงๆเลยว่าตอนนั้นผมต้องการหางานทำเพื่อหาประสบการณ์รวมไปถึงการหาเงินเพื่อสำหรับการจ่ายค่าหอเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมไม่ได้ซัพพอร์ตแล้วอะไรอย่างนี้โอเคเขาโอเคเขาก็แบบนี่เองก็มีเหตุผลที่ฟังขึ้นนี่มันก็เป็นเหตุผลที่แบบคุณเตรียมตัวมาแล้วนึกออกไหมหรือว่าสมมติเขาถามว่าแล้วจุดแข็งจุดอ่อนคุณคืออะไรอะตรงนี้เป็นคำถามที่หลายๆคนอาจจะงงว่าแล้วกูจะอธิบายจุดแข็งกูยังไงเราก็อธิบายบอกเลยครับจุดแข็งของผมคือการที่ผมเป็นคนที่มี time management ค่อนข้างสูงครับผมบริหารเวลาดีและผมเป็นคนที่สำคัญได้เลยคือผมให้เวลาคุณค่าของเวลาผมมากก่อนเวลานั่นคือจุดแข็งของผมครับส่วนจุดอ่อนของผมคือการที่ผมเป็น perfectionist มากจนเกินไปครับบางทีผมกดดันตัวเองและทำให้เครียดกับงานมากจนเกินไปเพราะว่าอยากจะทำให้งานออกมาดีที่สุดซึ่งตรงนี้เป็นจุดอ่อนของผมครับเห็นไหมคุณเตรียมตัวมาคุณรู้ดีว่าคุณจะเจออะไรและนี่แหละมันเป็นแบบนี่คือตัวอย่างที่ผมเตรียมตัวมาเนาะคุณสามารถนำไป adapt หรือว่าไปปรับได้นั่นเองซึ่งนั่นแหละอันนี้คือหลักการในการเตรียมจุดแข็งจุดอ่อนนั่นเองเนาะถัดมาเรามาดูเรื่องของคุณเคยมีประสบการณ์กับสายงานนี้ไหมเวลาที่คุณตอบคุณบอกว่าบางทีถ้าคุณไม่มีคุณก็ไม่ตอบไปตรงๆเลยครับต้องบอกตรงว่าผมไม่ค่อยแนะนำว่าให้คุณตอบว่าคุณไม่มีให้คุณตอบว่าคุณ
มีประสบการณ์แต่อาจจะไม่ในสายนี้ก็ได้เช่นตอนนั้นผมไม่เคยทำพาร์ทไทม์เงี้ยผมก็บอกตรงว่าผมผมเคยมีประสบการณ์ในสายงานด้านของผมจะไม่ตอบว่าไม่มีนึกออกปะเพราะว่าถ้าคุณตอบว่าไม่มีแสดงว่าเขาคิดในหัวเลยว่าโอเคไอเด็กนี้จะรอดไหมวะแต่เราจะตอบเช่นแบบเลี่ยงตอบไปอย่างอื่นแทนเช่นผมเคยมีโอกาสที่ไปทำงานด้านของมหาลัยไปเป็นเด็กเสิร์ฟไปเป็นแบบคนที่เขาดูแลด้านของแบบบริเวณงานอีเวนต์หรืองานต่างๆซึ่งตรงนี้มันมีส่วนช่วยทำให้ผมเคยมีประสบการณ์ด้านการเป็นเด็กเสิร์ฟหรือการบริการคนต่างๆนั่นเองหรือแบบประสบการณ์ที่ผมเคยไปเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารที่คุณแม่ของผมซึ่งจริงมันไม่ใช่พาร์ทไทม์ถูกไหมเพราะผมไม่ได้เงินแต่เราเคยมีประสบการณ์ผมเชื่อว่าทุกคนมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ขอให้มันรีเลทกับงานของคุณนิดๆหน่อยๆก็พอครับให้เขารู้สึกว่าคุณมีประสบการณ์ด้านการบริการคุณมีประสบการณ์ด้านเคยทำงานจริงๆแค่นั้นก็พอแล้วครับผมไม่ได้แนะนำให้คุณตอบว่าไม่มีนะนึกออกไหมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาไปว่าให้คุณตอบว่ามีแต่ให้ตอบสิ่งที่มันเกี่ยวข้องก็พอหรือถ้ามีที่เกี่ยวข้องเลยแบบตรงๆก็ตอบไปตรงๆไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าเอาให้มันตรงๆไปเลยดีที่สุดถัดมาเราจะมาคุยเรื่องของวิธีการเตรียมกรณีศึกษากรณีศึกษาที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้เนาะไม่ว่าจะเป็นคำถามว่าคุณรู้ไหมว่าบริษัทนี้เนี่ยยอดขายมากที่สุดเท่าไหร่ต่อวันต่อเดือนหรือคุณลองประมาณดูได้ไหมว่าแบบวันละกี่บาทเช่นอุบัติอย่างเงี้ยผมประมาณวันละ 50,000อะไรเงี้ยก็ใกล้เคียงกับที่เขาบอกนะอุบัติทำเงินได้เยอะจริงๆนะผมพูดตรงแต่อย่าลืมว่าเขามี cash flow เขามีค่าวัตถุดิบเนี่ยนี่คือ 50,000 คือ revenue อาจจะเป็น1,500,000ต่อเดือนก็จริงแต่ revenue จริงๆ margin ที่เขาได้จริงแบบแค่ 30-40% เองนึกออกปะซึ่งตรงนี้แหละมันเป็น margin ของบริษัทซึ่งยอดขายเยอะเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันต้องแบบลองคิดเรื่องของกำไรพอไปครับพอดีว่าผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็เลยคัดจมูกนิดนึงทีนี้เรามาต่อเงินเดือนที่คุณคาดหวังล่ะผมก็เตรียมมาเลยครับว่าคุณลองเสิร์ชตลาดดูครับว่าพาร์ทไทม์ที่คุณทำหรือบริเวณระแวกที่คุณทำเนี่ยเขาได้เงินเดือนเท่าไหร่กันบ้างอันนี้คุณก็ไปทำรีเสิร์ชมาก่อนเลยครับมันง่ายมากในการทำรีเสิร์ชตรงนี้คุณอาจจะบอกว่าโอเคครับผมต้องการเงินเดือนเรนจ์อยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาทอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าเป็นพาร์ทไทม์ตอนนี้ผมอาจจะต้องการที่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 ครับคุณตอบไปเลยครับไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องอายเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ไปคิดต่ออยู่ดีนึกออกไหมใช่ถัดมาคือถ้าสมมติเขาถามว่าคุณเห็นตัวเองยังไงในอีก5 ปีตรงนี้เนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาเริ่มถามแนวคิดแหละตอนนี้เขาจะเริ่มถามแนวคิดแล้วก็เข้าสู่โหมดที่เรียกว่าคุณทำงานกับเขาไหวไหมอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเขาถามว่าคุณทำงานกับคุณเห็นตัวเองอีก5 ปียังไงเราก็เล่าเลยครับว่าผมเห็นตัวเองที่ผมทุ่มเทเพื่อให้ทำงานและทำให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นผมอยากทำให้คุณพ่อคุณแม่สบายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตครับซึ่งส่วนตัวแล้วในอีก5 ปีผมตั้งใจว่าจะมีการเรียนต่อปริญญาโทกับปริญญาเอกเพิ่มเติมเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของผมพัฒนาขึ้นไปได้มากกว่านี้ครับเห็นไหมถ้าคุณมั่นใจคุณตอบได้คุณรู้ว่าคุณจะตอบอะไรนี่ผมยังไม่ได้เตรียมตัวมาดีมากแต่ผมรู้ว่าผมเคยตอบยังไงนะก่อนอันนี้เนาะซึ่งคร่าวๆคือนี่เป็นสิ่งที่ผมเตรียมตัวตอนที่ผมไปสัมภาษณ์โอเคไหมซึ่งมันจะเป็นคำถามที่ผมเตรียมตัวสำหรับการที่ผมไปตอบคำถามหรือว่าเตรียมตัวต่างๆถัดมาคือการแต่งตัวให้ดีตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยคุยลึกเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันการเตรียมตัวที่ดีการแต่งตัวที่ดีการใส่เสื้อคุณจะใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงขายาวไปก็ได้ครับนึกออกปะแต่อย่าใส่กางเกงสแล็กกางเกงแบบกางเกงฉีกเยอะๆยีนอะไรเงี้ยแค่ใส่เสื้ออาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อมีปกเสื้อแขนยาวเสื้อมหาลัยชุดมหาลัยก็ได้ครับหรือคุณใส่เสื้อธรรมดาแบบเสื้อยืดสีขาวใส่ชุดให้เรียบร้อยใส่รองเท้าผ้าใบแค่นั้นใส่จุกในเห็นไหมมันก็ดูดีละนึกออกปะซึ่งมันคือการที่แต่งตัวให้ดีใช่ครับมันไม่ได้มีอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งคุยกันตรงๆหรือคุยแบบตัวต่อตัวหรือคุยแบบซูมเงี้ยบางทีผมก็มีโอกาสได้อินเตอร์วิวแบบซูมเหมือนกันของ The Library นั่นเองซึ่งการแต่งตัวให้ดีก็เป็นปัจจัยสำคัญอีกอันหนึ่งที่ทำให้คุณมีโอกาสได้งานนั่นเองโอเคไหมอันนี้เป็นปัจจัยที่ผมไม่ค่อยอยากให้คุณพลาดเพราะมันง่ายมากโอเคไหมแค่แต่งตัวให้ดีเฉยถัดมาเราจะมาคุยเรื่องของการ be on time ตรงนี้สำคัญที่สุดเลยนะสำคัญกว่าการที่คุณเตรียมคำถามสำคัญกว่าทุกเรื่องเลยคือคุณต้อง be on time ถ้าคุณไปไม่ตรงเวลาคุณตัดเสียงคุณไปแล้วเกือบ 40% คุณไม่ให้เกียรติเขาเพราะสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือว่าคุณทำให้เขา impress กับสิ่งที่คุณเกิดขึ้นอันนี้ผมชอบมากเลยภาพมันตลกดีคุณทำให้เขา impress จากการที่คุณไปก่อนเวลาเพราะสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่าถ้าคุณไปก่อนเวลาแสดงว่าคุณไปตรงเวลาแต่ถ้าคุณไปตรงเวลาแสดงว่าคุณมาสายแต่ถ้าคุณมาสายแสดงว่าคุณไม่ให้เกียรติเขาอันนี้เป็นคำพูดของคุณรูปเบลมานะซึ่งผมเอามาใช้กับชีวิตของผมตลอดเวลาเลยบางทีเรื่องเรียนผมอาจจะไปสายบ้างแต่ผมไม่ได้สนใจเพราะผมไม่ได้ให้เกียรติเขาถูกไหม
ผมไม่ได้ให้ความสำคัญแต่เมื่อไหร่ที่สิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญคุณต้องมาก่อนเวลาไม่ว่าจะเป็นการเจอแฟนการเจอคุณพ่อคุณแม่การนัดหมายต่างๆการเจอเพื่อนการมาก่อนเวลาเป็นการให้เกียรติเขาแล้วเป็นการมาแล้วมันคือสิ่งที่เรียกว่าตรงเวลาไปก่อนเวลาของผมคือการตรงเวลาแต่ถ้าคุณมาตรงเวลาแสดงว่าคุณมาสายแต่ถ้าคุณมาสายจริงๆอ่ะมาเลทแสดงว่าคุณไม่ให้เกียรติเขาเช่นตอนผมสัมภาษณ์อ่ะมีคน2 คนมาสัมภาษณ์กับผมนะแต่เขาคือผมแล้วก็เขาถูกไหมผมมาก่อน15 นาทีแล้วเข้ามาเลทประมาณ15 นาทีแค่จุดนี้ทำให้ผมมีโอกาสได้สักแล้วผมได้งานนะตอนนั้นนะเขาไม่ได้งานเพราะอะไรเพราะเขาแค่มาสายบวกกับเขาไม่ได้เตรียมตัวกับคำถามที่เขาเตรียมมาใช่ปะแค่คุณเตรียมตัวคุณมาก่อนเวลาคุณแต่งตัวดีแล้วคุณพูดอย่างมั่นใจเนี่ยผมว่าแทบจะ 80-100% ที่คุณจะได้งานแล้วเขาแค่ดูว่าคุณโอเคกับงานหรือเปล่าคุณผ่านกับงานที่คุณจะโอเคไหมแบบคุณเตรียมรีเสิร์ชมาอย่างดีคุณเตรียมคำถามที่คุณจะต้องเจอมาอย่างดีคุณรู้ว่าแต่ละอย่างคุณต้องตอบยังไงจุดแข็งจุดอ่อนประสบการณ์ของคุณการแนะนำตัวหรือว่าการที่คุณเจอเคสต่างๆเคสสตัดดี้การเตรียมกรณีศึกษาต่างๆถ้าคุณเตรียมตัวมาดีแล้วคุณมาก่อนเวลาอีกผมจะบอกตรงๆเลยว่ายังไงคุณก็ได้งานนั้นแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ได้อินเทอร์วิวคือเข้ามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนึกออกไหมมันถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้คุณพลาดการเป็นอินเทอร์วิวเพราะว่าถ้าคุณอินเทอร์วิวได้ดีไม่ว่างานอะไรคุณก็ได้แน่นอนครับทีนี้สุดท้ายเลยครับผมแค่อยากจะสื่อให้ฟังว่าวิธีการที่คุณจะสงบจิตแล้วก็สงบใจให้มั่นใจเนี่ยมันมีคำพูดเดียวเลยนะที่ผมอยากสอนคุณก็คือความมั่นใจทุกอย่างเกิดมาจากการสะสม stack habit นั่นเองยิ่งคุณสะสมนิสัยของคุณที่มันดีมากเท่าไหร่ความมั่นใจของคุณจะมากขึ้นเท่านั้นเหมือนผมอย่างนี้ผมจะมั่นใจได้ยังไงเพราะผมรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปในแต่ละวันและผมทำมันทุกวันเป็นแฮบบิตที่ผมทำมี to do list มี Google Calendar ที่ผมนั่งทำมันคือสิ่งที่ผมทำทุกวันสิ่งที่ทำจนเป็นนิสัยเช่นผมบอกว่าผมจะเก็บที่นอนทุกวันผมก็เก็บมันทุกวันผมพูดกับตัวเองและผมทำมันผมจะออกไปยิมผมก็ไปยิมทุกวัน 6-7 วันต่อสัปดาห์ผมพูดและผมทำผมกินดีผมบอกว่าโอเคจะกินแค่โปรตีนตอนเที่ยงอาจจะมีกินน้ำตาลบ้างตอนระหว่างแบบทำงานเพราะผมบอกกับตัวเองว่าผมจะกินแค่โปรตีนผมบอกแล้วผมทำคุณตัดสินใจว่าคุณบอกแล้วคุณทำนี่แหละวิธีการสร้าง confidence วิธีการสร้าง confidence ที่มั่นใจที่สุดและดีที่สุดคือการที่คุณพูดแล้วคุณทำตามที่คุณพูดอันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยที่ผมอยากจะมอบให้คุณได้ผมไม่รู้ว่าวิธีไหนจะดีไปมากกว่านี้แล้วถ้าคุณทำพูดผิดครับถ้าคุณพูดแล้วคุณทำในสิ่งที่คุณพูดสิ่งนั้นแหละมันจะทำให้คุณมีความมั่นใจและทำให้คุณอินเตอร์วิวคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีแบบผมมั่นใจได้แน่นอนว่าถ้าคุณเตรียมพร้อมครบทุกอย่างที่ผมพูดต้องทำตามในสิ่งที่ผมบอกไม่ว่าอินเตอร์วิวไหนผมเชื่อว่าคุณก็จะผ่านไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนถึงคุณไม่ได้ไม่เป็นไรครับแต่ทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าคุณเพิ่มความมั่นใจคุณเตรียมตัวมาดีขึ้นคุณพัฒนาขึ้นคุณมั่นใจในการพูดมากขึ้นในแต่ละคำถามซึ่งตรงนี้แหละคือวิธีการที่คุณจะสัมภาษณ์ให้เป็นแบบ professional ได้โอเคไหมผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีทุกคนนะครับผมเกมนะครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของการ deal with boss เนาะตอนนี้จะเป็นคลิปของการผมตั้งใจอยากจะลองดูว่ามันเป็นยังไงทุกคนโอเคไหมกับภาพที่การจัดแสงจัดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าจริงๆก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยอันนี้ผมแค่อยากจะลองดูนะว่าอันนี้เพื่อนๆโอเคแล้วหรือเปล่ากับแสงแล้วก็ภาพที่เห็นหรือว่าเสียงอะไรเงี้ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเขาเรียกว่าอะไรคอมเมนต์ดูก็ได้ครับว่าเสียงแล้วก็วิธีการที่ผมพูดเนี่ยโอเคหรือเปล่าเนาะยังไงก็ฝากด้วยนะครับทุกคนงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเราจะมาเริ่มด้วยท็อปิกนี้กันเลยก็คือวิธีการที่คุณจะดีลกับบอสแล้วก็ทีมเนาะนี่เป็นเทคนิคที่ผมใช้ในการที่ผมพยายามกันกรองแนวคิดแล้วก็วิธีการทั้งหมดที่ผมใช้ในการที่ผมดีลกับหัวหน้าในการดีลกับคนที่เป็นทีมต่างๆเนาะเพราะว่าผมคิดว่าการที่คุณสามารถจัดการหรือว่าวิธีการที่คุณจะสามารถคุยทำให้แบบสารสัมพันธ์กับคนที่เป็นหัวหน้าหรือคนที่เป็นทีมได้เนี่ยมันทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นแล้วทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นเนาะเวลาที่คุณอยากไปทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าผมพูดตรงๆอย่างนี้ครับว่าการที่คุณสามารถที่จะแบบดีลกับบอสได้มันเป็นเทคนิคที่ผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนึงที่ผมชอบมากเลยก็คือวิธีการคุยเล่นกับผู้คนวิธีการที่ทำให้คุณรู้ว่าการคุยเล่นกับบอสและทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นทำให้เขาไว้ใจคุณมากขึ้นแล้วทำให้คุณผมต้องบอกว่าผมเป็นคนที่เป็น introvert มากๆและผมไม่ชอบที่จะต้องไปคุยกับคนที่ไม่รู้จักแต่ผมต้องทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นนั่นเองซึ่งนี่แหละเราจะมาคุยกันเนาะ
แต่ทีนี้ผมจะแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่เนาะโอเคไหมหัวข้อแรกเราจะมาคุยถึงวิธีการจัดการกับบอสก่อนโอเคไหมอันนี้คือหัวข้อใหญ่แบ่งเป็น2หัวข้อแรกคือดีลกับบอสส่วนอีกข้อนึงคือการดีลกับทีมคือการดีลกับเพื่อนที่ทำงานรุ่นพี่หรือว่าคนที่เป็นเชฟหรือว่าใครก็ตามเนาะที่เขาแบบเป็นรุ่นพี่ของคุณเนาะนี่ก็จะเป็น2ท็อปิกใหญ่ๆวันนี้อาจจะคุยกันนานหน่อยเนาะอาจจะคุยกันแบบ40-50 นาทีแต่ว่าผมอยากให้คุณเข้าใจวิธีการที่คุณจะรับมือกับทั้ง2ประเภทนี้คนทั้ง2ประเภทนี้เนาะทีนี้ผมต้องบอกก่อนครับว่าจริงๆมันมีคลิปนึงที่ผมได้สอนวิธีการที่คุณรับมือกับลูกค้าที่ไม่ดีไปแล้วเนาะในเรื่องของแนวคิดในการจัดการกับคนที่เป็นลูกค้าที่ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นแนวคิดที่ผมอยากให้คุณลองไปดูก่อนก็ได้ครับว่าถ้าสมมติว่าคุณเจออยู่ตอนนี้หรือว่าคุณไม่โอเคอะไรเงี้ยซึ่งมันอยู่ในคอร์สของ Genesis Mindset เนาะซึ่งเป็นคอร์สที่ผมอยากให้ทุกคนดูก่อนที่จะมาเข้า Part Time Job จะมาเข้า Editing Course หรือว่าจะมาเป็นติวเตอร์ก็ตามผมอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ไปดูก่อนเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างสำคัญมากเพราะว่าแนวคิดถ้าคุณผิดแต่เริ่มแต่แรกก็ตามเนี่ยวิธีไม่ว่าคุณทำอะไรมันก็มีโอกาสที่สำเร็จยากเนาะโอเคไหมงั้นเรามาคุยกันดีกว่าวิธีการ deal with boss อันดับแรกเลยคือผมอยากให้คุณเข้าใจในมุมมองเขาก่อนว่าทำไมเขาถึงยังไม่ไว้ใจคุณขนาดนั้นเพราะคุณยังเป็นมือใหม่หรือเปล่าเพราะคุณยังไม่ได้เป็นมืออาชีพในการทำงานหรือเปล่าเพราะคุณยังทำงานไม่คล่องหรือเปล่าคุณยังรับมือกับ handle กับสถานการณ์ที่มันกดดันไม่ได้หรือเปล่าซึ่งเราต้องเข้าใจในมุมมองเขาให้ได้ว่าเขาต้องการอะไรจากเราวะเขาต้องการให้เราเก่งอะไรขึ้นถัดมาคือเราต้องเป็นคนที่เป็น be proactive ต้องทำสิ่งที่เกินความคาดหมายเขาทำในสิ่งที่เขาไม่คิดว่าเราจะทำเช่นตอนนี้ผมทำร้านอาหารอยู่ใช่ไหมที่ปาเด็กเนี่ยผมทำในสิ่งที่เกินความคาดหมายก็คือผมแทบจะจัดเรียงทุกโต๊ะให้ตรงกันเป๊ะจัดเรียงตรงบริเวณทุกที่บริเวณตรงแบบที่วางขยะเวลาเขาใส่เศษไก่เนี่ยหรือว่าเขาใส่จานช้อนซ่อมใส่คิวต่างๆผมรู้เลยว่าโอเคตรงนี้ขาดปากกาตรงนี้ขาดใบเขียนคิวตรงนี้ขาดอะไรเงี้ยซึ่งมันคือสิ่งที่เรียกว่าการที่คุณเตรียมตัวสิ่งที่คุณพร้อมที่จะเจอกับสิ่งที่คุณไม่คาดคิดอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้แหละคือคุณสามารถที่จะวางแผนก่อนได้ทำในสิ่งที่เขาไม่คาดคิดว่าคุณจะทำในสิ่งที่คนปกติเขาไม่ทำคนปกติเขาคงไม่จัดโต๊ะให้มันตรงเป๊ะตัวปกติคนทั่วไปเขาคงไม่แบบไม่มากวาดขยะทั้งที่ยังไม่ได้ถึงเวลาเลิกงานแต่ผมทำเพราะมันทำในสิ่งนี้คนอื่นเขาไม่ทำแต่ผมทำนี่คือการทำในสิ่งที่เกินความคาดหมายนั่นเองถัดมาคือวิธีการ communicate การสื่อสารการวิธีการ handle กับการเวลาคุยกับหัวหน้าบางครั้งหัวหน้าเขาก็ไม่โอเคกับงานของเราบางครั้งเขาไม่โอเคกับงานที่เกิดขึ้นแต่เราต้องบางทีเรายอมรับครับแต่บางทีเราอาจจะคุยกันเวลานอกเวลางานบางทีแบบคุยแบบตรงไปตรงมาว่าพี่ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันปรับดีกว่าไหมถ้าผมย้ายตรงนี้มาตรงนี้จะทำให้งาน work flow ดีขึ้นผมย้ายได้ไหมพี่อะไรเงี้ยคือเราคุยแบบพี่น้องนึกออกไหมตรงนี้แหละถัดมาคือเรา handle conflict คือปัญหาที่เกิดขึ้นหรือเรื่องที่ไม่คาดคิดเยอะมากตอนระหว่างผมทำงานซึ่งอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็น conflict เยอะมากก็คือปัญหาเรื่องไอแมลงสาบในร้านอาหารซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะมีนะเว้ยแบบร้านอาหารปกติมันจะมีแมลงสาบได้ไงวะคือมันเคยมีเว้ยผมจะไม่บอกว่าร้านอะไรโอเคไหมมันเป็นร้านอาหารร้านนึงที่ผมเคยทำซึ่งใครจะไปคิดว่ามันจะมีแมลงสาบวะนึกออกปะซึ่งตรงนี้แหละผม handle วิธีการแบบผมต้อง handle ผมเกลียดแมลงสาบมากเลยผมก็แบบไปจัดการมันแบบสุดท้ายต้องจัดการมันเพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ต้องดูแลแล้วก็ให้ความสำคัญกับเขานะผมจะไม่พูดชื่อร้านแล้วก็ผมแค่อยากจะบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ผมเจอมันเป็นอะไรที่เกิดเรื่องที่มันไม่คาดคิดเกิดขึ้นซึ่งผมต้องจัดการเนาะเป็นเรื่องตลกอะไรเงี้ยที่ผมไม่คิดว่าผมต้องมาจัดการกับเรื่องอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าแบบอันนี้คือทั้งหมดเนาะที่เราดีลกับบอสถัดมาคือเราจะดีลกับทีมวิธีการที่เราจะจัดการกับหรือว่าคุยกับทีมนั่นเองคืออันดับแรกเลยสำคัญที่สุดคือการที่คุณ build trust กับ respect การสร้างความเชื่อใจและความเคารพให้กับคนที่เป็นพี่น้องให้กับคนที่เป็นรุ่นพี่ให้กับคนที่เป็นเพื่อนที่ทำงานด้วยกันคุณต้องสร้างความเชื่อใจซึ่งผมจะสอนให้ฟังว่าคุณจะสร้างสิ่งเหล่านั้นได้ยังไงถัดมาคือการ communicate openly คือการที่คุณพูดคุยตรงไปตรงมาคุยตรงๆเลยว่าโอเคผมไม่โอเคตรงนี้นะผมอยากจะให้คุณพัฒนาตรงนี้นะแต่เราคุยกันตรงๆครับเราพูดตรงๆเลยว่าโอเคเราไม่โอเคตรงนี้เราจะพัฒนาตรงนี้ยังไงได้บ้างซึ่งจุดนี้แหละคือผมจะสอนให้คุณวิธีการ communicate โอเคไหมถัดมาคือผมจะสอนวิธีการทำเป็นตัวอย่างจริงๆแล้วการเป็นตัวอย่างเนี่ยมันคล้ายๆกับการทำให้บอสเขาพอใจเรามากๆการที่คุณจะเป็นตัวอย่างได้แสดงว่าคุณต้องทำให้คนที่เป็นหัวหน้าหรือบอสของคุณพอใจนั่นเองซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นเทคนิคที่ผมชอบมากมันเป็นอะไรที่เหนื่อยกว่าแต่มันคุ้มค่ากว่าในระยะยาว
โอเคไหมนี่คือทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้เนาะอาจจะใหญ่หน่อยเพราะว่ามันมี2ท็อปิกใหญ่ๆถูกไหมแต่ว่าผมอยากให้คุณเข้าใจจริงๆเพราะว่าปัญหานี้ผมเคยเจอถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็น introvert เหมือนผมหรือเป็นคนที่ไม่กล้าเข้าสังคมไม่กล้าที่จะคุยกับคนคุณก็สามารถทำได้โอเคไหมนี่ก็ YouTube กับ Instagram ของผมนะครับก็สามารถไปติดตามได้โอเคไหมหรือว่าแม้กระทั่งวิธีการแชร์คอร์สสามารถแชร์คอร์สได้เลยเพราะแชร์คอร์สนี้จะทำให้เพื่อนของคุณได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยกันวอร์นิ่งเหมือนเดิมครับคอร์สนี้สำคัญมากเพราะว่าการจัดการกับหัวหน้าของคุณการจัดการกับลูกน้องเนี่ยมันจะช่วยชีวิตคุณง่ายขึ้นโปรที่เหมือนเดิมครับ 1.5 หรือคูณ 2ก็ได้โอเคไหมทีนี้เรามาดูกันดีกว่าวิธีการดีลกับบอสเราจัดการกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยังไงคำพูดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือ do not let the behavior of others destroy your inner peace ทำไมผมต้องพูดเกี่ยวกับเรื่อง peace หรือว่าความสงบขออนุญาตแปลก่อนนะครับ do not let behavior คืออย่าทำให้นิสัยอย่าให้ทำให้พฤติกรรมของใครบางคนหรือสิ่งบางอย่างที่เป็นเพื่อนรอบข้างที่คุณทำงานด้วยมาทำลายความรู้สึกหรือความสงบในจิตใจของคุณทำไมผมถึงใช้คำพูดว่าความสงบเพราะทุกครั้งที่คุณเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันไม่คาดคิดเกิดอะไรบางอย่างที่คุณไม่พอใจจงมีสติจงสงบเพราะว่าสิ่งต่างๆมันบางครั้งคุณอาจจะทำดีมากคุณอาจจะทำให้เขาพอใจมากแต่สุดท้ายเขาก็ไม่โอเคกับคุณนึกออกไหมมันไม่มีอะไรที่มันพอใจไปเสมอฉะนั้นอย่าไปสนใจครับทำในส่วนที่คุณสามารถทำได้เลือกที่จะทำในส่วนที่คุณจะมีความสงบในช่วงคุณเลือกที่จะมีสติในชีวิตของคุณในการทำงานต่างๆโอเคไหมอันนี้เป็นคำพูดของคุณดาไลลามะนะครับทีนี้งั้นเรามาเริ่มจากหัวข้อแรกของการ deal with boss กันก่อนการจัดการหัวหน้าเข้าใจมุมมองเขาก่อนเข้าใจมุมมองของผู้จัดการแล้วทีนี้มุมมองผู้จัดการมีอะไรบ้างล่ะอันดับแรกเลยครับผู้จัดการเขาดูที่ responsibility เป็นอันดับแรกหน้าที่ของคุณทำงานได้ดีแค่ไหนคุณบริการดีแค่ไหนคุณรับมือกับลูกค้าได้มากแค่ไหนคุณรู้วิธีการจัดการกับเพื่อนร่วมงานได้ดีแค่ไหนซึ่งผมจะคุยหลังจากนี้นั่นเองหรือว่าคุณรู้วิธีการแบบมาตรงเวลาหรือเปล่าวิธีการที่คุณจะดูแลเรื่องของบริการลูกค้าได้ดีแค่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งมันคือ responsibility หรือหน้าที่ที่คุณต้องทำมันมีตั้งแต่ผมสอนเกี่ยวกับเรื่องของ interview ถูกไหมคุณเข้าใจ job description หรือรายละเอียดที่คุณจะต้องทำในแต่ละงานอยู่แล้วถูกไหมซึ่งตรงนี้แหละคือเขาดูเรื่องของ responsibility เป็นอย่างแรกเสมอสำคัญที่สุดเลยนะคุณต้องดูว่า responsibility หรือความรับผิดชอบของคุณคืออะไรโอเคไหมถัดมาคือเรามาคุยเรื่องของการ communicate การ communicate เนี่ยคือหลักๆคือวิธีการสื่อสารตั้งแต่การคุยกับลูกค้าการคุยกับพี่ที่ทำงานการคุยกับเพื่อนที่ทำงานและที่สำคัญคือการคุยกับหัวหน้ารู้วิธีการจัดการกับเขารู้วิธีการคุยกับเขารู้วิธีการที่เราจะให้เกียรติและ humble หรือถ่อมตนนั่นเองไม่เย่อหยิ่งเราเก่งได้แต่อย่าเก่งเกินหน้าเกินตาเป็นหลักการใน 48 Law of Power นะถ้าคุณมีโอกาสได้ไปอ่านหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ดีมากๆครับที่ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปอ่านก็สามารถไปซื้อได้นั่นเองถัดมาคือคุณต้องเข้าใจในมุมมองของ performance กับ responsibility จะมีความแตกต่างกันนิดนึงครับเพราะว่า performance คือการที่คุณทำได้ดีมากกว่า performance คือประสิทธิภาพในการทำงานของคุณยิ่งถ้าคุณทำประสิทธิภาพได้ดีมากแค่ไหนคุณทำได้มากกว่าสิ่งที่เขาต้องการมากแค่ไหนตรงนี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่าเกินความคาดหมายคือสิ่งที่เกินในสิ่งที่เขาต้องการเกินในสิ่งที่เขาอยากได้นั่นคือ performance ฉะนั้นเนี่ย3มุมมองสำคัญเลยคือ responsibility ความรับผิดชอบ communication การสื่อสารให้ดีและสุดท้ายคือ performance คือการที่คุณมีประสิทธิภาพในการทำงานคุณรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรที่คุณทำมาแล้วหัวหน้าต้องการคุณพอจะดูออกถ้าคุณอยู่กับเขาไปเรื่อยถูกไหมงั้นทีนี้เราจะมาคุยกันต่อเราจะมาคุยกันว่าแล้วคุณจะทำยังไงล่ะหลักการนี้คือการเป็น be proactive ตรงนี้เนี่ยโหสำคัญมากถ้าคุณเคยดูเรื่องใน Genesis Mindset ที่ผมพูดคือการเป็นแนวคิดการเริ่มต้นเป็นหัวข้อแรกและสิ่งที่ผมอยากจะพูดก่อนเลยคือคุณต้องเป็นคน proactive ชีวิตของคุณจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยถ้าคุณไม่ได้เป็นคน proactive คุณไม่ได้ลงมือทำด้วยตัวคุณเองคุณไม่ได้ทำในสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคุณถ้าคุณรอ reactive รอสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันรอว่าแบบลองทำไปเรื่อยๆลองทำมันไม่มีอะไรดีขึ้นครับคุณต้องเป็น proactive คุณต้องเลือกที่จะตัดสินใจว่าทำแล้วนะเลือกแล้วนะลองแล้วนะล้มแล้วนะพลาดแล้วนะแพ้แล้วนะชนะแล้วนะนั่นแหละคือ be proactive นี่ความหมายที่แท้จริงของมันซึ่งผมนี้ก็อยากให้ฟังคือตอนที่
อันนี้คือผมไปมีโอกาสได้ไปก๊อปปี้ในภาพมาเนาะในอินเทอร์เน็ตผมชอบภาพนี้ตรงที่ว่าเขาสัมภาษณ์เขาพูดกับเขาพรีเซนต์จะเห็นความชิลของเขาไหมจะเห็นความเห็นแค่สายตาเห็นที่เพื่อนเขาสนใจในงานเห็นที่เพื่อนเขาจะเห็นว่าเขามีความมีเสน่ห์ออกมาจากการที่เขาแค่พรีเซนต์อ่ะเพราะเขามั่นใจเขาอกผายไหลพึงเขาแบบมีสายตาที่คิดว่าความรู้สึกของผมมันบอกได้เลยว่าเขามั่นใจในการพรีเซนต์เขารู้ว่าแต่ละครั้งในการพรีเซนต์เขารู้ว่าเขาจะพูดอะไรซึ่งการที่คุณมีสกิลนี้การพรีเซนต์เป็นอีกสกิลที่สำคัญมากในการที่คุณมีนั่นเองซึ่งทีนี้ผมอยากจะสื่อจริงๆจากภาพนี้คืองานคือเพื่อนสนิทของผมครับงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากในหนังสือ The Richest Man in the Babylon เนี่ยเขาบอกเอาไว้เลยว่างานคือเพื่อนสนิทงานจะสอนให้คุณรู้ว่ามันจะไม่มีวันทิ้งคุณไปทุกๆวันที่กรุงโรมสร้างขึ้นมันใช้เวลาและคุณจะพูดกับผมว่างานไม่ใช่เพื่อนของคุณอย่างนั้นเหรอทั้งที่วันที่คุณสำเร็จคุณกลับดีใจทุกๆเมจิกที่เกิดขึ้นทุกๆเวทมนต์ที่คุณต้องการมันเกิดมาจากงานที่คุณเกลียดที่คุณทำและงานนั้นมันคือเพื่อนสนิทของผมไม่สนใจว่าคุณจะพูดยังไงแต่ผมเชื่อว่าถ้าคุณสามารถให้งานเป็นเพื่อนสนิทของคุณได้ชีวิตของคุณจะดีขึ้นมากเลยครับไม่รู้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีแต่คุณน่าจะพอเข้าใจในสิ่งที่ผมจะสื่อเนาะถัดมาคือการที่เราจะ communicate effectively คือการที่เราสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาความหมายของการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาคืออะไรเรามาดูกันดีกว่าวิธีการที่คุณจะสื่อสารกับตรงไปตรงมาคือการที่คุณเข้าใจในมุมมองเขาคุณเข้าใจว่าโอเคผู้หญิงคนนี้ถูกไหมคุณเข้าใจว่าเขาเจอปัญหาอะไรคุณเข้าใจว่าสมมติว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่เขามาทำงานพาร์ทไทม์หลังคุณแล้วเขาไม่รู้เขาต้องทำอะไรแล้วคุณสอนงานเขาคุณช่วยเหลือเขาในการที่คุณคุยกับคนที่เป็นผมมีคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าแม่เนาะในร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งผมชอบตรงที่ว่าแม่สอนผมทุกอย่างเลยตั้งแต่ผมปั้นตัวโอนิกิริไม่ใช่โอนิกิริถือว่าผิดปั้นข้าวปั้นอย่างเงี้ยปั้นรายละเอียดต่างๆซึ่งแบบผมชอบมากแล้วผมมีโอกาสได้ฝึกทอดไก่ฝึกที่จะทำเมนูข้าวหน้าต่างๆทำข้าวของแบบข้าวญี่ปุ่นวิธีการทำต่างๆซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าการที่เราคอมมิวนิเคชได้คือการถามให้เป็นการเข้าใจเขาการช่วยเหลือการมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เขาชีวิตของเขาดีขึ้นนั่นเองนึกออกไหมซึ่งมันเป็นหลักการในการคอมมิวนิเคชซึ่งถ้าผมแนะนำอย่างยิ่งเนาะการที่คุณจะคอมมิวนิเคชได้หนังสือนี้ผมแนะนำมากเลยครับอย่าเป็นคนเก่งที่คุณไม่เป็นหนังสือเล่มนี้ทำให้ผมเรียนรู้ที่จะคุยเป็นรู้ที่จะคุยกับคนอ่ะเพราะการคอมมิวนิเคชจะเห็นว่า3อย่างใช่ไหม responsibility communication แล้วก็ performance ถูกไหมคอมมิวนิเคชเนี่ยเป็นอีกปัจจัยมากที่หัวหน้าจะดูคุณความสามารถที่เขาจะดูว่าคุณคุยเก่งแค่ไหนคุณสามารถคุยและเข้าที่กับทีมได้มากแค่ไหนซึ่งหนังสือเล่มนี้จะตอบโจทย์นั้นแล้วถ้าคุณมีโอกาสได้อ่านนะผมจะบอกเลยว่ามันช่วยเหลือชีวิตคุณได้มากเลยอ่ะแบบคุณจะคุยกับคนเก่งขึ้นคุณจะรู้วิธีการแบบเข้ากับคนถามคนว่าโอเคเป็นยังไงบ้างแบบรู้วิธีการคุยกับคนโคเมสเซจแบบคุยทักทายการคุยเช่นแบบแทนที่คุณจะบอกว่าเฮ้ยเพื่อนไปล้างจานให้หน่อยดิแล้วที่เราจะพูดอย่างนั้นเราพูดว่าอะไรเฮ้ยมึงจะล้างจานหรือว่าจะทิ้งขยะดีขออภัยครับที่พูดว่ามึงคุณจะล้างจานหรือคุณจะทิ้งขยะเห็นปะนี่คือหลักการง่ายๆแทนที่จะให้เขาทำอะไรเพราะไม่ว่าเขาทำอะไรเราก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่นึกออกไหมคือถ้าเขาจะทิ้งขยะก็ทิ้งไปเราก็ล้างจานแต่ถ้าเขาไม่ทิ้งแต่เขาจะเลือกล้างจานเราก็ไปทิ้งขยะสุดท้ายแล้วคือเราสามารถทำให้เขาทำได้เลยตอนนั้นเพราะเขาตัดสินใจนึกออกไหมมันเป็นหลักการในงานที่หนังสือเล่มนี้ก็สอนคุณและมีหนังสือและมีเทคนิคมากมายที่หนังสือเล่มนี้จะสอนคุณได้ซึ่งผมแนะนำอย่างยิ่งถ้ามีโอกาสนะครับก็สามารถไปหาอ่านได้โอเคไหมทีนี้เรามาดูกันดีกว่าวิธีการ handle กับ conflict ขออนุญาตนะครับวิธีการ handle กับ conflict แบบ professional คือการรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิดแบบคุณเป็น professional เลยซึ่งเทคนิคที่ผมจะใช้เลยคือหลักการผมจะเล่าก่อนว่าตอนที่ผมทำงานโอปาเด็กอย่างเงี้ยมันมีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นที่มันแบบคอนฟลิกต์จริงๆหรือแบบเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันแฮนเดิลยากคือการที่ลูกค้าเต็มร้านเลยครับเห็นว่าเขาถ่ายมาคือลูกค้าแม่งเต็มร้านจริงๆอ่ะแบบลูกค้าเยอะมากแล้วก็แบบมีประมาณแบบ11โต๊ะแล้วแบบผมคนเดียวต้องรับมือแทบทั้งหมดอ่ะเคยวันนึงผมรับมือแบบคนเดียวแบบโต๊ะนึงเสิร์ฟ4เมนู10โต๊ะ40เมนูผมนั่งเสิร์ฟแบบโหตอนนั้นผมจำได้เลยว่าหัวหน้าผมต้องออกมาเสิร์ฟกับผมด้วยอะแบบตอนที่เขายืนอยู่ที่แคชเชียร์แบบเนี้ยพี่แคทเนี้ยที่เขายืนที่แคชเชียร์เขาเป็นหัวหน้าผมเนาะเขาก็แบบเขามาเสิร์ฟให้ผมเลยอะแบบนึกออกปะนั่นแหละคือตลกตรงที่ว่าแบบพ
ผมได้ทำงานที่นี่แล้วผมทำให้ความคาดหวังของเขาแบบสูงขึ้นอ่ะเขาดีใจที่เขาได้มีโอกาสได้มีผมในทีมเนี่ยข้างในร้านตอนนี้คือผมถ่ายตอนที่คนไม่ได้เยอะนะคือแบบในร้านคือแบบโอ้โหตอนนั้นอ่ะมีคนนั่งข้างหลังเต็มเอียดมีคนนั่งตรงข้างๆก็เต็มเอียดแล้วแบบผมต้องเสิร์ฟต้องเตรียมนี่เห็นปะที่วางอ่ะมันจะมีถังขยะแล้วก็มีใบจดเมนูถูกปะคุณต้องทั้งเก็บโต๊ะที่เขากินเสร็จแล้วรับใบเมนูมาแล้วก็ยื่นให้กับรับใบเมนูใช่ปะแล้วก็เอาไปยื่นให้พี่แคทเนี่ยที่เขายืนอยู่ที่แคชเชียร์เพื่อให้กดให้ไปอยู่หลังร้านแบบเป็นงานสั่งออเดอร์รวมไปถึงคุณต้องเสิร์ฟคุณต้องแฮนเดิลกับลูกค้าเช่นคุณสามารถแบบไปเสิร์ฟน้ำได้ก่อนถูกไหมคุณก็ต้องไปเสิร์ฟน้ำก่อนหรือว่าคุณสามารถที่จะแบบเตรียมพวกจานช้อนสำหรับการที่คุณจะไปเสิร์ฟให้เขาให้ได้แบบเตรียมไว้ก่อนเลยแบบ10 กว่าโต๊ะคุณต้องเตรียมล่วงหน้าไว้ก่อนเลยแบบเต็มโต๊ะรวมไปถึงคุณต้องแฮนเดิลกับการที่คุณต้องแบบไลน์แมนเต็มหน้าร้านช้อปปี้เต็มหน้าร้านหรือว่าแบบอะไรต่างๆซึ่งมันแบบนึกออกปะคุณต้องแฮนเดิลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่คนเขาแบบต้องรับมือกับปริมาณคนอันมหาศาลอย่างเงี้ยซึ่งตั้งแต่วันนั้นมาแล้วผมทำไม่พลาดเลยแบบผมเสิร์ฟเป๊ะทำเร็วลูกค้าพอใจแบบตรงเวลาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือหัวหน้าเขาก็มองผมเปลี่ยนไปเลยครับแบบผมทำงานดีขึ้นผมมั่นใจมากขึ้นผมทำงานตรงเวลาผมทุ่มเทเพื่องานให้มันดีที่สุดที่ทำได้นั่นแหละมันคือจุดนั้นแหละจุดที่ทำให้หัวหน้าคุณจะไว้ใจคุณได้เกิดจาก performance ของคุณการ communicate ที่ดี communicate ต้องใช้เวลาครับแต่ performance สามารถทำได้จากการที่คุณเจอปัญหาเมื่อบริษัทหนึ่งเขาเจอปัญหาแล้วคุณช่วยเขาได้หัวหน้าเขาจะมองคุณเปลี่ยนไปเลยอันนี้คือทั้งหมดเนาะที่ผมอยากจะคุยกับเรื่องของบอสทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของทีมคำว่าทีมคือการที่คุณมีทั้งรุ่นพี่มีทั้งเพื่อนมีทั้งคนที่เป็นอาจารย์เช่นเชฟอย่างเงี้ยผมมีอาจารย์ที่เขาเป็นเชฟแล้วเขาเป็นอาจารย์ผมเลยอะผมให้เขาเป็นอาจารย์ผมเลยเพราะว่าผมถามเขาบ่อยมากแล้วแบบรู้วิธีการถามเขาอะว่าแบบเอ้ยพี่ผมอยากทำอันนี้ให้เป็นอะพี่สอนหน่อยดิแล้วก็สอนอะไรเงี้ยหรือแบบสอนเช่นถามพี่คนนี้ว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ทำซอสอร่อยจังอะชมเขาก่อนแล้วก็ถามว่าพี่ทำยังไงพี่เอาผสมอะไรอัตราส่วนเท่าไหร่หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วปกติเวลาพี่อยู่แต่ละวันอะไรเงี้ยพี่อยู่บ้านพี่ทำอะไรบ้างแล้วก็คุยไปเรื่อยอะไรเงี้ยถามเขาชีวิตประจำวันเขาเป็นยังไงซึ่งเทคนิคนี้แหละผมจะมาคุยให้ฟังคือการ build trust กับ respect วิธีการที่คุณจะ build trust กับ respect ได้คือการที่คุณถามให้เป็นการที่คุณต้องถ่อมตัวซึ่งหัวใจหลักมันคือการที่คุณถ่อมตัวให้เป็น humble is the key การถ่อมตัวคือวิธีที่ดีที่สุดที่คุณจะได้รับความเคารพและความเชื่อใจจากผู้คนเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับถ้าคุณไม่มีคำว่า humble นะผมจะพูดตรงๆเลยว่าชีวิตนี้คุณจะอยู่ลำบากมากผมพูดตรงๆเลยคือแบบหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานในที่ตอนที่ผมทำที่ The Library อย่างเงี้ย The Library เนาะผมก็ถ่อมตัวที่ทำงานที่ Opera Deck ทำงานที่เซเว่นทำงานที่ร้านกาแฟอย่างเงี้ยผมก็ humble ตลอดผมถ่อมตัวเสมอเวลาที่ผมทำงานผมถ่อมตัวเสมอเพราะว่าผมจะถามเขาว่าเขาเก่งด้านนี้ได้ยังไงเขาทำแบบนี้ได้ยังไงเขาทำอาหารอย่างนี้ยังไงเขาบริหารจัดการยังไงเขาดูแลกับลูกน้องยังไงเขาคิดเงินยังไงผมถามเขาตลอดเวลาเพราะว่าถ้าผมมีโอกาสที่ผมจะได้เรียนรู้ผมก็เรียนรู้จากเขาและผมจะถ่อมตัวทุกครั้งที่เขามีโอกาสเขาใช้งานผมยินดีทำเต็มที่นั่นคือโอกาสที่คุณจะได้เติบโตเก็ตไหมฉะนั้น humble is the key สำคัญเลย humble is the key ถัดมาคือ communicate openly คือตรงนี้ผมพูดหลายๆรอบนะเพราะว่าการที่คุณจะเป็นคนที่ communicate ได้คุณต้องกล้าที่จะคุยอย่างเป็นตรงไปตรงมาคุณต้องกล้าที่จะถามเขาคุณต้องกล้าที่จะคุยว่าโอเคหลายๆคนอ่ะคุยแบบเลื่อยเปื่อยอ่ะชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้างคุยว่านู่นนี่นั่นเป็นยังไงบ้างแต่ผมไม่หลักฐานที่คุณคุยการที่คุณคุยแบบตรงไปตรงมาคุณคุยแบบคุณถ่อมตัวคุณถามเขาว่าคุณใช้สกิลนี้ยังไงคุณเก่งด้านนี้ได้ยังไงคุณโตแบบนี้เป็นยังไงชื่อของคุณเป็นยังไงบ้างแล้วเราถามของชื่อของเขาอ่ะเราไม่ได้ถามเรื่อยเปื่อยแบบตอนนี้คุณเล่น Facebook เกี่ยวกับอะไรคุณอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยได้ถามเรื่องแบบนั้นผมถามอะไรที่มันส่งผลกับชีวิตส่งผลกับ impact กับชีวิตของคุณอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นวิธีการที่เราจะ communicate กับคนเนาะแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของการ lead แบบ by example ตรงนี้จริงๆผมจะไม่ได้พูดอะไรเยอะเพราะหลักๆแล้วก็คือการที่คุณจะเป็นแบบอย่างได้คุณต้อง performance ดีซึ่ง performance เป็นอะไรที่ผมให้ความสำคัญมากคือประสิทธิภาพจะจำ3คำนี้ไว้เลยนะถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกตอนนี้จำแค่3คำนี้ responsibility หน้าที่ที่คุณต้องทำ communicate ให้ดีคือการสื่อสารเนาะแล้วก็ performance คือการที่คุณมีประสิทธิภาพในการทำงานคุณรู้ว่าแต่ละวันคุณทำอะไรคุณเจอ conflict สิ่งที่ไม่คาดคิดแต่ละวันแต่คุณทำมันได้โอเคไหมฉะนั้น3ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่คุณจะเป็นคนหนึ่งที่
เก่งแล้วก็ deal with หัวหน้าได้ทีนี้คือทั้งหมดเนาะฉะนั้นผมขออนุญาตขอสรุปคร่าวๆเลยแล้วกันว่าสิ่งต่างๆทั้งหมดที่คุณจะต้องเจอในงานที่คุณจะดีลกับหัวหน้าดีลกับทีมแล้วก็ตามเนี่ยจำไว้เสมอเลยให้เกียรติเขา humble เขาสำคัญเลยคือถ้าคุณไม่ได้อะไรจากคลิปนี้แต่อยากให้คุณจำคำนี้เอาไว้คือคำว่า humble คำว่าถ่อมตัวนี่คือคีย์หลักที่ผมอยากจะสอนในคลิปนี้เนาะเพราะว่าถ้าคุณ humble เป็นคุณถ่อมตัวในสิ่งที่เกิดขึ้นคุณถ่อมตัวว่าอะไรหลายๆอย่างมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแต่คุณถ่อมตัวเพื่อให้เขาอยู่เหนือกว่าไม่เป็นไรเลยครับชีวิตคุณจะดีขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับโอเคครับสวัสดีครับผมเกฟนะครับตอนนี้เราก็มาถึงคลิปสุดท้ายแล้วเนาะสำหรับการเป็นพาร์ทไทม์จ็อบตอนนี้ผมอยากจะก่อนที่เราจะไปเริ่มเนี่ยผมอยากจะขอบคุณทุกคนก่อนที่ตอนนี้มีโอกาสได้ดูถึงคลิปนี้แล้วก็ดีใจมากๆที่คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งผมอยากจะตอนนี้เนี่ยถ้ามาถึงจุดนี้ผมอยากให้ถ้าคุณได้ลองทำแล้วคุณได้ลองไปหางานแล้วคุณได้ลองแอพพลายแล้วคุณได้ลองอินเทอร์วิวแล้วคุณแล้วตอนนี้คุณได้งานแล้วตอนนี้ถ้าถึงคลิปนี้แล้วแต่คุณยังไม่ได้ลองผมอยากให้คุณลองไปทำดูครับคุณอาจล้มเหลวคุณอาจจะพลาดเลยอะไรก็ตามก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันเนี่ยวิธีการที่ workload แล้วก็ time management ผมแค่อยากจะบอกคุณตรงๆว่าถ้าคุณทำไม่สำเร็จมันไม่เป็นไรเลยครับผมเป็นคนหนึ่งที่ยินดีซัพพอร์ตคุณและเป็นคนหนึ่งที่ยินดีช่วยเหลือคุณตลอดเวลาที่ถ้าเป็นไปได้คุณอาจจะเมสเสจผมมาส่วนตัวก็ได้หรือสามารถทิ้งคอมเมนต์หรือว่าอะไรก็ตามอยู่ในคอมมูนิตี้ของผมยินดีตอบอย่างยิ่งและผมยินดีช่วยเหลือคุณไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่มันใหญ่มากเช่นเรื่องของการ handle กับชีวิตเรื่องของการที่คุณจะจัดการชีวิตหรือไม่ว่าเรื่องเล็กก็ตามเช่นคุณจะถามว่าโต๊ะนี้ทำงานยังโต๊ะนี้ซื้อที่ไหนหรือว่าเรื่องเล็กๆเช่นแบบคุณซื้อเสื้อนี้ที่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งผมยินดีช่วยมากแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะให้ผมช่วยคุณสามารถคอมเมนต์แล้วก็ทิ้งไว้ได้เลยครับผมยินดีและอยากให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเสมอผมหวังว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นงั้นเราไปเริ่มจากในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับวิธีการทำ workload จริงๆของผมว่าผมใช้เวลาและใช้ชีวิตในการทำ time management ยังไงเนาะงั้นเราเริ่มเลยดีกว่า workload กับ time management หัวใจที่คุณจะเป็นคนที่ workload แล้วก็มี time management ที่ดีได้เนี่ยต้องขออภัยเนาะแสงตอนนี้แสงมันเต็มหน้าเต็มตาเลยแต่ว่าผมชอบดีเพราะว่าหน้าผมจะได้มันสว่างๆเนาะมางั้นเรามาเรียนรู้เนื้อหากันเลยดีกว่าวิธีการที่คุณเนี่ยจะมี workload แล้วก็ time management ที่ดีได้คุณจะบริหารเวลายังไงซึ่งวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังเลยว่าเวลาที่ผมใช้เนี่ยที่ผมเคยบอกให้ฟังประจำว่าผมเลิกเรียน 4 โมงผมทำงานถึงผมเลิกเรียน 4 โมงใช่ไหมผมเข้ากะตอน 5 โมงทำงานถึง 3 ทุ่มกินข้าวอะไรเสร็จถึง 4 ทุ่ม 4 ทุ่มถึงตี 2คือทำงานต่อวิดีโอต่อนึกออกไหมซึ่งจะเห็นว่า workload ของผมจะค่อนข้างหนักแล้วก็ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมบริหารเวลายังไงในระหว่างเรียนในระหว่างที่ผมทำงานหรือว่าช่วงซัมเมอร์หรือช่วงวันหยุดเนี้ยผมใช้เวลายังไงไปกับทำอะไรในการแบบทำพาร์ทไทม์เพราะว่าเอาตรงๆคือมีเพื่อนหลายคนมากๆนะครับที่ถามผมแล้วก็คุยกับผมตรงๆว่าคือแบบเอาขอพูดตรงๆเลยแล้วกันว่าเขาพูดว่ามึงมีเวลามากขนาดนี้ได้ยังไงว่าแบบมึงทำหลายอย่างมากได้เงินทำงานแถมไปเรียนอีกคือมึงมีเวลาจัดเวลาได้ยังไงวะคือเอาต้องพูดตรงๆเลยก็คือแถมแบบบางทีผมก็แบบมีเล่นเกมด้วยนะซึ่งผมต้องพูดตรงๆอย่างนี้ครับว่าการที่คุณจะบริหารเวลาได้คุณต้องรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดและอะไรไม่สำคัญกับชีวิตของคุณมันจะเป็นช่วงหนึ่งที่ผมเล่น IG Reel YouTube เข้าไปดูอะไรเรื่อยเปื่อยประจำวันตั้งแต่วันที่คุณพ่อคุณแม่ผมไม่ได้ส่งเงินมาผมแทบจะลบ TikTok ทิ้งลบ Twitter ทิ้งแทบจะลบ YouTube ทิ้งเลยด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มใช้ YouTube มากขึ้นเพราะว่าทำคลิปถูกไหมแต่คือผมแค่อยากจะบอกว่าคุณต้องแลกอะไรบางอย่างมันเป็นแนวคิดของการเสียสละนั่นเองที่ผมเคยบอกในคอร์สของ Genesis Mindset ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าคุณยังไม่ได้ดูลองกลับไปดูก่อนดีกว่าครับเพราะคุณจะได้รู้ว่าการเสียสละที่แท้จริงของคุณมันคืออยู่ในเรื่องนี้เลยคือการที่คุณยอมทิ้งเวลาที่คุณยอมไปพักผ่อนยอมที่คุณต้องแบบแทนที่ผมจะแบบไปพักผ่อนไปเล่นเกมไปอะไรเงี้ยตอนเนี้ยแต่ผมเลือกที่จะอัดคลิปเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเพราะผมตั้งใจอย่างยิ่งว่าไม่มากก็น้อยชีวิตคุณต้องดีขึ้นแน่นอนไม่ว่าถ้าคุณเรียนหมดผมรับประกันได้เลยไม่ว่าไม่มากก็น้อยคุณได้แนวคิดของผมคุณได้อะไรบางอย่างไปจากผมแล้วยังไงชีวิตคุณก็ดีขึ้นแน่นอนผมรับประกันได้ถ้าคุณเอาไปใช้จริงๆนะโอเคไหมงั้นทีนี้เราจะมาคุยกันถึงท็อปิกแล้วก็เนื้อหาที่เราจะเริ่มกันเนาะซึ่งวันนี้เราอาจจะคุยกันไม่เยอะมากเพราะว่าผมแค่อยากอธิบายว่า workload ของผมเป็นยังไงแล้วผมบริหารเวลายังไงเนาะ
ซึ่งอันเนี้ยผมจะคุยก็คือ real daily work คืองานที่ผมทำจริงๆในแต่ละวันขออภัยนะถ้าเสียงมันแหบไปนิดนึงเพราะวันนี้ผมพูดเยอะจริงๆผมมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเอาเป็นว่าคือผมอยากจะอธิบายตรงว่าเวลาที่ผมทำงานจริงๆมันเป็นยังไงเวลาที่ผมเนี่ยทุ่มเทกับการที่ทำงานนั้นแล้วก็แบบทุ่มเทเพื่อให้งานนั้นออกผลออกดอกออกผลเช่นพาร์ทไทม์เนี่ยผมทำงานมันจริงๆยังไงหรือว่าผมบริหารเวลายังไงตรงนี้ผมจะสอนวิธีการทำ time management การแบ่ง blocking time blocking พูดครับ time blocking หรือว่าการ limit distraction หรือว่าการ say no ให้เป็นแล้วก็สุดท้ายคือการที่คุณต้อง suffer มันเป็นเรื่องของการเสียสละครับการเสียสละที่มากที่สุดคือการที่คุณยอมเสียสละชีวิตตอนนี้คุณต้อง suffer คุณต้อง get pain ตอนนี้คุณต้องยอมความเจ็บปวดในตอนนี้และช่วยคุณจะดีขึ้นในอนาคตครับโอเคงั้นเรามาดูกันดีกว่าคุณสามารถติดตาม YouTube กับ Instagram ผมได้เหมือนเดิมผมพูดทุกคลิปเพื่อที่จะทำให้อย่างน้อยตอนนี้คุณยังไม่ติดตามไม่เป็นไรครับถ้าคุณได้อะไรบางอย่างในคลิปนี้คุณค่อยไปติดตามแล้วกันโอเคไหมถัดมาเรามาดูกันต่อแชร์คอร์สเหมือนเดิมครับอยากให้คุณมาเติบโตไปด้วยกันและวอร์นิ่งเหมือนเดิมครับคลิปนี้สำคัญเพราะมันเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะที่ผมคิดว่าเป็นพาร์ทไทม์อาจจะมีคลิปเพิ่มเติมในอนาคตแต่ผมคิดว่าผมจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆโอเคไหมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณและช่วยคุณนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าคุณสามารถโปรทิปได้เหมือนเดิมนะคุณสามารถดูคูณ2ได้ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยผมอยากให้คุณมาดูคำพูดนี้ก่อนคือ the hardest part is starting get out of the way that the journey is much easier เขาบอกว่าสิ่งนี้ยากที่สุดเลยนะคือการเริ่มต้นการที่คุณสามารถออกจากการเดินทางคุณสามารถเริ่มเดินแล้วเนี่ยมันจะง่ายกว่าเสมอมันง่ายกว่าจริงๆนะผมจะพูดตรงการที่คุณเริ่มต้นที่ตัดสินใจว่าเช่นจะไปยิมอย่างเงี้ยแค่คุณก้าวออกไปจากห้องให้ได้อะมันก็ยากเลยยากที่สุดการลุกขึ้นมาจากเตียงโง่ๆที่แบบปกติครับเตียงที่มันนุ่มมากๆที่มันสบายมากๆเนี่ยสิ่งที่ยากที่สุดคือการที่คุณออกมาจากความสบายนั้นเมื่อคุณออกมาแล้วเนี่ยสิ่งนั้นจะง่ายเลยครับคุณจะไปยิมไปอะไรก็ตามมันจะง่ายมากเช่นตอนนี้เนี่ยผมแบบตอนแรกผมตรงผมกลัวในการที่คนจะตัดสินผมกลัวที่คนอื่นเขาจะพูดกับผมว่าผมทำไม่ดีนะผมตัดคลิปไม่ดีหรืออะไรก็ตามซึ่งผมอยากบอกตรงเลยว่ามันคือเป็นเรื่องภายนอกแล้วมันทำให้ชีวิตของคุณมันไม่ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเป็นไปได้คุณสามารถที่จะพัฒนาชีวิตของคุณโดยการที่คุณเริ่มต้นการง่ายสุดการเริ่มต้นครับเริ่มวันนี้ start today เริ่มวันนี้ครับชีวิตของคุณจะดีขึ้นเองงั้นเรามาดูหัวข้อแรกกันหัวข้อแรกวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของ real daily work ว่าเวลาที่ผมทำงานจริงๆมันเป็นยังไงงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้ผมจะอธิบายว่าตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย Monday ถึง Friday ผมทำงานอะไรบ้างปกติ7 ชั่วโมงเนี่ยผมใช้สำหรับการนอนประมาณ 6-8 ด้วยซ้ำแต่ว่าผมแค่เอาเป็นค่าเฉลี่ยแล้วกัน7 ชั่วโมงแล้วกันผมนอน7 ชั่วโมงหลังจากนั้นเนี่ยผมก็หลังจากนั้น6 ชั่วโมงคือผม study ผมไปมหาลัยไปเรียนอาจจะมีทำงานระหว่างเรียนบ้างแต่ผมคิดว่าผมไม่ค่อยอยากนับเพราะว่าหลักๆคือตอนระหว่างเรียนผมก็ทำงานด้วยบ้างแต่หลักๆคือผมเรียนผมจดสรุปแล้วผมแบบพยายามเรียนเพื่อเอาตัวรอดซึ่งถ้ามีใครแบบผมก็จะอัดคลิปไว้สำหรับวิธีการเอาตัวรอดไว้ด้วยเนาะสำหรับการที่คนใดคนหนึ่งที่อยากจะรู้วิธีการที่เขาจะเอาตัวรอดผ่านชีวิตของเขารู้วิธีการเอาตัวรอดการที่จะเรียนให้ได้ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยผมจะคิดว่าจะใส่ไว้ใน productivity shift ในคอร์สที่ผมแบบใส่ไว้เนาะอาจจะไม่เชิงคอร์สหรอกแต่เป็นทิปที่ผมตั้งใจว่าอยากจะคุยกันเนาะถัดมาเราจะคุยกันเรื่องของถัดมาหลังจากที่6 ชั่วโมงผ่านไปใช่ไหม4 ชั่วโมงคือผมไปทำพาร์ทไทม์ตั้งแต่5 โมงถึง 3 ทุ่มผมก็ไปทำพาร์ทไทม์ตลอดเลยแบบทำงานพาร์ทไทม์แบบทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ผมไม่มีเวลาที่จะแบบเล่นกับเพื่อนมากแบบเพื่อนไปชวนกินข้าวผมแทบไม่ได้กินข้าวกับเพื่อนเลยผมรู้สึกผิดมากแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ต้องแลกครับแต่ดีที่เพื่อนสนิทของผมที่ชื่อชมพู่เขาเป็นคนที่กลับบ้านเนาะก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลากินข้าวด้วยกันแต่เป็นเพื่อนสนิทของผมมากๆที่เขารู้ว่าผมทำงานอะไรเขารู้ว่าผมเรียนรู้ยังไงเขารู้ว่าผมพลาดอะไรมาบ้างเยอะมากแล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทของผมใช่แล้วผมรู้สึกว่าผมดีใจที่มีเพื่อนแบบนี้ที่เขาเข้าใจในส่วนที่ผมทำงานผมหาเงินมากๆอะไรเงี้ยซึ่งนั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้นของผมถัดมาผมจะคุยเรื่องหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาตัดต่อวิดีโอผมตัดต่อวิดีโอตั้งแต่4 ทุ่มมั้งตี 2 ตี 3ประมาณนั้นอาจจะเลทไปด้วยซ้ำนั่นแหละมันคือจุดเริ่มต้นของผมที่ผมทำงาน2 งานพร้อมกันเลยในเดือนที่2เนาะตอนนี้ผมทำงานพาร์ทไทม์แล้วหลังจากนั้นก็มีแบบพักกินทรานสปอร์ตปกติซึ่งจะเห็นว่าเวลาของผมเนี่ยเวลาส่วนใหญ่ของผมแทบจะเอาไปอยู่กับการที่พาร์ทไทม์กับจ็อบถ้าเอาพาร์ทไทม์กับอีดิทติ้งรวมกันเกือบ9 ชั่วโมงเลยนะเห็นปะคือผมทำงาน9 ชั่วโมงต่อวันแทบทุกวันต่อสัปดาห์แล้วถ้ายิ่งเป็นช่วงแบบเสาร์อาทิตย์นะผมจะเปิดให้ดูถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์
ผมนอน7 ชั่วโมงใช่ไหมผมทำงานต่อเลย ผมทำงานที่โอปาดิกตอนผมต้องพูดอย่างนี้ผมได้เข้ากะเช้าแล้ว ผมดีใจมากเสาร์อาทิตย์ผมได้เข้ากะเช้า8 ชั่วโมงใช่ไหมทำงาน8 โมงใช่ไหมถึงแบบ8 โมงถึง8 บวก 8ได้ประมาณ4 โมงใช่ไหม4 โมงบวกพักก็ประมาณผมเลิกทำงานประมาณ5 โมงแล้วผมก็หลังจากนั้น5 โมงเสร็จผมก็ทำงานต่อทำงาน editing อีกประมาณ5 ชั่วโมงก็แบบประมาณ5 โมงใช่ไหมผมกินข้าวอะไรถึง6 โมงบวก5 ชั่วโมงก็ประมาณสัก18 บวก 5ก็23ก็ประมาณ5 ทุ่มผมทำงานถึง5 ทุ่มแล้วผมก็เล่นเกมอย่างนั้นผมก็พักอะไรเงี้ยซึ่งจะเห็นว่าคุณสามารถเล่นเกมได้ช่วงของคุณมันแบบมันไม่ใช่แค่ว่าคุณมีแค่การเรียนมีแค่แบบการงานอะไรเงี้ยคุณสามารถพักได้ครับคุณสามารถไปดู Netflix หรืออะไรได้เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์อ่ะคุณทำงานแล้วคุณทำงานมาหนักแล้วคุณแบบมีเวลาพักผ่อนนะคือผมไม่ได้เกลียดการพักผ่อนเลยนะผมชอบการพักผ่อนด้วยซ้ำเพราะว่ามันสามารถทำให้คุณทำงานได้มันระยะยาวมากขึ้นอ่ะคุณต้องพักผ่อนให้เป็นแต่ว่าคุณต้องทำงานก่อนนึกออกไหมเห็นว่าผมทำงานไป13 ชั่วโมงนะเสาร์อาทิตย์เห็นปะผมก็เลยเข้าใจเลยว่าทำไมอีลอนมัสก์ถึงทำงานได้10 ชั่วโมงต่อวันเพราะว่าเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำคืออะไรเขารู้ว่าวิชั่นบอร์ดเขาคืออะไรเขารู้ว่าเป้าหมายที่เขาจะทำคืออะไรเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากจริงๆซึ่งเขาอยากพาคนบนโลกไปอยู่ดาวอังคารซึ่งมันเป็นอะไรที่คนปกติคงไม่คิดกันนะนึกออกปะแต่เขาเป็นคนหนึ่งที่เขาคิดซึ่งผมเชื่อว่าหวังว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่จะคิดการใหญ่และมีวิชั่นบอร์ดที่ใหญ่มากๆคนหนึ่งโอเคไหมนี่คือเวลาทั้งหมดที่ผมทำจริงๆจะเห็นว่าถ้าคุณแบ่งเวลาจริงๆแล้วก็เลือกเวลาจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกคุณตัดเวลาเล่น TikTok ตัดเวลาเล่น YouTube ตัดเวลาเล่นเกมสักนิดๆหน่อยๆที่คุณแบบต้องทำอะไรเงี้ยแต่คุณได้มากับการเงินที่มั่นคงขึ้นได้มากับการเงินที่คุณไม่ต้องพึ่งพาพ่อแม่คุณมีเงินเก็บคุณมีสิ่งที่คุณอยากซื้อคุณก็ซื้อได้อะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะส่วนตัวผมอันนี้คือผมจะอธิบายวิธีการผมบริหารเวลาโอเคไหมวิธีการจัดการเวลาในชีวิตของผมซึ่งถ้ามาคุยกับข้อแรกก่อนเลยก็คือการที่คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนอันนี้ผมพูดเสมอนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะคุณต้องมีวิชั่นบอร์ดอ่ะคุณต้องทำวิชั่นบอร์ดในทุกคลิปผมสอนเสมอคุณต้องมีวิชั่นบอร์ดผมขอร้องแล้วผมไหว้แล้วคุณต้องมีวิชั่นบอร์ดขอร้องเลยครับอาจจะเป็นเรื่องอะไรที่มันไร้สาระมากแต่ถ้าคุณมีวิชั่นบอร์ดชีวิตของคุณจะง่ายขึ้นคุณจะเวลาคุณท้อคุณรู้ว่าคุณต้องทำยังไงคุณรู้ว่าคุณมีไว้ชัดเจนมากๆนั่นคือการที่คุณมีวิชั่นบอร์ดผมขอร้องเลยครับไม่มีวิชั่นบอร์ดในชีวิตคุณจะดีขึ้นเห็นมันทุกวันแล้วก็ทำสำคัญเลยคือไม่ใช่แค่คุณมีวิชั่นบอร์ดแต่คุณไม่ลงมือทำนะพอคุณมีวิชั่นบอร์ดทำให้คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรและคุณรู้ว่าสาเหตุคืออะไรแล้วถัดมาคือการ prioritize tasks and time blocking คุณรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนคุณรู้ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะโชว์ Google Calendar เนาะแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่า time blocking ของผมเป็นยังไงโอเคไหมคือเรื่องที่จะทำงานสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนในหนังสือกินกบตัวนั้นซะผมอยากให้คุณลองไปอ่านของคุณ Brian Tracy เนาะเขาก็เล่าไว้ว่าคุณต้องทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอเหมือนกับการที่ Jar of Light ที่ผมไปเล่าให้ฟังคุณต้องใส่อะไรใส่หินก้อนใหญ่ไปก่อนแล้วคุณค่อยใส่หินกรวดแล้วคุณค่อยใส่ทรายเข้าไปชีวิตของคุณก็ต้องทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเหมือนผมอัดวิดีโอตอนนี้ผมตื่นมาผมอัดวิดีโอก่อนเลย5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้นานมากแต่ผมอัดวิดีโอเพื่อทำให้มีโอกาสได้เตรียมตัวให้กับให้คนที่เขามาเรียนรู้เนี่ยเขาได้คุณค่าจริงจากสิ่งที่ผมพูดนึกออกไหมตรงนี้เนี่ยคือการ prioritize กับ time blocking เนาะถัดมาคือการที่เรา create schedule ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ Google Calendar การรู้ตัวว่าตอนนี้คุณต้องทำอะไรแต่ละวันแต่ละชั่วโมงเนี้ยคุณรู้ว่าแต่ละวันคืออะไรผมมี time daily planner เนาะซึ่งจริงๆเดี๋ยวผมจะพยายามแปะให้แบบบ่อยๆแล้วกันเดี๋ยวผมจะแปะให้ในคลิปนี้ด้วยผมให้คุณไปดาวน์โหลดเนาะแล้วก็มาใช้ในชีวิตประจำวันเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้ว่าแต่ละวันคุณทำอะไรอ่ะคุณจะเสียเวลาไปกับการที่คุณใช้เวลากับอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ตอนนี้ผมเขียนว่าโอเคตอนนี้ตอนเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงผมกินบ่ายโมงครึ่งถึง5 โมงครึ่งตอนนี้ที่ผมอัดคลิปวิดีโอหรือว่า6 โมงถึงทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยผมไปยิมซึ่งจะเห็นว่าเมื่อคุณเขียนแล้วคุณรู้ว่าคุณทำอะไรแต่ละวันคุณจะรู้ว่าคุณจะไม่ได้เสียเวลากับอะไรที่มันไม่มีประโยชน์เช่นถ้าสมมติคุณเขียนว่าคุณเล่น TikTok 1 ชั่วโมงคุณไม่รู้สึกอายมั้งเหรอนึกออกไหมหรือบางทีถ้ามันเป็นการพักผ่อนผมไม่ได้ว่าเลยครับแต่ถ้าคุณยังไม่ได้ทำงานที่มันสำคัญผมรู้สึกว่าความรู้สึกของผมผมเป็นคนที่รู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยใช่ถัดมาคือผมจะมาคุยเรื่องการ limit distraction ตรงนี้มันจะมีในตัวของdaily planner เนาะจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า distraction อยู่คือคุณต้องรู้ว่าวิธีจัดการกับ distraction รู้วิธีจัดการกับการที่สิ่งรบกวนของคุณนึกออกปะคุณต้องจัดการให้หมดไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์การหิวน้ำ
เพื่อนที่มาแบบบางทีอาจจะโทรมาหรือแฟนโทรมาพ่อแม่โทรมาอะไรเงี้ยคุณต้องจัดการตัดทิ้งให้หมดตอนนี้เนี่ยผมอัดวิดีโอผมใช้ในโหมดของplain mode อย่างเงี้ยคือคุณรู้เลยว่าคุณต้องทำอะไรคุณต้องจัดการกับสิ่งต่างๆยังไงนึกออกไหมนี่คือการ limit distraction แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ learn to say no คุณต้องเลือกที่จะปฏิเสธครับไม่ใช่ว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณจะสามารถแบบทำในสิ่งที่คุณต้องการได้อะไรเงี้ยบางครั้งคุณก็ต้องเลือกครับว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณจะทำแล้วมันแบบมันเวิร์กนึกออกปะคุณต้องเลือกที่จะแบบทำในสิ่งที่คุณไม่ได้อยากทำแต่คุณต้องเลือกปฏิเสธในสิ่งที่คุณจำเป็นนึกออกปะตัดออกไปเลยครับตัดส่วนนี้มันไม่จำเป็นในชีวิตของคุณออกไปคุณต้องปฏิเสธมันในคลิป sacrifice ของผมพูดย้ำเสมอบางทีคุณต้องปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่สำคัญปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ผมอยากให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวคุณเลยครับว่าคุณจะทำตามที่ผมพูดหรือคุณจะเลือกที่จะเมินไปอันนี้มันอยู่ที่คุณเลยครับแต่ผมหวังว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ทำตามแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ผมพูดเพราะว่าผมเชื่อผมผ่านมาแล้วผมก็ล้มเหลวมาแล้วเช่นกันซึ่งตรงนี้แหละคือแนวคิดที่ผมอยากจะสอนโอเคไหมแล้วก็ถัดมาก็จริงๆก็ใกล้จะจบแล้วผมอยากจะมาคุยเรื่องของ time blocking นิดนึงจะเห็นว่าแต่ละวันผมมี to do list เนี่ยเกือบประมาณ10 กว่าอย่างเลยถูกไหมผมมีหลายอย่างที่ต้องทำไม่ว่าจะเป็นการ outreach ผู้คนการที่เตือนตัวเองว่า30 มิลเลียนแบบเป็นการเตือนตัวเองไปด้วยอะว่าเราต้องทำอะไรในแต่ละวันเราต้องรู้ว่าเราต้องหาเงินได้เท่าไหร่เพื่อที่จะเกษียณพ่อแม่ได้หรือว่าแต่ละวันอย่างเงี้ยวันนี้วันอาทิตย์ผมต้องไปโบสถ์ผมต้องรู้ว่าเวลาแต่ละวันผมทำอะไรผมไปยิมผมกินข้าวแล้วผมก็มาเวิร์กต่อซึ่งตรงนี้แหละมันคือจุดที่ทำให้คุณเข้าใจว่าคุณมี work life balance ไหมวะผมไม่รู้ว่ามันควรใช้คำนี้ไหมแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันผมรู้ว่าผมทำงานหนักผมรู้แค่นั้นผมไม่รู้ว่า work life balance ในชีวิตของผมมันคือยังไงแต่ผมรู้ผมมีความสุขกับการที่ผมได้ทำงานเพราะผมรู้ว่าพ่อแม่ผมจะภูมิใจในตัวผมและผมภูมิใจในตัวเองในอดีตมากผมภูมิใจในตอนนี้ที่ผมอัดวิดีโอผมภูมิใจที่ในอนาคตเนี่ยพอผมย้อนกลับมาดูผมทำ journal ผมทำ Google Calendar ผมดีใจที่ผมทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นได้ขนาดนี้และผมเชื่อว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นได้ขนาดนี้เพราะหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณมันมีเหตุผลมันเป็นเพื่อให้คุณดีขึ้นมันไม่ได้ไปทำให้ชีวิตคุณแย่ลงบางทีคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างเช่นคุณเกิดอุบัติเหตุแต่มันต้องเกิดขึ้นเพื่อคุณเพื่อให้คุณได้ระลึกอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณฉะนั้นเนี่ยคือการที่คุณมี Google Calendar คุณบริหารเวลาแล้วสำคัญที่สุดเลยคือคุณมี Vision Board ผมพูดย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกเพื่อให้มันสำคัญจริงๆอะเห็นว่าทุกอย่างนี่ในผมเคยอธิบายไว้หมดแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น Work Hard คุณลูกเบลมาแกรนด์คาร์ดอนอิมานกาจี Success is the journey not destination คุณแมนนี่คอชบินคุณคริสเซเรียคุณจอร์แดนบาวโคบีไบอันแล้วก็รถ G Class หรือว่านาฬิกา AP4 Go นะที่ผมชอบมากรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ผมพูดเสมอว่าเขาคือคนที่ผมอยากทำให้มันสำเร็จจริงๆเขาคือคนที่ทำให้ผมลุกขึ้นมาทำงานลุกขึ้นมาอัดคลิปลุกขึ้นมาทุ่มเทเพื่อทำให้คุณแหละคุณตอนนี้นี่แหละที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นผมหลักการอย่างหนึ่งที่ผมยึดไว้เสมอเลยคือถ้าผมจะได้เงินผมจะหาเงินก็ต่อเมื่อชีวิตคุณดีขึ้นเท่านั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งหรือในอนาคตคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้ซื้อคอร์สนี้หรือว่าได้จ่ายเงินผ่านเข้ามาในคอมมูนิตี้นี้ผมจะบอกตรงว่าผมอยากให้ชีวิตคุณดีขึ้นผมอยากทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเพราะว่าชีวิตของคุณดีได้วันนี้นึกออกไหมแล้วสุดท้ายเลยที่ผมอยากจะบอกคือคุณจำเป็นต้องทนในช่วงแรกคุณจำเป็นต้องลำบากในช่วงแรกความยากที่สุดของช่วงแรกคือความยากในการที่คุณต้องทนต่อนรกคุณทนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นทนต่อการที่คุณจะต้องโดนเพื่อนแบบว่ามึงไปอ่านหนังสือแล้วว่าเพื่อนโอ้เนิร์ดจังวะหรือแบบไม่กินเหล้าแล้วว่าเพื่อนโอ้ชวนไม่ไปเลยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบวันนี้แบบไม่เล่นเกมแล้วโอ้ไรวะโอ้ไม่เล่นเลยคุณต้องเจอครับคุณต้องเจอสิ่งเหล่านี้แน่นอนแต่คุณจะผ่านไปได้เพราะเมื่อคุณมีวิชั่นบอร์ดแล้วคุณรู้ว่าคุณทำมันเพื่ออะไรโอเคไหมแล้วผมบอกว่าก่อนที่เราจะไปจบคลิปนี้ผมอยากให้คุณฟังที่ผมพูดนิดหนึ่งคือผมอยากจะพูดตรงๆว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะของตัว Part Time Job แล้วผมอยากจะสื่อให้ฟังตรงๆว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากสำเร็จในฝ่ายของ Part Time หรือทำงานให้สำเร็จใน Part Time เนี่ยผมอยากให้กำลังใจคุณว่าชีวิตนี้ถ้าคุณอยากจะลองอะไรผมอยากให้คุณลองพาร์ทไทม์เป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณมันไม่ใช่งานที่คุณจะทำมันจนสำเร็จหรืองานที่คุณจะทำมันแล้วมันได้แบบหลักแสนที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้
แต่มันคืองานที่ทำให้ผมอดทน มันเป็นงานที่ผมยอมไปล้างจาน งานที่ผมไปยอมไปทำความสะอาดสนามบาส งานที่ผมไปถูพื้นกินเศษเหลืออาหารของคนอื่น มันทำให้ผมโตขึ้น และการที่ผมซัฟเฟอร์ได้ขนาดเนี้ย ไม่ว่างานอะไรที่หนักกว่านี้ผมก็ทำได้อยู่แล้ว ผมยอมทำแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเรียนรู้ที่จะซัฟเฟอร์ให้เป็น เรียนรู้ที่จะยอมแพ้ให้เป็น ผมอยากบอกตรงว่าชีวิตคุณจะดีมากกว่านี้แน่นอน และผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และถ้าคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ผมดีใจไปกับคุณด้วย แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ